สวัสดีครับ สวัสดี สวัส ค ดี รั ครับ บ สวัสดีครับ สวัสดี ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีทุกท่าน สวัสดี นะ ครั ก็ บ ขออนุญาตชี้แจงอีกหนึ่งครั้งสำหรับใครไม่ทราบนะพี่โลมาจะเป็นช่องด้านขวาล่างนะฮะแล้วก็ ครั ท บ นายหมาป่าของเราในชุดสีม่วง แล้วก็ฤาษีที่เพิ่งตัดผมกับอุ้มแมวนะก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว ไม่ต้องแนะนำกันเยอะ ทำไมวันนี้เรามากันเป็น orgy วันนี้มาเป็น orgy เพราะว่ามันมีประเด็นใหญ่ประเด็นสังคมที่มันยืดเยื้อยาวนานมาก เราจะมาเริ่มต้นตั้งแบบว่าเผื่อใครที่ไม่ทราบด้วยว่ามหากาพย์นี้มันเกิดอะไรขึ้นสร้างผลกระทบขนาดไหนแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจบแล้วในศาลสุดท้ายใช้เวลาแบบหลายปีอะแต่ว่าผมไม่ค่อยทราบเพราะว่าไอคนที่นั่งอยู่เนี่ยรู้มากกว่าผมเยอะเขาจะมาเล่าให้ผม อ่า ฟังวันนี้ สำหรับใครที่แบบว่าเวลาดูช่องเราแล้วรู้สึกหงุดหงิดว่าไอ้2ตัวนี้มึงหาข่าวมึงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย อืม วันนี้เรียกว่าเราหาคนที่รู้เรื่องข่าวแบบว่าเจาะลึกเลย เอาแบบว่าอยู่ มา ข้างใน นั่งคุยกับเรา คือแบบอยู่ในกางเกงในเลยอ่ะอยู่แบบอยู่กันมานานอ่ะ แล้วแปลว่าเป็นคนเริ่มต้นด้วยเพราะว่าเคสของบุรุษผู้หนึ่งที่ชื่อว่าโอตาตัวปลอมเนี่ยไอ้เคสการฟ้องร้องเขาเนี่ยก็เริ่มมาจากทนายคนนี้นี่แหละทนายหมาป่าคนนี้เป็นคนบุกเบิกนะพี่บวง ครับ กัดเคสนี้ตั้งแต่ยังไม่ได้รวมอเวนเจอร์เลยแล้วพอมันเกิดเรื่องขึ้น พอผู้คนเริ่มรับรู้เป็นวงกว้างมากก็เลย หลายๆคนก็เลยเข้ามาสนับสนุนให้ข้อมูลอะไรกันเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ อืม อ่ะ โอเคก็เคสเนี้ยผมได้มาเนี่ยจากการที่มีรุ่นน้องผมที่เป็นเหมือนกับไอดอลวงเล็กๆเกือบ 7-8 ปีที่แล้วไอดอลมันบูมนะมีตั้งแต่มี BNK48 ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมี อืม ไอดอลวงเล็กๆโน่นนี่นั่นขึ้นมา ซึ่งคนพวกเนี้ยเขาจะเป็นคนแบบที่แบบอยากเป็นไอดอลบ้างล่ะหรือว่าเป็นแบบอยากสนใจทำธุรกิจไอดอลบ้างล่ะเนี่ยแต่เขาก็จะตามข่าวไอ้พวกเนี้ยดราม่าอะไรพวกเนี้ยแล้วเขาชอบเอาเรื่องข้อกฎหมายมาปรึกษาผมว่าสัญญาศิลปินเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ครับ ผมก็เลยรู้จักพวกเขาจะมาปรึกษาตรงนี้ผมบ่อย ครับ ต่อมาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณเดือนปลายกุมภาปี 2563 นะครับปีนั้นน่ะอยู่ดีๆเนี่ยรุ่นน้องผมคนนี้ก็ทักมาว่าเฮ้ยพี่ช่วยหน่อยสิมีเด็กเนี่ย3 คน ครับ ถูกโอตาตัวปลอมเนี่ยฟ้องร้อง เดี๋ยวนะครับ ใช่ เดี๋ยวนะครับ ผม โฟกัสนิดนึงอันนี้คือมีเด็กโดนโอตาตัวปลอมฟ้องนะ อันนี้ยังไม่ใช่เรื่อง ใช่ ไปฟ้อง ใช่ โอตานะ คืออันนี้ ใช่ คือ ครับผม 6 ปีที่แล้วใช่ไหม ใช่ครับประมาณปี64ประมาณ64ครับผมใช่5-6 ปี โพ พี่บิ๊กอ่านให้ผมฟังหน่อย การเชื่อมโยงโพทองอำพันธ์กับช่อง YouTube โอตาตัวปลอม พี่บิ๊กช่วยอ่านให้ผมฟังหน่อยได้ไหมว่าเขาพิมพ์ว่าไงบ้างไอ้ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายโอตาตัวปลอมเนี่ยพิมพ์ว่าสวัสดีครับ ใช่ ผม ใช่ โอตาตัวปลอม วันนี้ผมได้เข้าแจ้งความช่อง The Gaming Evil Doer ที่สพขุนหารจังหวัดศรีสะเกษเนื่องจากตัวเจ้าของช่องได้จัดทำคลิปชื่อ แฉความลับโอตาตัวปลอม โดยเนื้อหาในคลิปเจ้าของช่องได้ทำการแต่งเรื่องว่าโอตาตัวปลอมล่วงละเมิดทางเพศแฟนคลับ หลอกขอดูของลับแฟนคลับตัวเอง โดยร่วมมือกับแฟนเก่าของผมในการแต่งเรื่องใส่ร้าย โดยเจ้าของช่องได้ทำการเอาแชทจากแฟนเก่ามาแต่งเรื่องดังกล่าว ในคลิปที่อัพลงไป จนทำให้เกิดความเสียหาย และทำให้ใครหลาย ๆ คนเข้ามาลุมด่าต่อช่องโอตาตัวปลอม ซึ่งทางเราได้แคปความเห็นในวิดีโอไว้หมดแล้ว ในส่วนของคดีเนี่ยผมก็ปล่อยให้ไปตามกระบวนกฎหมาย ส่วนผู้เสียหายที่เหลือที่ถูกใส่ร้ายว่าเป็นโอตาตัวปลอม และถูกนำภาพและวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับโอตาตัวปลอม มาด่ามาใส่ร้ายจนทำให้อับอาย และไม่เป็นความจริง ผู้เสียหายจะมีการเข้าแจ้งความช่อง The Gaming Evil Doer และ Project Core DDS หรือชื่อช่องเก่าคือ Double Dark Side TVS และช่องต่างๆ ที่มีการนำภาพและวิดีโอของผู้เสียหายรวมถึงคอมเมนต์เช่นกันปล อืม 1 เหตุที่เรายุติการทำช่องไปเมื่อเดือนมกราเพราะว่าทางเราต้องการแสดงความจริงใจในสิ่งที่ทำผิดต่อคุณ X เลยได้ยุติการทำช่องไว้ชั่วคราว ใครที่จะมาคอมเมนต์ในเรื่องของคุณ X ผมขอดักไว้ก่อนนะครับว่า คดีของคุณ X กับผมได้จบลงไปตั้งแต่เดือนที่แล้ว แล้วเราได้ชดใช้ในสิ่งที่ผิดไปแล้ว เรื่องบางเรื่องผมขอจบไว้แค่นี้ ผมขอจบไว้แค่ในห้องตำรวจวันนั้นนะครับเขาจะเว้นวรรคทำเหี้ยอะไรแบบเยอะแยะงงไปหมด ดังนั้นใครจะมาเม้นเรื่องนี้ว่าเราไม่รู้สึกผิดก็ขอให้คิดดีๆปล 2 วันที่ผมผิด ผมเลือกที่จะไม่หนี หรือแถผมยอมรับตรงๆ ในสิ่งที่ทำวันนี้คุณทำผิดก็หวังว่าจะไม่หนีกันนะครับ งื้ออ่ะเนี่ยฮะโอเค โอเคจาก ก็จากที่เห็นใช่ไหมฮะเห็นไหมว่ามีการบอกว่าจะฟ้องทั้งหมด3 คน ครับ ก็คือช่องเกมมิ่ง1 คนละ อ่า 2น้องผู้หญิง
น้องผู้หญิงแฟนเก่ายังบอกว่าน้องผู้หญิงแฟนเก่า ครับ แล้วก็ข้อที่3คือโปรเจกต์กรหรือ Double Dark Side TV โอเค ผมขอเป็นเจ้าหนูจำ ครับ ไม่ ผม ผมขอถามท่านทนายก่อนว่า ท่านทนายครับ แล้วตกลงโพทองอำพันธ์นี่คือใครนะโพธิทองอำพันธ์นี่คือ ที่แจ้งว่าอ้างตัวว่าเขาคือโอตาตัวปลอมที่ใช้คุยกับ ก็ น้อง คือ ผู้เสียหาย ในคอนเทกต์นี้ในเอกสารฉบับนี้ในหน้านี้เนี่ย Facebook ที่ชื่อโพธิทองอำพันธ์กำลังบอกว่าฉันคือเจ้าของช่องโอตาตัวปลอม ถูก โอเค ต้อง ค ค รั รั บบ ผม เชิญเลยครับต่อเลยครับ ผมพอสังเกตเห็นนะครับว่าผมจะมีการทางแชทก็คืออันทางฝั่งซ้ายที่ทางคุณบิ๊กอ่านเนี่ย ครับ มาจากทางช่องชุมชนของ Channel โอตาตัวปลอม ส่วนทางขวาจะมีการเช็คอินก็คือจะเป็นการโพสต์ผ่าน Facebook โพธิทองอำพันธ์ซึ่งเนื้อหาจะเหมือนกันเป๊ะเลยเห็น โอ ไหม เค โอเค โอเค อันนี้จดไว้ก่อนนะติดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาขยี้กัน โอเค ทดไว้ ต่ ท อ ด มา ไว้ ต่อมานะครับทีเนี้ยผมก็คุยกับรุ่นน้องนะรุ่นน้องบอกไอ้3คนเนี้ยโดนไอ้เนี่ยแจ้งความเขาพยายามหาทนายอยู่มาช่วยหน่อยเพราะผมก็บอกไม่เห็นรู้เรื่องเลยมันจะเป็นยังไงลองไปคุยให้แล้วกันพอผมเข้าไปเนี่ยปั๊บผมกลับเจอแค่2คนคือไอ้เดอะเกมมิ่งกับคนที่เป็นแฟนเก่า แต่ในโปรเจกต์กรกับเดอะเบิลดาร์กไม่เจอไม่รู้เป็นใครผมเลยถามแล้วด้วยความเป็นทนายเราต้องถามไปทำอะไรกันมาเขาพูดมาแบบเนี้ยทำจริงไหมอะไรยังไงคือทีเนี้ยเราก็เลยได้ข้อเท็จจริงมาว่าไอ้เกมมิ่งเนี่ยเหมือนกับน้องผู้หญิงเขามาบอกว่าเขาอยากตามหาโพธิทองอำพันธ์ว่าคนเนี้ยเป็นใครอยากเห็นหน้าจริงเพราะเขาโดนล่อลวงเขาต้องการจะหาข้อมูลเพื่อที่จะไปแจ้งความแต่ไอ้เกมมิ่งเนี่ยเอาพูดตรงก็คือเหมือนเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันลักษณะเดียวกันคือพยายามหาว่าใครเป็นโอตาเหมือนกันก็คือเหมือนกับ2คนที่แบบคนนี้อยากได้ไอ้คนนี้ก็สืบอยู่แล้วมาเจอกันก็เหมือนแบบพยายามแลกข้อมูลแต่ด้วยความที่ว่าไอ้ตัวไอ้เนี่ยมันร้อนวิชามันก็เลยทำคลิปด่าทำคลิปด่าโอตาไปจนทำให้โอตามาเห็นปุ๊บมันก็ร้อนจัดเลยก็เลยไปแจ้งความทีนี้ผมว่าเข้าใจละว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยคือแฟนเก่าส่วนไอ้เนี่ยพูดตรงๆก็คือหิวแสงแล้วพลาดถูกไหมถ้าพูดกันตรงๆคุณไม่มีข้อมูลเท็จจริงอะไรเลยแล้วคุณก็อยู่คนไม่ทำก็เหมือนไปกล่าวหาเขาถูกไหมทีนี้ก็ไอ้นี่ทดไว้ช่างมันผมก็เลยถามต่อแล้วคนที่3คือใครทำไมถึงมีคนที่3ทุกคนก็งงก็บอกไม่เขาถามแล้วพวกคุณไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนเนี้ยแล้วคนเนี้ยโผล่ขึ้นมาได้ยังแปลกไหมทุกคนต้องสงสัยว่าแล้วแปลกไหมจะพูดถึงคนที่ไม่เกี่ยวปฏิสัมพันธ์ตรงนี้ได้ยังไงถูกไหมครับไม่ได้รู้จักแต่ทำไมเขาถึงโพสต์ถึงอันนี้เดี๋ยวผมขอทดไว้อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวจะมาเฉลยต่อมาทีเนี้ยผมก็เลยถามน้องผู้หญิงว่าแล้วหนูไปทำอะไรทำไมถึงได้เกิดอะไรแล้วทำไมถึงอยากหาตัวตนของเจ้าของ Channel โอตาตัวปลอมเนี่ยเดี๋ยวพี่บิ๊กเดี๋ยวเปิดสไลด์หน้าที่6เลยฮะหน้าที่6เลยครับผมนี่ครับพฤติกรรมแห่งคดีเมื่อวันที่27ตุลา2563นะประมาณ6 ปี 7 ปีที่แล้วผู้ต้องสงสัยที่1ได้กระทำการทัก Facebook มาหาผู้เสียหายโดยใช้ Facebook โพธิทองอำพันธ์โดยอ้างว่าได้ติดตามมาจากกลุ่มวาดรูปที่ผู้เสียหายได้สมัครเอาไว้และอ้างว่าติดตามผลงานมานานแล้วผู้ต้องสงสัยได้เริ่มตีสนิทผู้เสียหายได้เริ่มชักชวนให้เข้าไปคุยกับตนส่วนตัวในโปรแกรม Discordโดยให้ผู้เสียหายเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองโดยให้แอดไปที่โอตาตัวปลอม #1868 หลังจากมีเหตุเกิดขึ้นปัจจุบันเซิร์ฟเวอร์ดังกล่าวถูกลบไปแล้วเห็นไหมในรูปจะมีการส่ง Discord ให้ใช่ไหมครับครับผมสไลด์ที่3นะฮะมี Discord ลิงก์ Discord อยู่ต่อไปผู้ต้องหาที่1ได้อ้างกับผู้เสียหายว่าตนเองชื่อว่าโอมโดยได้มีการชวนเล่นเกมกันและจะซื้อสกินในเกมให้ผู้เสียหายก็เรียกว่าเหมือนกับแบบทำความรู้จักจีบเล็กน้อยความรู้จักจีบใช่ทำความรู้จักกันหลังจากทำความรู้จักไปได้สักระยะผู้ต้องสงสัยที่1ได้เริ่มสอบถามว่าผู้เสียหายนั้นมีแฟนหรือไม่หลังจากเริ่มสนิทผู้ต้องหาที่1เริ่มอ้างว่าตนไม่ค่อยมีเวลาให้นะเพราะต้องตัดคลิปลงช่อง YouTube ของตนเองผู้เสียหายได้เลิกกับแฟนเก่าและผู้ต้องหาที่1เริ่มตีสนิทและเริ่มทำท่าทางเข้ามาจีบผู้เสียหายโดยเริ่มเสนอว่าจะเอากล้องตัวเก่าของตนให้ผู้เสียหายหลังปีใหม่โอ้โหละเอียดมาก ผู้ต้องหาที่1เริ่มชักชวนให้ผู้เสียหายไปเที่ยวที่งานเกมที่กรุงเทพโดยจะออกค่าเดินทางให้และชักชวนให้แต่งคอสเพลย์โดยตนเองจะออกเงินให้เรียกว่าซัพพอร์ตทุกอนูนะฮะทุกอนูทีนี้ไปเรื่อยๆเลยฮะ
ผู้ต้องหาเริ่มบอกว่าถ้าคบกับตนจะต้องไม่เปิดเผยตัวและจะต้องเก็บเป็นความลับเฉพาะเท่านั้น โดยอ้างว่าเพราะตนทำช่อง YouTube โจมตีคนอื่น ถ้าใครรู้ว่ามีแฟนจะถูกโจมตีกลับ และได้ชักชวนให้ตนไปทำพรหับ What เดี๋ยว มันเกี่ยวข้องยังไงกับไม่อยากโดนคนอื่นโจมตีกับชักชวนให้ตนไป ขอ ทำ ฟังอีกครั้งได้ไหม เพื่อความมั่นใจ คือผมเห็นหลายเพจอะประเด็นนี้ก็เลยทำขยี้หน่อยว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่อยากเป็นแฟนนะแต่ต้องทำแอคล็อกหรือพรฮับหรือเป็นโอลิแฟนด้วย อ้าวแต่ว่า คือชักชวน ถ้า มีการชั ทำ ก พร ชวน หับมัน ด้ ก็ วย คือมันก็ต้องเปิดเผยตัวตนไหมอ่ะไอโอตานี่มันยังไงเนี่ย ก็ โอ้ย อันนี้ผมไม่ทราบแต่ว่าเดี๋ยวลองอ่านไปเรื่อยๆก่อนอัน น่า นี้ จะ คือก ะจะเปิดแต่หน้าผู้หญิงหรือเปล่า อ๋อเป็นเทคนิคแบบพี่บวง ใช่ คือเราออกแต่กระเจียวใช่ไหมพี่บวง ใช่ใช่ อาจจะ เอาแต่กระเจี๊ยบ อาจจะไม่ได้เปิดหน้า เอาเจียวออกอย่างเดียวโอเคอ่า ใช่ ผมขอถาม ต่อเลย อี ครั ก บ นิดนึงก่อนจะไปต่อ ครับผม แล้วน้องผู้หญิงเนี่ย18หรือยัง อายุ17อยู่ครับผม เพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะที่ผมไม่ได้ใส่สไลด์ไปอ่ะจะมีน้องการพูดคุยของทางผู้เสียหายกับทางผู้ต้องสงสัยเนี่ยเขาจะพูดคุยกันว่าน้องเรียนอยู่หรือเปล่าแล้วก็ส่งตารางเรียนให้ว่าเนี่ยเรียนอยู่แล้วก็มันในตารางก็จะเห็นว่าเรียนอยู่ชั้นม.5 แล้วก็จะพูดแอคทิวิตี้เกี่ยวกับการเรียนอยู่ในโรงเรียนว่าเขาทำอะไรอยู่ในโรงเรียน ผมขอถามเพิ่มได้ไหมครับ ตอนที่น้องเขาอายุ ได้ครับผม 17เนี่ยโอตาตัวปลอมเนี่ยอายุเท่าไหร่ฮะ น่าจะสัก28-29นะครับ 20 แต่มันมี2คนมันเกิน20หมดแล้วอ่ะทุกคู่อะครับ ผมไปต่อซ้าย ครับ ต่อไป ผม เมื่อเริ่มสนิทกันได้ระยะเวลาหนึ่งช่วงวันที่15ธันวา2564ผู้ต้องสงสัยเริ่มรู้ว่าผู้เสียหายเริ่มมีใจให้ตน ก็ได้เริ่มขอว่าตนต้องการดูหน้าอกของผู้เสียหาย ซึ่งตอนนั้นเวลาดังกล่าวผู้เสียหายเริ่มมีใจให้แก่ผู้ต้องสงสัยที่ 1 เพราะในระหว่างนั้นตนเพิ่งเลิกกับแฟนประกอบกับเชื่อใจผู้ต้องหาที่ 1 เริ่มแล้วนะเริ่มมีการกูนนิ่งเด็กเลย เริ่มมีการขอดูนม ขออนุญาตถามอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วตอน ครับ ที่ ผม ดูนมเนี่ย18หรือยังครับ ช่วงเวลาตั้งแต่63เนี่ยตอน63เนี่ยน้องยังอายุ17ยัง16ชุดย่าง17อยู่ ยังไม่18นะครับ18ก็คือน้องจะ18ถ้าตามปีเกิดน้องจะ18ก็คือปลายปี64ในช่วงวันที่16ธันวา2564ต่อมาผู้เสียหายได้ทราบจากคนในกลุ่มของผู้ต้องหาที่ 1ว่า ผู้ต้องหานั้นมี ผม แฟน อันนี้ แล้ว ผมน่าจะผิดนะน่าเป็น63น่าจะเป็น63ผมน่าจะพิมพ์ผิดขอโทษด้วยครับ โอเคครับผมผู้ต้องหาที่ 1ว่า โอเค ผู้ต้องหานั้นมีแฟนแล้วจากคนใน Discord ชื่อแฟร์หมายความว่า ครับผม ตัวน้องผู้หญิงเพิ่งทราบว่าพี่ผู้ชายเนี่ยมีแฟนแล้ว ใช่ครับผมไอคนที่ชื่อโพธิเนี่ยมีแฟนแล้ว โอเค เพิ่งจะรู้ ผู้ต้องหาที่ 1 ได้ แล้ว บอกปัดไปว่าตนไม่มีแค่โดนกวนตีนใส่เท่านั้น ตอนนั้นผู้เสียหายหลงเชื่อ แต่ก็เริ่มสงสัยว่าเป็นจริงตามที่รับรู้มาหรือไม่ อันนี้ก็คือเขาแก้ตัวประมาณนี้นะ ก็เหมือนกับเจ้าชู้แต่จับไม่ได้อ่ะแบบ อืม เฮ้ยเอามาจากไหนไม่มีคนเดียวอะไร ปฏิเสธไป ปฏิเสธไปใช่ครับผม โอ้โหคุยกันยุบยับ ก็ อันนี้ ไป ก็เป็นแชทคุยกัน วันที่ 17 ก็คือวันรุ่งขึ้นผู้เสียหายเริ่มหลงเชื่อ จึงได้เริ่มทำตามที่ผู้ต้องหาขอให้ตนส่งรูปเปลือยไปให้ผู้เสียหายจำนวน1 รูป และเริ่มพูดว่าตนชอบมีเซ็กแบบวิตฐาน เดี๋ยวหมายถึง อันนี้คือทางฝั่ง ผู้ชาย ฝั่งโพธิเนี่ยเขาแจ้งแล้วนะว่าเขามีรสนิยมเฟติช BDSM หรือแปลกๆนะอะไรแบบนี้ และตนไม่ค่อยมีเวลาเพราะต้องทำงานและเข้าฟิตเนสเป็นประจำ และพยายามชวนมางานเกม เพื่อมีเพศสัมพันธ์กับตน และมีการส่งคลิปแนววิตฐานให้ดู ก็นี่ไงตัวอย่างไงครับ เป็นการชิลเดนกูมมิ่งว่า ชอบแนวเนี้ยทำให้ได้เปล่าอะไรประมาณเนี้ยครับ เฮ้ยทนายครับ ไอการกลุ่ ครั ม บผม เด็กเนี่ยมันมีกฎหมายเล่นงานไหม ก็นี่ครับมันอยู่ในพรบคุ้มครองเด็กอยู่แล้วอะครับก็คือเราห้ามมีสิทธิ์ที่จะไปแสวงหาอะไรก็ตามที่เป็นผลประโยชน์ที่ทำให้เด็กเสียประโยชน์เด็ดขาดเลยนะครับอันนี้แต่ว่าในทางปฏิบัติเขาเรียกว่าพฤติกรรมแบบนี้เขาเรียกว่า children grooming ครับผม แล้วถ้าเกิดว่า ก็คือ เขาทำการ เตรียม ก กา ลุ่ ร ม เด็ก เขาทำการกลุ่มแต่ว่าเขายังไม่ได้ทำความผิดอ่ะมันจะมีความผิดทางกฎหมายมันว่าเขาพยายามตะล่อมเขาคุยแล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้เคย ก็ นัด ต้องดูลักษณะและเจตนาครับแล้วก็ดูปลายทางอีกทีหนึ่งคือเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนคือถ้ากลุ่มแต่เด็กไม่ทำก็อาจจะยังไม่เข้า แต่ถ้ากลุ่มบางกรณีแบบเปิดกระโปรงให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยคือมันก็จะเข้าไปละมันจะต้องดูความละเอียดอ่อนว่าข้อเท็จจริงเนี่ยคุณทำถึงจุดไหนโอเค ใช่ครับผม เป็นความรู้ให้พี่บวงครับโอเคน่าสาระ ก็ ต่อไป คือเรียกว่าถ้าคุยปกติไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องทางเพศอะไรก็ อันนี้คุยปกติก็คือเป็นการพูดคุยสนทนาครับผมมันไม่ได้เป็นการลักษณะที่ว่าเราคืออ่านปุ๊บหรือเห็นปุ๊บแล้วเห็นเลยว่าไอเนี่ยหวังอะไรจากตัวเด็กหรือเปล่า ซึ่ง ดูเขาเรียกว่าดูเจตนาเป็นหลัก
ครับ ซึ่ง ใช่ครับ ซึ่ง ผมดูเจตนา อันนี้ เป็นห ก็ ลัก ถือว่าต่ำกว่า18 ปีบริบูรณ์ใช่ไหมฮะ ที่กฎหมาย ใช่ ปก ครับ ป้ ผ อง มใช่ครับ อ่า กฎหมายปกป้องครับผม โอเค อืม ไปต่อนะ ฟังกันไว้นะภัยสังคมทั้งหลายอ่ะ อืม โอ้โหนี่ก็นี่อุ้ยอันนี้มีรูปโป๊เปลือยนะ มีการเซ็นเซอร์นะอันนี้คือของหลักฐานเลยภาพที่2เนี่ยพี่บวงไม่เห็นนะผมเห็นชัดเป็น อั ภาพ นไหนที่ถ้าพี่คุณบิ๊กเห็นตัดอันนี้ได้ก็ตัดไปครับผมเพราะบางทีมันเป็นรูปน้องแต่ผมเซ็นเซอร์บางส่วนไว้นะฮะ บางเซอร์ก็คือมองไม่ออกแต่ว่าเห็นชัดเจนว่ามันมีการทำอย่างที่ว่าไม่ได้เป็นการแบบว่า ใช่ หยิบหลักฐาน ใช่ครับ มามั่วโอ้โหอันนั้นมีหัวนมออก โอ้ โอ้ยเชี่ย หลังๆ เต็มไปหมดเลย หลังๆ เนี่ยเดี๋ยวทนายไม่ปิด บิ หัวน นม บิน เหรอ ผมว่าบิน หัวนมออก ไม่ปิดไปแล้วครับ แต่ว่ามัน ไม่ปิด น่าจะ เมื่อกี้ เอา ผมเห็นหัวนม อันนั้นไม่ใช่ของน้องนะอันนั้นเป็นคลิปตัวอย่างเป็นคลิปตัวอย่างของที่ทางฝั่งนู้นส่งมา โอเค อาจจะพลาดไป ผมพลาดแล้วผมเปลี่ยนเร็วไม่เป็นไรฮะผม ก็ อ่าน คือ ต่ อ๋ อ อที่เขาบอกว่าชอบมีเซ็กแบบวิตฐานแล้วก็ส่งตัวอย่างมาว่าเป็นแบบนี้นะ ใช่ ที่เขา ใช่ ชอบ ใช่ครับ อะ ผ ไเงี้ย มอันนี้ อันนี้คือ คือเป็น คลิปตัว การ อย่าง ซูมให้เห็น ที่ ว่าเขาชอบแบบนี้ใช่ครับผม คลิปตัวอย่างที่ผู้ก่อเหตุอ่ะมันไปเอาจากอินเทอร์เน็ตมาส่งให้น้องดู อ่า อ่า ใช่ครับผม มัน ใช่ ไม่ใช่รูปของน้องนะครับ ทำความเข้าใจก่อน ครับ แชทนี้จะเขียนว่าอยากดูแนวที่พี่ดูไหม ถ้าอยู่ในห้องพี่ ใช่ จะ ครับ ทำยังไง ใช่ กับ ใช่ เรา จะเป็นลักษณะนี้ครับผม แล้วเขาก็จะส่งลิงก์ Twitter ไปให้เป็นคลิปอันนั้นครับผม อืม เชี่ยพี่บุ๋มทำเทค ใช่ นิค ใช่ ปะเนี่ย คุณเล็กเขาจะมีตัวเต็มที่เป็นเวอร์ชั่นที่เต็มกว่านี้ที่ผมส่งให้เจ้าพนักงานอัยการไปเขาจะเห็นชัดกว่า ว้าว ครับผม โอเคครับผมอ่านต่อเลยนะ หลัง ครับ จาก ผม ส่งรูปไปให้ผู้ต้องหาที่ 1 เป็นเวลาราว2 ชั่วโมง ผู้เสียหายจึงทราบว่าตนเองโดนหลอกจึงได้ขอตัดความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาที่ 1 โดยอ้างว่าตนมีรสนิยมหญิงรักหญิงพยายามปฏิเสธ อืม ปฏิเสธไป ใช่ใช่ครับผม อืม ต่อมาผู้เสียหายพยายามขอดูใบหน้าของผู้ต้องหาที่ 1 แต่ไม่สามารถขอดูได้เอ๊ะหมายความว่าอะไรเขายังไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเนอะ ใช่ครับไม่เคยเห็นหน้า เพราะว่าทางเด็กเนี่ยมีความเชื่อว่าอ้าวเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบสายดาร์กไงเท่าที่ผมคุยกับน้องเนี่ยน้องบอกว่าเหมือนกับเฮ้ยเดี๋ยวรอมาเจอตัวจริงเลยที่งานเกมไงมีการหลอกล่อว่าแบบเอ้ยอยากเจออยากรู้จักเจอตัวจริงโอเค มางานเกมดิ หน้านี้ครับหน้านี้อ่านได้ไหม แต่ได้ครับ อันนี้คือจะเป็นข้อกฎหมายที่ทางเราฟ้องเขาไปครับผม ข้อกฎหมายที่ฟ้องคุณโพธิไปนะ ข้อกฎหมายที่เอามาใช้ ใช่ บัง ครั คับบ ผม ผู้ต้องสงสัย2 คนทำไมมีผู้ต้องสงสัย2 คนน่ะนี่เราเล่ามามันมีบุคคลอยู่คนเดียวนะที่ทำความผิด อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเฉลยครับว่าสรุปแล้วโพธิทำไมถึงมี2 คนเดี๋ยวเรา โอ้ อันนี้คือเราเริ่มการสืบสวนจากเบื้องต้นก่อน โอเค ว่าทำไม อืม เพราะผมเคยทดไว้หลายอย่างเห็นไหมตอนแรก อืม ใช้กฎหมายไป3 ข้อนะข้อแรกพรบคุ้มครองเด็ก 2546 มาตรา 26 อนุ 9 มาตรา 26 ภายใต้บังคับบทบัญญัติแห่งกฎหมายอื่น ไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ห้ามมิให้ผู้ใดกระทำดังต่อไปนี้ บังคับขู่เข็น ใช้ชักจูง ยุยงส่งเสริม หรือยินยอมให้เด็กแสดงหรือกระทำการอันมีลักษณะลามกอนาจารไม่ว่าจะเป็นไปเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าตอบแทนหรือเพื่อการใด มีโทษจำคุกไม่เกิน3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 30,000 บาททำไมมันโทษเบาจังสำหรับการกระทำต่อเด็ก ก็ในกรณีนี้คือเราต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันเป็นพรบคุ้มครองเด็กที่แยกมาจากมันเป็นกฎหมายพิเศษนะครับแล้วมันก็มีกฎหมายที่มีบทโทษหนักกว่า ซึ่งมันจะก็จะตามเนี่ยเดี๋ยวให้พี่บิ๊กอ่านไว้ว่า โอเค มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยกฎหมายผิดข้อเดียวแล้วหนักเลย มันจะมีประกอบของมันอยู่องค์ประกอบของมันอยู่อะครับ โอเคครับ ข้อที่ 2 นะฮะ ครับผม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 287/1 ผู้ใดครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็กเพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางเพศสำหรับตนเองหรือผู้อื่น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าผู้กระทำความผิดตามวรรค 1ส่งต่อซึ่งสื่อลามกอนาจารเด็กแก่ผู้อื่น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี หรือปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนี่คือข้อ 2 แล้วก็มาต อัน รา นี้คือคอมโบของเขา ข้อ 3 มาตรา 83 นะฮะ ในกรณีความผิดใดเกิดขึ้น โดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป ผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการต้องระวังโทษตามกฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ครับผมเดี๋ยวอันนี้คือเดี๋ยวมาเฉลยกันว่าทำไมต้องมีตัวนี้เข้ามาเป็นมาตราที่ 3 โอเคครับ ผม เราไป แล้วต่อมาเนี่ย อันนี้จะเป็นแชทไลน์ของน้องหญิงที่คุยกับเนี่ยเอ็กโอตะเนี่ย เฟกโอตะ เขาไม่ได้คุยกันแค่ทาง Discord ทางDiscord แล้วก็ทาง Facebook นะเขามี ครับ คุยไลน์กันด้วย ไลน์ส่วนตัวโอเค ครับผมต่อมาอันนี้จะเป็นกลุ่มลับของทางโอตาตัวปลอมที่มีกลุ่มยูทูบเบอร์บางคนเข้าไปแล้วก็จะเป็นเนี่ยแลกภาพกัน กลุ่มลับของ อันนี้นะค ยู รับ ทูบเบอร์เหรอ ใช่ใช่ พี่ ครับ วงอยู่ในกลุ่ม ใน นี้ ก ปะ ลุ่ เนี่ ม ย มีอยู่กี่ค ก็ น คือ เนี่ย พี่วง พวกยูทูบเบอร์ที่แบบก็ไปขอรูปขออะไรจากแฟนคลับมาแล้วก็มาแลกกันดู
เฮ้ย ใช่ประมาณนั้นครับเอามาโชว์กันดีกว่าเอามาเรียกว่ามาโชว์กันดีกว่า มาแชร์กันอะไรพวกเนี้ยครับผ ไอ้ ม เชี่ย ไม่ ใช่ คือ ครับ คือ ผม แล้วอย่างเงี้ยคือแสดงว่าคนในกลุ่มนี่โดนฟ้องไอ้ข้อหามีครอบครองสื่อลามก มันต้องโดนทั้งกลุ่ม จริ ปะ ง วะ ได้หมดใช่ไหม คือกลุ่มพวกเนี้ยคือคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยก็บางคนก็กลับมาเป็นพยานให้เราเพราะรูปพวกเนี้ยเขาดึงมาให้เราไงเราก็เลยต้องการเขาเป็นพยาน โอเค ครับผม คืออย่างน้อยมันต้องมีคนทรยศอะแล้วเราก็ต้องให้มันรอดไป เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะไมมีหลักฐาน อ๋อโอเค ใช่ ก็คือ ครับผม ปกติแล้วคนที่มาเป็นพยาน ก็คือดีลกันว่า เขาจะได้ ว่า อิมมูนิ ว่า ตี้ พยานก็ช่วยนะกูช่วยถ้าคุณมา แต่ถ้าคุณไม่มาผมก็เอาคุณเต็มเหมือนกัน ผมก็พูดกับดีลกับทางพวกนี้ไปแบบนี้ครับ แล้วในกลุ่มตะกี้มันมีกี่คนนะครับ บอกได้ไหมฮะ ก็ประมาณ9 คน เมื่อกี้ ครั มี บ 9 คนพี่บวง อืม ก็ผมได้เจอหมดทั้ง9 คนเลย โอ้ โอ้ ครับผม อันนี้ตัวตนปลอมที่เคยใช้ในอดีตก่อนจะมาเป็นโอตาตัวปลอมนะฮะ ก็เป็นเพจ Facebook ที่ชื่อว่าทีมงานพาตุส พาตูด สตูดิโอ สตูดิโอ อ่า ครับผม โอเคพาตู แต่นี่ผมอยากรู้ครับว่าแบบเทิร์นกี่คนครับจาก9 คนแบบทรยศกี่คนแบบมาเป็นพยาน ทรยศเนี่ยเอาพูดตรงๆก็ทรยศมา7ครับผมเหลือ2 หน่อที่เป็นตัวตั้งตัวตีของกลุ่มครับผม ทรยศ7 อ๋อก็คือทุกคนก็คือบอกว่าผมไม่เกี่ยว มันคือทุกคนเลย ใช่ ผมว่าเป็น คือ พยาน เอา ให้ จริงๆเนี่ย อย่างนี้ผมขอ ครับผม อย่างนี้คือว่าขออนุญาตอธิบายว่า อย่าลืมว่าตอนเนี้ยผู้เสียหายของเราคือน้องผู้หญิง ซึ่ง ใช่ แม่งโดนไอ้2 คนนี้ซัดแบบมีปัญหากับ2 คนนี้ไง2 คนนี้มาละเมิด ส่วนในคนที่เหลือมันไปเอารูปเอาคลิปของคนอื่นมาแชร์มาแลกก็จริง แต่ว่ามันไม่ใช่คู่กรณีโดยตรงไง เข้าใจ บางที ดั มัน งนั้น เป็ ผู้ น จัด แบบ การ นี้ ก็ต้องการเอา เขาไม่ ไอ้ ได้ 7 ทำ คนเนี้ยมาเป็นพยานล่อไอ้2 ตัวนี้ บาง ใช่ คลิปบางรูป ใช่ มันเป็น ครับ ของในเน็ตด้วยซ้ำอะไรพวกเนี้ยครับผม ใช่ครับผมมันจะมีอยู่ว่าแต่คนที่เอามาโชว์ความภูมิใจส่วนใหญ่จะเป็น2 หน่อไอ้2 หน่อเนี่ยจะเป็นตัวหลัก ครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะไอ้กลุ่มเนี้ยไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นแชทส่วนตัวที่ผมได้คุยกับไอ้พวก7 คนเนี้ยหนักกว่านี้อีก แต่ผมเอาออกมาไม่ได้หรอกมันแบบบินแน่นอน โอเคฮะ อืม อันนี้อะไรฮะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะจบที่อันเนี้ยจะเป็นอันสุดท้าย ทากิ นะครับ คุงเนี่ยเหรอ ทากิคุงเดี๋ยวผมขอทดไว้ก่อนว่าคนเนี้ยคือใครแล้ว ครับ ทุกคนจะตกใจเดี๋ยวผมขอทดไว้ก่อน ทากิคุง อืม มิตสึฮะนะเป็นคนญี่ปุ่นนะ ใช่เดี๋ยวคุณวิทย์นี่น่าสนใจมีการเก็บรายละเอียดเดี๋ยวเรามาขยี้กันคนเนี้ยน่าสนใจมากทากิคุงมิซึฮะเนี่ย โอเคไม่ งั้น ได้ เรา ไม่ได้ใช้แล้ว เราจานเลสโชว์กระเจียวแล้วตอนนี้ไม่โชว์หน้าละ เดี๋ยวเราจะขมวดปมแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่องแชทจดแบบจะเต็มหน้ากระดาษแล้ว อ่า ยังไม่ถึง1 ใน 3เลยนะครับ อ่าโอเคตอนนี้พอเข้าใจอินโทรแล้ว ตอนนี้เราได้เห็นแล้วนะว่าน้องผู้เสียหายเขาโดนอะไร ครับ อืม ทีนี้เรามาขยี้กันต่อในส่วนที่เขาแจ้งความอีก1 คนผมติดไว้1 คนใช่ไหม ครับผม ผมก็เลยไปสืบมาคุยว่าไอ้โปรเจกต์กรน่ะคือใครแล้วทำไมมันถึงถูกฟ้องนะครับ โดยที่ผมก็เรียกรุ่นน้องผมไอ้ที่เป็นคนเรียกผมมาทำคดีเนี้ยมันดันรู้จักก็เลยเรียกมาคุยโปรเจกต์กรเนี่ยเขาก็เลยมาคุยกับผมแล้วก็เล่าความจริงเลยนะเขาเนี่ยเคยอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มของโอตะเนี่ยแหละ อือฮึ พออยู่ในกลุ่มของโอตะเนี่ยเขามีความสนิทคือโอตะตัวปลอมเนี่ยเคยไปนอนอาศัยอยู่บ้านเขานะ อืม สนิทขนาดนั้น คือแบบไปอยู่อาศัยเลย พอไปอยู่อาศัยแล้วเนี่ยมีปัญหากัน ทำให้เขาทางโปรเจกต์กรเนี่ยเขารู้ว่าสรุปแล้วแก๊งเนี่ยมีพฤติกรรมยังไงอะไรยังไง เหมือนกับถูกมองว่าเป็นคนทรยศแล้วเอาข้อมูลไปขายให้เด็ก เข้าใจใช่ไหม เข้า ว่า ใจ ฝั่งนี้ก็จะมองแล้วไอ้นี่ในกลุ่มเรามันยังไม่มีใครขายใช่ไหมแล้วสรุปใครขายกันแน่วะแล้วก็ทีนี้ก็แบบด้วยความร้อนรนก็คงไอ้นี่แน่เลยก็เปิดเบอร์ไปก่อน โอเค สรุปไอ้นี่มันบอกกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยกูไม่เคยยุ่งกับมึงมาตั้งนานละ อ๋อ อืม ก็เรียกว่าโดนทางโอตะเนี่ยเหมือนตีฟรีว่าแบบมึงเป็นคนหักหลังมึงเป็นคนลีกข้อมูล ใช่ครับ แต่เขาไม่ได้ทำ ใช่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาบอกทีนี้ผมก็เลยทำให้งั้นก็ดีดิเราก็สืบง่ายสิเพราะว่าเราได้คนวงในมาอีกคนแล้วเนี่ย ก็กลายเป็นโยนข้อมูลมาให้เรา หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยเอา3 หน่อเนี่ยไปแจ้งความที่ปอทก่อนพาแม่และน้องมาแจ้งความที่ปอทก่อนครั้งแรกนะครับแล้วทีเนี้ยผมก็มองเฮ้ยปอทคงไม่ตอบโจทย์ก็เลยอันนี้ผมขอขอบคุณทางมูลนิธิปวีณาหงส์สกุลนะผมเคยพาแม่และเด็กไปพบท่าน ครับ คือท่านก็ประสานงานแล้วก็บอกว่าทนายถ้าเป็นอย่างเงี้ยไปสู้ที่จังหวัดน้องได้ไหมที่สุรินทร์น่าจะดีกว่าไหมเพราะน้องจะได้แบบ เดินทางง่ายๆ เขาเรียกว่าไงได้สะดวกกับน้อง สู้ง่ายๆหน่อย
ก็ทีเนี้ยมันก็กลายเป็นว่าผมก็เลิกลากแล้วมองหน้ากับเพื่อนที่เป็นบัดดี้คนขับรถเนี่ยว่า ครับ เฮ้ยเพื่อนแจ้งอะไรอย่างหนึ่งได้ป่าวะมันก็ถามว่าทำไมวะมาบอกกรณีเนี้ยมันเป็นความผิดออนไลน์ ผู้เสียหายอยู่สุรินทร์ อืม แต่พยานเราอ่ะแม่งอยู่ภูเก็ต อ่าฮะ แล้วอีกคนก็อยู่อุบล โหคนละภาคเลยอ่ะ อืม แล้วทีเนี้ยมันเป็นภาระของเราที่ต้องพาพยานไปพบพนักงานสอบสวน ครับ อืม เอาไงดีวะเพื่อน เออ ทีเนี้ยผมก็เลยตัดใจเลยคุยกับพ่อแม่แล้วก็คุณอา แล้วก็คุยกับเพื่อนเอ้ยเพื่อนเคสเนี้ยไม่ได้ตังค์นะ เอาไง อืม ลุยไหมก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอากับพ่อแม่ที่เข้าใจแล้วก็แบบช่วยแบบช่วยเล็กๆน้อยๆมา อ่าฮะ ค่าน้ำมันค่าอะไร เพราะว่าเราก็ต้องไปรับไปส่งพยานนะครับ ตรงเนี้ยมันมีค่าใช้จ่ายขึ้นมามันสูงอ่ะ เอาแล้วทางผู้เสียหาย คือ เขาไม่ได้ว่าจ้างเราเขาไม่ได้ให้เงินค่ามาว่าความ ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เพราะว่าเราไปช่วยเขาครับ คือต้องพูดก่อนว่าแม่น้องก็เป็นแบบทำงานรับจ้าง โอเคคือลำบาก ไม่ คือเขาก็ไม่ได้มีฐานะ อืม ใช่ครับผมใช่ มันก็เลยกลายเป็นว่าภาระตรงเนี้ยผมต้องแบก เชี่ แล้วก็อย่าลืมว่าเราโดนทดที่ว่าต้องพาน้อง3 คนไปที่ที่ศรีสะเกษที่โดนฟ้องด้วยนะ แล้ว อืม ผมขอถามส่วนตัวได้ไหมทำไมเรารับทำเคสที่ไม่ได้ตังค์เพราะว่าเรารู้จักน้องส่วนตัวอยากช่วยหรือว่า ไม่ ยังไง ไม่ นะ ได้รู้จักครับ คือด้วยต้องยอมรับก่อนน้องๆเขาบอกเขาเคยพยายามติดต่อคนนู้นคนนี้แล้วไม่มีใคร แล้วทุกคนก็หันมาบอกว่าผมเป็นที่พึ่งสุดท้ายแล้ว แล้วผมก็มีข้อมูลครบทุกอย่างไงมันก็แบบเอาไงดีวะ ต้อง ลุย ไปต่อ ดีไหมวะ เรารู้ทุก ต้อง อย่าง ไปต่อคือด้วยหลาย ๆ อย่างคือต้องยังไงก็ต้องแบกลงประมาณเนี้ยครับ ครับ โอเค ก็คืออันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนผมด้วยนะที่แบบมึงลุยกับกูอะเหนือใต้ออกตกอะที่ขับรถให้แล้วแบบมันก็แบบไม่ได้คิดเงินเยอะอะไรเงี้ย ส่วนทางผมก็แบบเราก็ในเมื่อเป็นอย่างนี้ได้พ่อแม่ช่วยซัพพอร์ตคุณอาช่วยซัพพอร์ตมา ครับ บ้าง ครับ เราก็ต้องทำงานในส่วนของทนายผมก็จะเลือกพวกงานง่าย ๆ ที่แบบจบเร็วๆอะแล้วก็เอาเงินตัวเนี้ยมาเป็นเงินทุนในการทำคดี อ๋อไปเอาอันอื่นมาโปะ ครับ อันนี้ อันนี้คือต้อง ใช่ใช่ เพราะ ค มั รั น บผม ยาวนานด้วยมันต้องใช้เงินเยอะในการทำคดีนี้ ใช่ครับผมแล้วอีกอย่างคือก็ต้องติดต่อเยอะอะทางเราก็ต้องไปตีกับทางศรีสะเกษที่เขาแจ้งเพราะเราเป็นจำเลยด้วยไง อ๋อ มัน เรา ก็ ไป ยิ่งหนัก ฟ้อง ขึ้นไป เขา อีก เขาก็ฟ้องเรา ก็โดนสอง ใช่ สอง ใช่ ขา ครั เลย บใช่โดน อืม 2 ขาครับผมทีนี้ก็ขึ้นทั้งร่องเลยแหละ แล้วยังไงต่อฮะหลังจากที่เดินทางพาพยานไปพบแล้วยังไงต่อ ทีเนี้ยต่อมาเนี่ยก็มันกลายเป็นว่าผมระหว่างที่เราคุยกับน้องเนี่ยกับแม่เนี่ยเราเริ่มสงสัยในพฤติกรรม แล้วก็เรามาอ่านแชทของผมมาอ่านแชทของน้อง ครับ ว่าไอ้นี่ทำไมมันเป็นเด็กแปลกๆคุยแปลกๆอารมณ์ขึ้นลงไม่ค่อยฟังคุยยากก็เลยถามแม่ว่า คุณแม่น้องเนี่ยพูดได้ตอนอายุเท่าไหร่แม่ก็บอกน้องเนี่ยพูดได้ช้ากว่าปกติ อาจจะประมาณสัก2-3 ขวบมั้งถึงจะเพิ่งจะพูด ฮะ แล้วก็เลี้ยงยากกว่าเด็กปกติคือผมต้องแจ้งก่อนว่าแม่เขาทำงานรับจ้างคือไปตามจังหวัดต่างๆ แล้วเอาน้องให้ยายเลี้ยงนะครับ ผมแจ้งก่อน ฮะ เขาอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ ครับ แล้วก็ทางคุณพ่อของน้องเนี่ยเขาก็ต้องเลิกลากับคุณแม่เพราะว่ามีปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับ ก็คือตรงส่วนนี้ด้วยแหละที่ผมทำไมต้องแบกเพราะว่ามันไม่รู้จะหันไปทางหาใครจริง ๆ ก็ทีเนี้ยผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยกรณีอย่างเงี้ยผมก็เลยไปปรึกษาเพื่อนที่เป็นหมอว่าเฮ้ยผมเจอเคสอย่างเงี้ยเด็กคนนี้มันไม่ปกติว่ะต้องทำยังไงอยากตรวจเพราะว่าพฤติกรรมหลายๆอย่างอ่ะ แปลก มันแปลกๆใช่ครับผม ๆแล้วผลสรุป ที ก็ เนี้ย คือ พาไปตรวจแถวโรงพยาบาลใกล้บ้านน้อง ม คำตอบคือโรงพยาบาลก็แจ้งมาว่าไม่มีศักยภาพพอที่จะตรวจอีก ก็เลยทีเนี้ยโอ้โหไปโรงพยาบาลใหญ่เลยอะประมาณ400 โลจากบ้านน้อง 400 โลจะออกจากจังหวัดแล้วว่าไกลจัด ใช่ครับอุ้ยแต่ภาคอีสานโรงพยาบาลในตัวเมืองจะห่างประมาณนี้ครับ300-400 โลประมาณเนี้ยฮะไปกลับ 400 โลนี่เกือบถึงกรุงเทพแล้ว โคตรไกล ใช่ครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าโรงพยาบาลประจำที่กับโรงพยาบาลในตัวเมืองมันต่างกันเยอะจริงๆนะในกรณีของลักษณะเนี้ย โอเค ทีเนี้ยเราก็ตรวจไปตรวจมาปุ๊บผลออกมาคือน้องเนี่ยมี IQ ต่ำกว่ามาตรฐาน ก็คือคนเราปกติจะมี IQ อยู่ที่90น้องจะอยู่ที่70แล้วก็ในส่วนต่างๆเนี่ยก็มีความสามารถในการอ่านภาษาแล้วก็ความสามารถในการเขียนหรือคิดวิเคราะห์เนี่ยน้องจะอยู่ที่แค่ชั้นประถมแต่น้องจะได้ฟังก์ชันก็คือการวาดรูปกับการจัดองค์ประกอบภาพก็คือน้องจะสามารถทำในด้านของทางศิลป์ได้ดีอะไรประมาณนี้แต่มันดันมาซวยอีกอันหนึ่งคือจากการที่น้องโดนทางนู้นเราต้องที่ทดไว้นะว่าน้องโดนฟ้องใช่ไหมครับน้องดันมามีโรคสภาวะกังวลแบบไม่ทำร้ายตัวเองก็คือซึมเศร้าอ่อนๆเกิดขึ้น
ไปเจอตรวจตอนที่ตรวจสมองแล้วเจออันนี้พอดีด้วย ครับ อืม อันนี้ผมอยากให้ทดเอาไว้นะว่าอันนี้คือเริ่มต้นนะระยะเริ่มต้น แล้วจานเลสเข้ามาตอนไหนเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยจานเลสเข้ามายังเนี่ยตอนนี้ยังไม่มา จานเลสชกที่หลังเลย ผม จาน ช เล ก ส ก่ ห อน ลังเลยเหรอโอเคต่อ หลังเลย อ่า โอเค เขาชก ที กันที เนี้ ห ย ลัง หลังจากที่เราตรวจได้ข้อมูลมาครบทุกอย่างแล้วเนี่ยอืม มันก็ต้องยื่นส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกับให้เขาดำเนินการไปเนาะ ครับ แล้วก็ทำไปเรียบร้อย แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมาเจอกับอีกประเด็นหนึ่งคือเราก็ต้องไปทำคดีที่ศรีสะเกษใช่ไหมไอ้ตรงที่ผมพูดตรงๆนะไอ้ที่มันยิงกันน่ะผมไปมาแล้วนะเมื่อ5 ปีที่แล้วทีเนี้ยเราก็มาเจอสรุปนะครับเขาแจ้งความคนเดียวนะเขาไม่ได้แจ้งความ3 คน อ๋อเขาพิมพ์ใน Facebook ว่าจะใส่3 คนแต่ว่าไอ้ที่ไปแจ้งความจริงๆแจ้งคนเดียว ใช่ครับผม ซึ่งก็ ที คือ นี้ก็ไอช่องที่ร้อนตัวแล้วแบบรีบทำคลิปก่อนที่แบบจะทำในวิธีที่ไม่ถูกต้องก็คือไปเปิดเผยไปทำคลิปโจมตีเขาคนนั้นแหละ ทีนี้ก็กลายเป็นภาระไม่เป็นไรถ้าเป็นอย่างเงี้ยแต่ผมดูแล้วด้วยข้อกฎหมายด้วยอะไรแล้วเราสามารถสู้ได้ อืม แต่ทีเนี้ยผมอยากให้พี่บิ๊กเปิดไปที่เพจผมหน่อย ครับผม มันจะมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่เป็นช่องสีดำฮะ คลิป ของ นี้ เดียวในช่องสีอันนี้ใช่ผมอยากให้เปิดหน่อยว่าเนี่ยอันเนี้ยคือทางฝั่งนู้นเขาเริ่มระแคะระคายแล้วว่ามีใครหักหลังเขาจากไอ้7 คนนั้นน่ะ โอเค อะไร มึงหักหลังกูเหรอ หักหลังอะไร เรื่อง ทำไมวะพี่ มึงเลิกไขสื่อวันนั้นกูคุยกับมึงเรื่องอีนี่แล้วอยู่ดีมันรู้เรื่องนี้ได้ไง เรื่องอะไร วันนั้นกูโทรหามึงว่าอะไรเรื่องแฟนเก่าใช่ไหมเรื่องแฟนเก่ามึงจำได้หรือเปล่าวันนั้นกูโทรหามึงใช่ไหม แฟนเก่าใครอะ แฟนเก่ากูอ่ะ แล้วแฟนเก่ามึงเป็นใคร คนที่ปล่อยข่าววันนั้นกูโทรหามึงเรื่องอะไรอ่ะ โทรหากูวันไหนวะ ก็เมื่อหลายวันก่อนอ่ะ มึงโทรมาหากู ไม่รู้กูจำไม่ได้แล้ว กูคุยเรื่องแฟนเก่าอ่ะมึงปะ ใช่ คนที่กูอะถาม คนที่ชื่อ กูได้คุยแฟนเก่ากับมึงชื่อเปล่า ไม่ได้คุย มึงบอกว่ามึงไม่ได้คบกับมันไม่ใช่เหรอ สรุปมึงคบปะเนี่ย ก็กูเคยคบแล้วเดี๋ยวกูถามก่อนเคยส่งแชทให้มึงใช่ไหม ไม่เคยพี่ คือคนที่ชื่อ มึงเอาให้แน่นะเมื่อตามกฎหมายยังเหลือแค่มึงไก่นะ ใครพี่ ตามกฎหมาย ไงมึงจะไม่ได้เหรอ ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยไอ้เหี้ย มึงจะคือหาพ่อไงไอ้เหี้ยนั่นก็คือ ก็กูจำไม่ได้ มึงไอ้ควาย กูจำไม่ได้ ไหน มึงฟัง ฟั มัน ง เหลือแค่มึงไก่ที่กูโทรหาวันนั้น แล้วกูคุยเรื่องนี้ อือหือ มึงเอาดีๆมึง เล่นไม ได้ ค์ ไป ครับอยู่มึงอะไรของมึงเนี่ย มึงเอาดีๆมึงได้ไปพูดไหม พูดอะไร มึงอยากคนส้นตีน พูดอะไรของมึง มึงอะ เพราะ เป็ ว่าน มึง อะไร เข้าทิศนั้นไม่มึงต้องเข้าใจนะว่าคนที่เข้าทิศนั้นบ่อยๆ มันมีแค่ ไม่กี่คนไอ้ตัดไปเลยเพราะมันไม่กล้าขายกูอยู่แล้วไอ้เฮียเนี่ย มันเหลือแค่มึงไก่แล้ว พี่ดิสมึงอะกูยังไม่เคยเข้าเลย กูเข้าไปหาเมื่อวานนะกูเข้าไปหาเดียวแล้วกูก็ออกมา กูบอกเล่นวาโลไหมแค่นั้นเองถาม ดิส ถามมันดีกูเข้าไปแค่ครั้งเดียวเองดิสมึงอะยังไม่เคยเข้าเลยมึงอะไรเนี่ย แล้วตอนแรกอะมึงบอกกูไม่ใช่เหรอว่ามึงไม่ได้คบกับน้องคนนั้น แล้วสรุปคือมึงคบอะ มันไอ้เรื่องนั้นเกี่ยวไม่เกี่ยว สรุปคือมันส่งแชทมาให้มึงใช่ไหม แชทอะไรไม่เคยคุยกับมัน มึงเอาดี อะไรเนี่ย ๆมึงมั่นใจนะ มันเกิดอะไรขึ้นมึงเล่าให้กูฟังก่อน อีนี่บอกว่ามันไปคุยกับคนสนิทแล้วมันรู้เรื่องที่กูโทรคุยวันนั้นหมดเลย รู้เรื่องที่กูโทรคุยกับมึงก็เรื่องแฟนเก่าที่กูโทรบอกว่าคบกันแค่วันเดียว เนี่ยแหละมีแค่มึงไก่กูโทรถึงได้โทรหามึง แล้วมึงคบกับใครคบกับใคร ก็อีก็ใช่ไงตอนนั้นคบ แล้วมึงคบกันตอนไหนเนี่ย โอ้โหตั้งนานแล้วมึงอย่าเพิ่งถามเยอะกูถามแค่เนี้ย เดี๋ยวพี่กูงงกูอ่ะไม่ได้คุยนะ แต่ว่ากูงงกับสิ่งที่มึงพูดว่ามึงไปคบกับไอ้ตอนไหนก็มันเพิ่งบอก ไอ้เรื่องนั้นมันไม่ใช่ ป ปัญหามันไม่ใช่ประเด็น จะตอนไหนช่างหัวแม่งมันกูถามว่ามึงเคยคุยไหมแค่นั้นแหละ กูไม่เคยคุย มึงอย่าติดตลกมาก ไม่กูอ่ะเคยคุยเว้ยกูคุยก็แค่วันนั้นแหละแล้วกูก็ไม่ได้คุยอีกเลย มึงมั่นใจนะมันไม่ส่งแชทน่ะ ส่งแชทอะไร กูไม่ขำแล้วเนี่ยมึงก็รู้อยู่ถ้ากูจริงจังคือจริงจังนะกูถามว่ามันได้ส่งแชทอะไรที่เกี่ยวกับกูมาหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงเฟซอะไรอ่ะ เอาไปนว่ามันเคยส่งแชทที่คุยกับกูมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ไม่เคย แต่เคยพูดถึงอยู่ พูดว่า อะไรมึงน่ารักดีที่อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวกูไปจัดการเอง ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
คือ เนี่ยเขาเอาจริงนะเนี่ย ผมเดามันคือคุณโอตาตัวปลอมเขาคุยกับเพื่อนที่เขาคิดว่าไอคนนี้มันเป็นไปลีกข้อมูลใช่ไหม ใช่ครับผม แล้วคือคนที่เขาฟ้องไหมคนเดียวกันไหม ไม่ฟ้องครับไม่ฟ้อง เขาไม่ได้ฟ้องคนนี้ เขาตอนใช่ค โอ รับ เค ผม ก็เรียกว่าพยายามจะไล่ไปว่าใครเป็นคนเอาข้อมูลกูไปปล่อยประมาณนี้ ใช่ใช่ ผมง แต่ งว่าคนเรามันคบเป็นแฟนกันคบกันวันเดียวได้เลยเหรอ ก็ไทม์แชทเลยครับพี่บ่วงว่าต้องส่งรูปก่อนแล้วจะเป็นแฟนให้วันหนึ่งไงแล้วน้องมันรู้ตัวก่อนเลยเลิกกันไง อ๋อ จำได้ไหมแชทที่เราอ่านกันก่อนหน้านั้น อ๋อเขาพูดถึงน้องคนนี้ผมนึกว่าเป็นน้องคนอื่นอีก ใช่ใช่มันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเราเห็นข้อเท็จจริงละมันทำให้ผมมาเกิดข้อสงสัยที่บอกว่าทำไมฟ้องคนเดียวทำไมจาก3 คนเหลือคนเดียว อ่า แต่แล้วเนี่ยพอผมไปดูมันก็เกิดข้อสงสัยขึ้นมาอีก1 ข้อหนึ่งว่าเดี๋ยวนะทำไมไอ้คนฟ้องมันเสียงเหน่อวะ อืม หมายถึงคนเมื่อกี้ใช่ไหมคนที่พูดเมื่อกี้เหน่อนิดหน่อยคนที่แบบว่ากำลัง คนที่คุยกับไอ้เนี่ยไม่ได้เสียงเหน่อแต่พอเราพาน้องไปแล้วน้องก็บอกขึ้นมาว่าพี่ไอ้คนเนี้ยหนูเคยคบกับมันนะชื่อท็อปไม่ใช่ชื่อโอม ไม่ใช่โอตะ อืม น้องเราก็สรุปยังไงยังงงละเนี่ยกูก็งงด้วยเนี่ย เดี๋ยวเรามาค่อยมาแกะกัน ทีเนี้ยเราก็เลยสงสัยไอ้พวกที่ลิสต์7 คนเนี่ยเริ่มสงสัยว่าสรุปแล้วเนี่ยผมก็เลยมาไล่ว่าเฮ้ยถามไอ้ทางโปรเจกต์กรเนี่ยว่าไอ้คนที่บอกเป็นโอตะเนี่ยมันเสียงเหน่อหรือไม่เหน่อกันแน่ไอ้ทางโปรเจกต์กรก็บอกว่าคนที่เป็นโอตะที่มันรู้จักเนี่ยมันรู้จักทั้ง2 คนนะผมเอาหน้าให้ดูเขาบอกว่าไอ้คนเนี้ยคนเหน่อเนี่ยคือเพื่อนสนิทที่จะมีอะไรก็เป็นเหมือนเป็นมือเป็นตีนให้กับคนที่ชื่อโอตะเนี่ยกลายเป็นว่ามี2 คนใช่ แต่ทีนี้เราก็ด้วยความเป็นทนายเราก็ต้องมาไขข้อสงสัยว่าเดี๋ยวด้วยข้อกฎหมายแล้วคุณจะฟ้องเขาคุณต้องเป็นผู้เสียหายจึงมีอำนาจฟ้องถูกไหมนี่คือข้อกฎหมายแล้วสรุปใครเป็นโอตะตัวปลอมกันแน่ว่าไอ้เหน่อหรือว่าเป็นไอ้บวมวะเริ่มสงสัยละเหน่อหรือบวมเรากังขาข้อนี้ไงเพราะว่ามี2 คนคนหนึ่งพูดคนหนึ่งตัวบวม ใช่ครับ บูลลี่เนี่ย จริงก็บวมทั้งคู่พี่แต่คนหนึงบวมมากกว่า นี่เป็นนามสมมุติอันนี้เป็นนามสมมุติแล้วก็เป็นการพูดถึงเอกลักษณ์ของเขาว่าเป็นยังไงทีนี้เรากำหนดวิธีการสู้คดีเราก็ต้องมากำหนดว่าใครยังไงแล้วอีกอย่างมันมีผลในการไปแจ้งความกับทางผู้ของคดีของน้องผู้หญิงด้วยไงเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำตอนนั้นนะเรายังไม่รู้ถูกไหมครับเรายังไม่รู้ว่าเป็นใครเอาความผิดกับใครใช่ครับเพราะเรายังไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิดถูกไหมทีเนี้ยผมก็เลยขอน้องๆไอ้7 คนเนี่ยขอดูแชทว่าพวกมึงเคยทำนิติกรรมอะไรเคยคุยหรือเคยโอนเงินอะไรให้พวกมันไหมไอ้2 คนเนี้ยไปมาสรุปมีอยู่คนนึงบอกเนี่ยเคยซื้อ PSP กับไอเนี่ยโพธิทองอำพันธ์แต่ทีเนี้ยพอผมเอาชื่อไปเทียบมันก็ชื่อไอเหน่อนี่หว่าแล้วมันจะเป็นไอบวมได้ยังไงก็ยังงงอยู่เข้าใจใช่ไหมว่าคนใช้สรุปแล้วคนใช้โพธิมันเป็นไอเหน่อหรือไอบวมกันแน่เพราะตอนเนี้ยคือการทำธุรกรรมทั้งหมดเป็นของไอเหน่อหมดเลยทั้งโอนเงินทั้งอะไรทั้งส่งเป็นชื่อไอเหน่อหมดเลยไอเสียงเมื่อกี้ที่อยู่ในคลิปนี้เป็นเสียงเหน่อหรือเสียงบวมฮะเสียงพี่บวมครับคงไม่เหน่อ เสียงพี่เหน่อจะเหน่ออีกแบบเลยมันจะเหน่อชัดเลยใช่ฮะโอเคชัดเลยไปมันจะเหน่อเลยก็ทีเนี้ยเราก็เริ่มไล่ละเอาแล้วไงทีเนี้ยจะไปยังไงต่อวะสรุปแล้วเราจะต้องฟ้องใครกันแน่ก็ไล่สืบไปจนไปเจอข้อมูลจากน้องดับเบิลดาร์กไซด์เนี่ยว่าเขาเคยมีแชทเป็นบัตรประชาชนของทั้ง2 คนว่าคนพวกนี้เคยไปอยู่อาศัยกับเขาไงเขาเลยมีเราก็เลยได้ข้อมูลตรงนี้มาว่าสรุปมี2 คนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยนะ2 คนแต่ทีเนี้ยคำถามต่อมาเราจะตอบยังไงดิเราจะฟ้องยังไงในเมื่อมีจำเลย2 คนแต่เรายังหาจุดเชื่อมโยงไม่ได้ว่าใครทำอะไรยังไงถูกไหมอันนี้คือในมุมทนายแล้วเริ่มสงสัยใช่ทีเนี้ยผมมานึกได้เมื่อช่วงมกราคมมันมีคดีหนึ่งที่มีคนได้เจอกับโอตะตัวปลอมนั่นคือเอ็กคอร์ดอยู่ในช่องแชทด้วยเมื่อกี้จำได้ไหมทุกคนจำได้ไหมเขาอยู่ในช่องแชทนี่เอ็กคอร์ดครับเอ็กคอร์ดแสดงตัวหน่อยครับในช่องแชทครับเชื่อจำได้ไหมอันนี้ผมขอบคุณคุณเอ็กคอร์ดนะผมส่งรุ่นน้องไปถามคุณเอ็กคอร์ดว่าคุณเอ็กคอร์ดคนที่ไปพิจารณาให้กับคุณที่ไปกับแม่ที่อ้างว่าไปกับแม่คือคนไหนคนที่ขึ้นรูปว่าไปแจ้งความหรืออีกคนนึงแล้วคุณเอ็กคอร์ดก็พูดมาตามที่ผมตั้งข้อสันนิษฐานเลยว่าเป็นคนที่เสียงเหน่อทีนี้เห็นแล้วใช่ไหมมีการสลับตัวรับเรื่องเอาตัวแทนมารับอะไรแบบนี้พี่
คือ มัน คนที่ ไม่ใช่ คุณ การ Exhaust เจอ เขาเรียกว่า คือต้อง เป็น พูดก่อน nominee คือสลักเอาตัวเนี้ยขึ้นมา ใช่ก็คือไม่ว่าจะทำอะไรทำนู่นทำนี่ก็คืออ้างว่าเพื่อนเป็น ชื่อ คนทำใช้ไอ้เนี่ยเป็นนอมินีออกหน้าบอกว่าจริง ๆ แล้วเป็นข ใช่ องไอ้คนนี้ ใช่ถูกต้องครับ แต่ ผม จริง ๆอ่ะ ถูต้ ก็คือไอ้คนเหน่อนี่แหละแม่งเป็นเจ้าของตัวจริงทำนู่นทำนี่ แต่เวลาใครจะ เป็น เข้าถึงตัวหรือจะอะไรก็ ถ้า จะ พูด อ้าง ต ว่า ร เป็น งๆก็ คน คือ นี้ ไอ้นี่เป็นม้า เป็นบัญชีม้า อ่า ส่วนคนใช้คือพี่บวมแต่ยัง อะไร เข้า นะ ใจ อะไร ไหม นะ ฮะ พี่บวง พี่ พี่ บบ ว ว ม มพี่บวม อ๋อ คือ พี่ คน บวม ใช้ นะครับพี่บวม ส่วนพี่บวมคือคนใช้ส่วนพี่เหนอเนี่ยคือนอมินีคอยรับตังค์คอยทำธุรกรรมต่างๆ หรือออกหน้าต่างๆ เห็นจุดเชื่อมโยงยัง เริ่มเห็น ว่า แล้ว ทำไม ริ่ห็น เขาถึงมี2ตัวตน อ่า ครับ แล้วทีเนี้ยเขาอะไม่รู้ข้อเท็จจริงข้อหนึ่งนะว่าการที่คุณไปฟ้องเขาอะผมก็จะได้เห็นเอกสารเขานะเข้าใจใช่ไหม เข้าใจ ที่คุณเป็นโจทย์อะคุณจะเป็นโจทย์คุณต้องแสดงตัวใช่ไหม อ่า แล้วเผอิญเขาขอค่าเสียหายมา300,000ด้วย ผมเลยเห็นหมดเลยว่าอ๋อแต่ละเดือนมึงได้เงินเท่าไหร่ แล้วใครเป็นคนรับเงิน อืม อือฮึ แต่ผมขออันเนี้ยขอแตะนิดนึงไอ้เรื่องเงินเนี่ยไอ้ช่องโอตาตัวปลอมเนี่ยถ้าเป็นติ่งสมัยก่อนนะเขาจะอ้างว่าเขาทำเพราะเป็นการวิจารณ์ไม่ได้เงิน ผมขอบอกนะเขาได้เงินตลอด แล้วก็อยู่ในสังกัดของค่ายส้มกับงูแล้วกันใน YouTube เนี่ยค่ายส้มกับงู ค่ายส้มกับ ชื่อหลาเลย ใช่ไหม ค่ายส้มกับ โอ้ งูเป็นตัวย่อแล้วกัน ผมไม่อยากก้าวล่วงเท่าไหร่ ครับ ก็คือเห็นข้อมูลหมดเลย ก็เลยทีเนี้ยชี้ชัดเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยร่วมกันทำสิอย่างเงี้ยแบ่งหน้าที่กันทำสิทีเนี้ยจำได้ไหมว่าน้องผู้หญิงบอกว่าคนในรูปชื่อท็อป อืม อืม ผมก็เลยไปคุยแชทน้อง ก็พบว่าอ้าวไอ้นี่ก็เอา Facebook ปลอมมาจีบน้องเหมือนกัน ชื่อท็อปใช้ชื่อท็อป อืม ก็คือเอาง่ายๆทั้งพี่เหนอพี่บวมเนี่ยเป็นแฟนน้องทั้งคู่ what สงสัยเห็นไหมเห็นพฤติกรรมแปลกๆไหม เดี๋ยว อืม เขาเตรียมกันมาจีบไหมหรือว่ามันเป็นการแยกยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมเราค่อยมาเฉลยกัน โอ้ แต่ ปมเยอะจัด แต่พี่บวมจะมาหลังจากที่พี่เหนอเขาจีบตอนที่ใช้ชื่อท็อปไปแล้วประมาณ 2-3 เดือนเขาค่อยมาจีบทีหลัง อืม เดี๋ยวทดไว้ก่อนตรงนี้ทดไว้ก่อนมันทำให้เรายิ่งสงสัยว่าอ้าวมึงเป็นแฟนกันทั้งคู่เลย อืม ทุกคนสงสัยไหมว่าอ้าวเป็นแฟนกันทั้งคู่เลยเป็นไปได้ยังไง ก็สงสัยสิ ถูกไหม ใช่สิ มัน คืออันนี้ มี อันนี้ในเวลาเดียวกันไหมครับ หรือว่าคนละช่วงเวลา พี่เหนอจะคบก่อนแล้วเลิก พอเลิกเสร็จแล้วค่อยมาเป็นพี่บวม ไอ้เชี่ย แต่ว่าเขาอ้างว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าฮะ ในมุมของน้องผู้หญิง หรือว่า ไม่ เป็นคนละคน ในตอนตรงนั้นผมไม่ได้คิดว่ามองอ้างเป็นคนเดียวกันเขาใช้เฟซคนละเฟซนะไม่ใช่เฟซเดียวกันคนละเฟซ อืม ใช่แต่ทีเนี้ยปุ๊บว่ามีข้อสงสัยแล้วแต่ผมก็มีทำให้ผมมีประเด็นสู้ในคดีแล้วว่าทีเนี้ยคดีเนี้ยไอทางศรีสะเกษเนี่ยผมสู้ได้ ผมทำยกได้ ครับ ผมก็มีปัญหาละแต่พอดีต่อมาเนี่ยหลังจากที่ทางเราก็โต้กลับด้วยการแจ้งความไปที่สุรินทร์แล้วก็ทีข้อมูลแล้วนะว่ามันมี2 คนงั้นเราต้องฟ้อง2 คนใช่ไหม ครับ อืม พี่บวมเขาก็สลิงแตก อ่าฮะ เดี๋ยวพี่บิ๊กช่วยเปิดคลิปสีเขียวหน่อย คลิปสีเขียวครับ ใช่ใช่ คลิปนี้นะ ใช่ครับผมทีเนี้ยอันเนี้ยคือมีแฟนคลับของเขาของทางโอตาเนี่ยเขาส่งมาให้ผม ครับ ว่าอยากรู้ว่ามีพฤติกรรมยังไงหลังจากที่คนเริ่มสงสัยแล้วสรุปมึงยังไงที่เสียงกับตัวไม่ตรงกัน อืม โดนแบนปะล่ะกดต้นตีนตอนเนี้ย ก็บอกว่าอย่าไอ้นั่นเขาจริงจังกันอยู่ อ๋อ ควรกินเดี๋ยวก็ได้โดนออกจากดิสหรอก แหมเห็นกูอันนี้ไม่พูดเห็นกูเงียบหน่อยไอ้เฮียปั่นกันใหญ่ปล่อยข่าวกันใหญ่กูจ้างอยู่คนเดียวไอ้เฮียงงดิมึง ไอสัตว์ทีมงานที่กูจ้างไม่อายุ30 กว่าแล้วเฮียกูเป็นลุนลามใคร เอาทูรุนรามในจินตนาการเฮ้ยเอ้ย โดนลามคำพูดไงพี่ต้องเข้าใจ โอ้ เหี้ยเลย พ่อมึงคิดได้ไงไอ้เฮีย แค่มึงพูดครับมึงก็โดนลามไม่รู้อ่ะพี่ หลักฐานฝั่งกูมีหมดแล้วนะดิสไหนกูไม่พูดชื่อดิสนะนี่กูบอกมึงนะรักตัวเองอย่าเอาตัวเองไปเป็นหมากให้ใคร แค่บอกคนในทีมงานมึงคิดว่ากูไม่มีเส้นสายเหรอมึงคิดว่ากูมีเงินระดับนี้มึงไม่รู้จักมึงคิดว่ากูไม่รู้จักใครในวงการไงกูไม่ตลกด้วยนะกูบอกไว้ก่อนเห็นมาวาดแฟนอาร์ตให้กูรู้สึกยินดีขอบคุณนะแต่ถ้าจะมาเป็นสายมาปั่นอย่างนี้ไม่สนนะหน้าอินหน้าภูมิไหนกูการที่กูไม่พูดเรื่องบางเรื่อง อย่าเป็นคนอีโก้สูงถ้ารู้ว่าตัวเองผิดก็แค่หยุดจบแยกกันไปแค่นั้นที่อะไรรู้ตัวเองผิดแล้วมานั่งถามข้อไหนล่ะครับ ฟ้องอะไรเฮียทีปั่นทีอันนี้กลับไปอยู่ทีมงานมึงไอ้เฮียทีมงานไอ้เฮียนั่นก็ดีตายห่าสัตว์ส่งงานไปดองแล้วดองอีกเหมือนต่ำกว่า15จะเป็นเยาวชนใช่ไหมครับ15ไหนแล้ว
คำว่าลวนลามเคยเจอกันหรือยังครับ แล้วเป็นลวนลามใครตอนไหนครับคำว่าลวนลามคุณต้องเจอกันนะครับ เช่นคำว่าข่มขืน คุณต้องเคยสัมผัสตัวเขานะครับ ถ้าเป็นแค่แชทเขาเรียกหยอกล้อหรืออะไรก็ได้ทั้งหมดนะครับแต่การที่คุณเอาชื่อผมเอาชื่อช่องอะไรแบบนี้ไปบอกเนี่ยไม่ใช่นะครับอย่ามาอ้างนะครับว่ามันไม่ใช่ถ้ายังคุยไม่รู้เรื่องก็กลับไปอยู่ที่มึงอยู่ไอ้เหี้ยแยกย้ายโอริโอมันก็5 บาทอยู่แล้วป่ะไอ้เหี้ยโอเยอรมันไอ้เหี้ย พี่ลงพันไม่บัลลังก์ CEO พี่ แล้วโอริโอนี่ผมป่ะเนี่ยไม่ใช่ นั่นแค่บอกว่ากูลวนลามทีมงานภาคเสียงนี่กูแบบงงแดกเลยเฮียทำงานร่วมกับเขามา3 ปี 4 ปีงงแดกเลยไม่เคยเจอกันด้วยจ่ายเงินจ้างเขาอย่างเดียวโหแหมอยากเป็นผู้พิทักษ์อยากเป็นโลกแห่งแสงว่างั้นเถอะผมรู้ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะอยากเสือกผมรู้นะว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผมรู้แต่การที่ผมไม่พูดใช่ว่าคุณจะแต่งเรื่องได้ถ้ายังคุยกันไม่ได้เรื่องก็จะแบนออกดิสพูดมาข่มขืนลวนลามไอสัตว์มันต้องมีใบดิมึงเอามาหลักฐานมาดิวันไหนอะเจอกันอะ7 เดือนก่อนเคยเจอไหมกูถามเจอไหม15 เดือนไหน15อะไรหน้ากูก็อยู่บนช่องไอ้ควายแหมไอ้เหี้ยไม่เนียนมาเป็นสายมึงคิดว่ากูไม่มีสายดิสมึงไงความจริงมันอยู่แค่ว่าใครจะโกหกแค่นั้นแหละใครโกหกคนนั้นก็จบกันแค่นั้นไม่เข้าใจนะเหี้ยบางช่องแม่งมึงเห็นเต้ปะเต้แม่งคบกับเด็กอายุเท่าไหร่14-15ไม่เป็นดราม่าไม่เอามาก่อดราม่ากัน อันนี้คือเสียงของพี่บวมเหรอหรือยังไง ใช่ครับผม โอ้ยบวม พี่บวม สลิงแต่แล้วแกก็เริ่มมีคนถามว่าอ้าวทำไมเสียงไม่ตรงทำไมมีรูปแบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะพยายามพูดว่าอ้าวก็เนี่ยรูปกูอยู่ในช่องไงไอ้ควายอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดนั่นแหละ โอ้แต่เขามีเงินขนาดนี้เลย แฟน นะ ค ค ลั รั บบ ของเขาไว้ มีเส้นมี เขา สาย บอกว่าเขามีเงินขนาดนี้เลยนะครับ มีเส้นมีสาย เนี่ยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ก็ ก็ กันนิดนึงครับ ยังไม่เห็นว่าจะมีแบ็คเขาคนไหนทักมาเลย ผมก็เปิดบ้าน ครับ รอต้อนรับอยู่ เห็นบอกว่าแบบมีแบ็คไม่ใช่เหรอผมก็ถามหา เขา แล้ว อาจ เนี่ย จะเบ่งกล้ามอยู่ก็ได้ครับพี่โล เราไล่นะว่าทางในส่วนของคดีตอนเนี้ยเราทำให้เรากำหนดตัวผู้กระทำความผิดในส่วนของน้องผู้หญิงได้ละว่ามี2 คนนะครับทีนี้เราได้ละ2 คนละต่อมามันเกิดปัญหาก็คือไอ้ช่วงหลังจากมีการสลิงแตกแล้วเนี่ย ทีเนี้ยมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือน้องอาการกดดัน เครียด เราต้องยอมรับก่อนว่าเด็กพวกนี้เขาจะมีอาการแพนิคได้ง่าย ครับ ที่ผมทดไว้ว่าเขามีอาการซึมเศร้าเล็กน้อยที่เกิดจากความกังวล ครับผม ที่ก่อตัว อันนั้นที่ตอนที่เราตรวจในช่วงตอนนั้นนะครับทีเนี้ยแล้วด้วยคดีก็เริ่มมันก็ยังลากอยู่ว่ากลายเป็นคดีทางเราทางที่เราเป็นจำเลยโดนตีหนักกว่าแล้วน้องก็แบบไปแล้วก็แบบทำไมคือน้องตอนแรกตั้งใจไปเป็นพยานช่วยช่อง YouTube ช่องนี้แหละ ครับ แล้วน้องก็ไปรับรู้ไงพอไปรับรู้แล้วแบบน้องก็แพนิคว่าทำไมมันกลายเป็นแบบนี้เขาเป็นเหยื่อแท้ๆทำไมเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้ไงเข้าใจทีนี้ก็เลยแพนิคแล้วทีเนี้ยกลายเป็นซึมเศร้ารุนแรงก็คือทำร้ายตัวเองละมาในเมื่อเป็นเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเราก็ต้องยอมรับว่าแบบในส่วนของคดีน้องก็มันก็ต้องไปตามระบบส่วนคดีที่เราโดนตีเราก็ต้องสู้ไปแต่ผมว่าอาจจะต้องโทษตัวเองด้วยแหละที่แบบผมอาจจะเป็นทนายตัวเล็กๆแล้วก็ทำอะไรด้วยแบบตัวคนเดียวแล้วแบบทุนตัวเองผมก็ทำงานหนักเกินไปผมก็แอดมิดช่วงนั้นก็แอดมิดถี่เลยแล้วน้องเขาก็มาเห็นสภาพแล้วแบบเขาก็ยิ่งเครียดไปอีกว่าแบบโอ้ทำไมเรื่องของเขามันกลายเป็นคำอื่นปากอะไรอย่างเงี้ยมีแต่คนมาซวยเรื่องของเขาอะไรเงี้ยก็มันเลยทำให้น้องเนี่ยเครียดหนักทีนี้เรื่องน้องก็เริ่มกรีดแขนตัวเองฆ่าตัวตายก็ประมาณช่วงนั้นน่าจะประมาณครั้งที่6ครั้งที่7นะครับพี่บ่วงรูปที่ผมส่งให้พี่เอาขึ้นได้ไหมมันจะบินไหมคือมันมีรูปที่ทนายเขาส่งให้ผมนะเป็นแบบว่าตอนที่น้องเขาแบบทำลายร่างกายตัวเองแล้วก็ต้องส่งไปที่โรงพยาบาลแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันควรเอาขึ้นไหมเอาเป็นว่ามันมีรูปนะฮะตามที่ทนายเขาบอกส่วนทางฝั่งนู้นเขาก็พยายามคุมซอมบี้ของเขาว่าเฮ้ยเขาถูกกลั่นแกล้งทุกคนต้องช่วยเขานะต้องมาสนับสนุนเขานะอะไรแบบเนี้ยก็คือเขาฟ้องไปด้วยแล้วเขาก็เอาข้อมูลเนี่ยไปไลฟ์ใน YouTube เขาด้วยว่าเขาโดนกลั่นแกล้งอะไรอย่างนี้ให้ไฮป์คนใช่ผมอยากรู้ว่าตอนนั้นเขาดังขนาดไหนเขาไฮป์คนได้ขนาดไหนคนดูเขาเยอะขนาดไหนตอนนี้เขาเป็นก็ตอนนั้นก็หลังจากตรงนั้นเขาก็ซาลงนะซาลงไปเลยแหละแต่เขาก็พยายามคือคีปเขาเรียกว่าคีปคนให้ได้มากที่สุดถามไฮป์ไหมไม่ไฮป์เดี๋ยวผมจะมาเฉลยว่าเขามาไฮป์เอาเงินจากตรงไหนโอเคหลังจากนั้นคือเขาก็เริ่มดิ่งแล้วใช่ไหมไอ้ทางเราดิ่งแล้วอยู่ดีๆก็เกิดช่อง YouTube ขึ้นมาช่องหนึ่ง
ทุกคนพูดตามกันว่าช่องอะไรครับ ไอเรียวบอยอะไรนะป่ะ ใช่ครับผม ช่องอะไรนะพี่ผมไม่ทราบผมไม่ทราบ มันชื่อช่องว่าเรียวบอยอะไรสักอย่างจำได้ว่ามีคำว่าเรียวบอย ระย ช่อง YouTube ช่องเนี้ยเกิดขึ้นมาแล้วก็ไปตีเด็กที่เกมDOS แล้วก็มาโลบอกคือเจาะกลุ่มใหม่ละโอตัดหาเงินไม่ค่อยได้ละก็เปลี่ยน อืม โดยที่เอาพี่บวมเนี่ยเปิดตัวเต็มที่เลย อืม อืม แต่แล้วด้วยเสียงเอกลักษณ์ของเขาไงทุกคนก็จะไปถามว่า พี่ใช่โอตัดตัวปลอมไหมครับ อืม อืม อ่า คือเรียกว่า พี่ เปิด เขา ช่องใหม่ แต่ว่าใช้ อ่า เสียงเดียวกันเลยกับช่องโอตาตัวปลอมมึงไม่ดัดเสียงไม่ทำอะไรกับเสียงซะหน่อยเลย อืม ใช่ครับผม ทีนี้ต่อมาแล้วเราจะทำยังไงล่ะ เพื่อให้คนดูมันเชื่อว่าเขาไม่ใช่โอตัดตัวปลอมที่มีคดีอยู่ ก็คือเหมือนเขาพยายามจะหลอกคนดู ใช่ครับผม แล้วเขาทำยังไง แล้ว ฮะ ทำยังไงล่ะคุณเลสจำคลิปน้ำตกได้ไหมคุณเลส จำได้ เขา ครับ รีวิวอยู่คลิปนั้นอ่ะ ก็ คุณเลสช่วยพูดหน่อยได้ไหมเขาพูดประมาณไหนสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าที่ผมจำความไม่ผิดคือเขาเหมือนกับแบบเขาบอกว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนถูกจ้างให้พากย์เสียงแทนใช่ไหมครับผมใช่ครับ แล้วก็แบบไอ้คนนี้เขาเป็นนักพากย์เอางี้ดีกว่าอืม ฉะนั้น ใช่ครับ เสียง ผม ที่ได้ยินเนี่ยเขาถูกจ้างมา แต่เขาไม่ใช่เจ้าของช่องอะไรประมาณนั้น อ๋อ อ่า ก็คือไม่ปฏิเสธ แต่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของช่องเรียวบอย ส่วนช่องโอตาตัวปลอมเนี่ยคือเป็นเสียงเขาจริง แต่ว่าเขาไม่ใช่เจ้าของช่อง เจ้าของช่องเนี่ยจ้างให้เขาไปพากย์ อืม ใช่ครับผม อันนี้ เห็น คือ เห็น สิ่ง แล้วตรงเนี้ย ที่เขาอ้าง ใช่ครับผมแล้วทีเนี้ยเด็กๆดันเชื่อไงใครไปเถียงนะโดนซอมบี้ลุมเลยนะตรงเนี้ย อืมอ๋อแล้ว ถูกไหม ช่องใหม่ที่เปิด ทีเนี้ย มาช่องเรียวบอยนี่คือดังด้วยมีคนดูเยอะ ดังเลยครับก็ผมเห็นนะคือเห็นเลยที่เห็นกับตานะมีโดเนทเป็นหมื่นนะ โอ้ ผมยังเห็นกับตาเลยเพราะว่าคนที่ส่งมาให้คือน้องบอก พี่ทำไมพวกเราถึงไม่มีใครช่วยเลย แต่ทำไมของทางเขาว่า เนี่ยทำอะไรก็ไม่รู้ทำร้ายพวกเราทำร้ายหนูแล้วทำไมเขาถึงมีแต่คนสนับสนุนนี่คือคำตอบที่น้องเขาถามผม อืม ผมก็ตอบน้องไม่ได้เหมือนกัน แล้วยังไงต่อฮะ ทีเนี้ยน้องก็เลยหนักเลยก็อย่างที่ผมส่งรูปให้พี่บอกแล้วนั้นคือเหตุการณ์ต่อจากตรงนี้นะว่าหลังจากน้องทักมาถามผมก็พูดได้ว่าไม่เป็นไรเราก็ต้องแบกกันไปอะไรแบบเนี้ย แล้วน้องก็คือเครียดทีนี้ก็เป็นไปตามรูปที่ผมส่งให้พี่บวงเลย ผมก็เลยคุยกับแม่น้องว่าแม่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราไม่ไหวแน่ ผมขออนุญาตนำเรื่องเนี้ยเข้าสื่อได้ไหมไม่งั้นเราไม่ไหวแน่ อืม เพราะว่าด้วยหลาย ๆ อย่างด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมมาพูดต้องยอมรับนะว่ามันก็เกินลิมิตของคนหนึงที่จะแบกได้ เราสู้ไม่ไหวอะตัวเล็กเกินเสียงไม่มี ใช่ อืม ใช่ ทุน ครับ ไม่ ผม มี ต้องยอมรับตรงนี้คือ ผมก็เลยแบบพยายามทำทุกทางเนี่ยก็เลยสร้างเพจโลนวูฟลอยเยอร์ขึ้นมาแล้วก็เอาข้อมูลน้องเนี่ยขึ้น โอ้อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นของเพจโลนวูฟเลยไหมฮะ ใช่ครับผมใช่ครับผม ยังไงต่อไงต่อ อืม คือทีเนี้ยหลังจากเอาขึ้นปั๊บเนี่ยสิ่งแรกที่ผมโดนนะซอมบี้ถล่มเพจผมเละเลย อืม ผมก็คือแบบเราก็หวังว่าจะมีใครทักมาขอความช่วยเหลือเราไม่ใช่ มีแต่คนมาสแปมว่าไอ้ทนายเก้มึงจะมาไอ้นี่พี่เขาทำไมอย่างนั้นอย่างเงี้ยเต็มไปหมดแล้วแบบเป็นเด็กทั้งนั้นเลยอะ ครับ อืม นี่คือสิ่งที่เราก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มี FC ที่ค่อนข้างน่ากลัว ฮะเข้าใจ ทีเนี้ยต่อมาคือผมก็เลยคุยกับแม่ว่างั้นผมต้องปล่อยข้อมูลแล้วนะแม่ผมตอนแรกผมพิมพ์ไปแค่แบบข้อมูลบางอย่างใช่ไหม ลงเพจแต่ผมยังไม่ปล่อยทั้งหมดเพราะผมจะลองเซิร์ฟดูก่อนว่าผลตอบรับจะเป็นไง ครับ ทีนี้ผมก็เลยปล่อยหลักฐานที่เป็นแชทบางส่วนออกไป อันนี้ต้องขอบคุณพี่เพจใหญ่ๆทั้งหมดทั้งข่าวสดทั้งไทยรัฐทีวีเพจจ่าพิชิตเพจจบข่าวพี่ข่าวปลดแล้วก็พี่โลฮะอันเนี้ยคือจุดเริ่มต้นที่ผมรวบรวมกลุ่มคนต่างๆมาได้ ทีเนี้ยหลังจากที่เป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยพี่โลเนี่ยเขาก็มาจากได้รู้สึกเหมือนจะมีคนมาติดต่อมาแล้วพี่โลเขาก็ทักมาหาเพจผมว่าทนายอยู่ไหนเดี๋ยวผมขับรถไปหา เชื่อ พี่เขาขับมาหาผมที่บ้านเลยนะแล้วก็พี่โลก็บอกว่าผมเคยทำคดีของน้องมายูลักษณะนี้แหละมีอะไรให้ผมช่วยได้บ้างไหมแล้วก็แชร์ข้อมูลกันแล้วทีนี้พอพี่โลเห็นข้อมูลปุ๊บก็บอกโหมันขนาดนี้เลยเหรอทีเนี้ยก็เลยกระจายข่าวทีเนี้ยพอกระจายข่าวทาง YouTube ต่างๆเนี่ยช่อง YouTube ต่างๆก็เริ่มเข้ามาติดต่อหาผมแล้วทั้ง KRK น้อง KRK นี่เขาก็ขอบคุณน้อง KRK น้องแชมป์ KRK เหมือนกันนะฮะคือน้องแชมป์นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลผมเยอะเหมือนกันแล้วก็ทางน้องดำ ESC คนนี้เขาก็ช่วยผมเยอะเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยพี่ผมรู้จักยูทูบเบอร์เยอะผมเผื่อจะ
ติดต่อใครให้พี่ได้มั่งถ้าพี่อยากได้ข้อมูลของคนกลุ่มเนี้ยเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีคราวนี้คุณเล็กก็มา คุณเล็กก็บอกเดี๋ยวเขาจะทำคลิปบางส่วนที่เกี่ยวกับการวิจารณ์เพื่อที่จะทำให้พวกเหล่าซอมบี้เนี่ยเริ่มตาสว่างว่าแบบเฮ้ยไอคนเนี้ยมันมีอะไรแปลกๆนะมันวีดนะแปลกอะไรแบบเนี้ยที่คุณเล็กทำอะไรอย่างเนี้ยทีเนี้ยคุณโลเขาก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวผมส่งพี่ทนายเหมียวมาช่วยแล้วการเพราะคุณแบกน้ำหนักมามากเกินไปแล้วเขาก็ดุผมนะว่าผมทำเกินตัวไปเยอะก็โดนดุผมก็โดนพี่จ่ากับพี่โลเนี่ยดุว่าทำอะไรเกินตัวก็เราก็ขอบคุณพี่เหมียวพี่ทนายเหมียวแบบโอ้เบาไปเยอะเลยเรื่องการเรื่องคดีอะไรเงี้ยฮะช่วยได้เยอะเลยทีนี้ก็ต่อมานะครับหลังจากที่เราได้กระแสสังคมนู่นนี่นั่นมาแล้วเขาก็โดนทางฝั่งนู้นก็เริ่มโดนตีใช่ไหมเขาก็เริ่มสลิงแตกเริ่มเครียดแล้วผมดันไปได้ข้อมูลจากน้องแชมป์ KRK อีก1 ครั้งอีก1 อันที่แบบเป็นจุดที่เป็นจุดพีคของเขาเลยนะว่าทำไมเขาถึงต้องการปกปิดตัวตนของแชมป์เนี่ยเขาเล่าว่าพี่ทนายผมเคยมีเรื่องกับไอ้นี่ว่ะเนี่ยแล้วผมก็เอารูปให้ดูไอ้2 คนนี้ใช่ไหมบอกใช่ผมรู้จักทั้ง2 คนผลที่เกิดคือที่น้องเอาให้ผมดูในเอกสารให้ผมดูนะก็คือเป็นช่องแชทนี่แหละก็คือน้องแชมป์เนี่ยเขาก็เปิดมาว่าพี่บวมเนี่ยเมื่อก่อนเขาชื่อผ่าตู่สตูดิโอไอ้ที่เราดูกันตอนแรกที่ผมทดไว้พี่บวมครับชื่อผ่าตู่นะแล้วก็ทำละคลิปลักษณะเดียวกับโอตาตัวปลอมนี่แหละเป็นสารเตี้ยแต่ตอนเป็นผ่าตู่เนี่ยเขาจะล่าเด็ก Minecraft เขาจะเล่นไปที่เด็ก Minecraft แล้วทีเนี้ยน้องแชมป์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็โตมาจาก Minecraft ใช่ป่ะครับเขาก็คือเหมือนบิงปะทะคารมกันแชมป์ก็บอกอย่างเงี้ยมึงต่อยกับกูเปล่าแชมป์ก็เลยท้าต่อยไอ้แชมป์ก็บอกว่าต่อยแน่นอนแล้วทีเนี้ยสักพักหนึ่งมันมีเหตุไม่คาดฝันอยู่ดีๆก็มี Facebook ของพี่เหนอครับทักไปหาแชมป์แล้วก็ส่งรูปงานศพบอกว่าพี่บวมตายแล้วก็คือไปท้าต่อยพี่บวมแล้วอยู่ๆพี่เดอก็ส่งรูปไปบอกว่าเอ้ยอันนี้งานศพพี่บวมนะพี่บวมตายแล้วคือแบบว่าไม่อยากต่อยก็คือแบบแกล้งตายเลยตายเลยใช่ What the fuck โอ้โหแม่งดูมีเกิดสัตว์เลยเขาตกใจโดนท้าต่อยตกใจตายเลยครับผมคือจริงๆแล้วไอการท้าต่อยเป็นแค่ดีเทลเล็กๆจริงๆมันมีดีเทลที่ลึกกว่านั้นแต่ปกปิดเอาไว้เดี๋ยวเราจะมาเฉลยทีหลังครับผมแล้วไงต่อทีเนี้ยเราไอทางเนี้ยหลังจากแชมป์ก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวผมช่วยทำคลิปเรื่องน้องเนี่ยโปรโมทเป็นเรื่องภัยสังคมอะไรอย่างนี้ให้นะก็จะมีตอนนี้ก็จะมี2 กำลังหลักคือจันเลสแล้วก็แชมป์ KRK ใช่ไหมที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมาครับทีนี้ทางนู้นเขาโดนตีรัวๆเลยเขาก็เริ่มเครียดเริ่มหลอนทีนี้เขาลิงแตกเริ่มหาคนอีกแล้วเริ่มหาไอ้เนี่ยจำคุณทุกคนจำไอ้7 คนนั้นได้ไหมจำได้ที่มันในไลน์ทีเนี้ยเริ่มเค้นพวกมึงใครปล่อยข้อมูลกูเนี่ยถึงไอ้เรื่องที่กูเคยแกล้งตายเนี่ยอะไรเงี้ย แต่ผมจะพูดลึกไปอีกใน7 คนนั้นมันจะมีอยู่แบ่งเป็นอีก2 ประเภทนะประเภทที่1พวกที่เป็นเพื่อนทางออนไลน์ไม่เคยเจอหน้าไม่เคยเจอหน้าประเภทที่2พวกที่อาศัยอยู่ด้วยกันสนิทเลยครับคือไม่ใช่สนิทนะอยู่กินอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใกล้ชิดใกล้ชิดเรียกว่าใกล้ชิดแล้วกันใช่แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ไอ้นี่มันสลิงแตกทุกวันพวกเขาก็เริ่มสงสัยแล้วสรุปแล้วมึงยังไงกันแน่วะก็ไหนมึงบอกว่ามึงไม่ได้ไปหลอกเขามึงเป็นแฟนกันเลยดูกันได้แต่ทำไมพอเขาตีเขาตีมาเรื่อยๆมึงรับไม่ได้วะมึงสลิงแตกทุกวันเลยแสดงว่ามันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างที่มึงโกหกหรือทำผิดใช่ครับผมทีเนี้ยผมก็ไม่คิดนะว่าอยู่ดีๆก็จะมีบุคคลหนึ่งเขาชื่อว่าลาเตอร์เนี่ยจะเป็นเด็กที่รู้จักพี่บัวมายาวนานที่สุดครับลาเตอร์เนี่ยรู้จักยาวนานเสร็จแล้วเขาก็ติดต่อทักผมมาทางเพจบอกว่าพี่ทนายครับผมขอปรึกษาหน่อยพอดีผมเคยรู้จักคนนี้แล้วอยู่ดีๆไอเนี่ยมันก็มีพฤติกรรมแปลกๆคือรวบรวมคนทุกคนจำคลิปจันเลสที่เป็นอยู่ที่น้ำตกได้ไหมครับผมมันเรียกทุกคนเลยไอ้7 คนนั้นไปที่น้ำตกนั้นแล้วก็ถามว่าใครปล่อยข้อมูลมันโอ้โหเป็นแบบว่าหนังแล้วทำไมต้องไปถามที่น้ำตกนะครับต้องถามที่บ้านไม่ได้เหรอก็มันหลอกว่าเป็นทริปไปเที่ยวแต่จริงๆแล้วเป็นการหาว่าใครเป็นคนปล่อยแล้วด้วยใช้เหตุผลตรงเนี้ยแล้วก็ทำคลิปน้ำตกขึ้นมาคือหาว่าใครเป็นหนอนใช่ครับผมซึ่งจริงๆเป็นหนอนทุกคนตอนนั้นยังไม่ทุกคนทุกคนได้ข้อมูลไม่ตรงกัน
รู้แค่ว่าอ้าวมึงไปมีปัญหาแต่ว่ามึงบอกมึงโดนใส่ร้าย อืม อะไรแบบนี้ไม่ใช่ทุกคน ครับ ที่จะรู้ข้อมูล คือทุกคนรู้ข้อมูลไม่เหมือนกัน ผมจะให้ข้อสังเกตข้อหนึ่งสำหรับพวกที่มีพฤติกรรมแบบเนี้ย มันจะโกหกแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันก็ไปเรื่อยอ่ะ ใช่มันจะโกหกคนนี้เรื่องนี้คนนี้เรื่องนี้อีกคนนี้อีกเรื่องนึง แต่อันเนี้ย ที ต้ เนี้ อง ย บอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็ฉลาด เพราะว่าพอมันโกหก7 คน7 เรื่องอ่ะถ้ามีเรื่องไหนหลุดออกมา มันก็รู้ว่าใครหลุดไง ใช่ครับผมทีเนี้ยมันก็เลยจำไปที่ลัตเตอร์นะลัตเตอร์ก็เป็นคนหนึ่งใน7 คนเนี้ย ครับ ดันมาบอกว่าผมอยากจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตัวเองเพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย ผมไม่รู้เรื่องเลยเพราะต้องให้พูดตรงๆว่าน้องเนี่ย รู้จักมานานจริง เคยไปเที่ยวเคยไปอะไรจริงแต่ในกลุ่มเนี้ยเขาไม่ได้เกี่ยวพันในกลุ่มนี้ไงคือเขาก็แบบใช้ชีวิตเป็นเด็กที่ค่อนข้างแตะหญ้า อืม เขาก็เลยจะรู้ รู้จัก อะไร เผิน อย่างนี้มากกว่าปกติ พอรู้เรื่องตรงนี้มากกว่าปกติเนี่ย แต่เขาก็พูดขึ้นมาทำให้ผมได้คีย์แมนอีกคนนึง เชี่ย ออกมา ครับ ตัวละครใหม่ คือน้องเอิร์ธสกายแล็กซี่ ครับผม เดี๋ยว น้องเอิร์ธทำอะไรฮะ คือยังไงครับน้องนี่เขามีส่วนเกี่ยวข้องไงกับเรื่องนี้ น้องเอิร์ธสกายแล็กซี่เนี่ย คือคนที่อาศัยอยู่กับพี่บวมกับครอบครัว ครับ เลย ครับ ทีเนี้ยไอ้2 คนนี้มาใช่ไหมผมก็เลยศึกษาพี่ทนายเหมียวว่าเอ้ยพี่เหมียวเอาไงจะคุยกับมันไหม ครับ พี่เขาก็บอกให้มันพิสูจน์ตัวเอง ให้มันมาคุยกันที่สำนักงานพี่สรุปมาว่ะ ครับ พอเขามาปุ๊บลัตเตอร์เชื่อผมนู่นนี่นั่นมีเหตุการณ์สลิงแตกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายก็ได้คุยกับเจ้าน้องเอิร์ธก็ถามว่าเองเป็นยูทูบเบอร์ตั้ง2 ล้านซับทำไมไปอยู่คนแบบนี้วะ ครับ เขาก็เลยบอกว่าเขารู้จักกับครอบครัวเนี้ยมานานแล้ว แล้วก็มีคนเนี่ยฝากฝังพี่บวมเนี่ยให้ดูแลเขาบอกว่า เมื่อถึงครบกำหนดอายุ18 ปีจะต้องพาน้องเขาเนี่ยไปรับมรดกที่ญี่ปุ่น What ใครพาใครไปนะครับ พาเอิร์ธไปรับมรดกที่ญี่ปุ่น คือใครเป็นคนพาครับ พี่บวมต้องพาเอิร์ธ พี่ ไป บว รั ม บมรดกที่ พี่ ญี่ บว ปุ่ ม น พาไปครับ เพราะพี่บวมเนี่ยได้รับคำสั่งจากเจ้ามรดกว่าให้ดูแลน้องเอิร์ธเนี่ยเบียดดั่งน้องชาย แล้วจะพาไปรับมรดกที่ญี่ปุ่นตอนอายุครบ18 ปี ประโยคเหล่านี้ใครเป็นคนกล่าวนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลย คนเนี้ยทุกคนจำรูปทากิคุงมิซึฮะได้ไหม ทากิคุงมิซึฮะจำได้ เด็กญี่ปุ่น ทากิคุงมิซึฮะเนี่ยคือพี่ต้นผ่าตูดสตูดิโอรุ่นที่ 1 อ๋อ อ๋อจริงๆผ่าตูดสตูดิโอไม่ใช่ของโอตาตัวปลอมตั้งแต่แรก ใช่เป็นของพี่ต้นผ่าตูดสตูดิโอเป็นผ่าตูดรุ่นที่ 1 แล้ว พี่ต้น โอ เนี่ย ตาตัวปลอมเขาไปได้ผ่าตูดสตูดิโอมาได้ไงอะครับ ก็ต้องพูดก่อนว่าChannel Skylaxy เนี่ยเขาก็เป็นยูทูบเบอร์ Minecraft ใช่ไหม ครับ แล้วจำได้ไหมว่าผ่าตูดสตูดิโอเมื่อก่อนล่าคนกลุ่มไหนมาทำสาร ห เตี้ น้าย ไมค์ครับ ครับ เห็นจุดเชื่อมโยงใช่ไหมฮะ แล้วทีเนี้ยพี่ต้นผ่าตูดเนี่ยผมต้องพูดก่อนนะครับ เขาเป็นคนที่หล่อรวย มีอำนาจ มีบารมีนะครับ แต่ชอบเด็กคอสเพลย์อายุน้อย เอาก็คืออายุน้อยนี่หมายถึงว่าต่ำกว่า 18 ใช่แต่แล้วอยู่ดีๆเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยพี่ต้นเขาก็ตายไปเฉยๆบอกว่าไปทำธุรกิจที่ญี่ปุ่นแล้วก็ตาย ตายจริง ๆ คือตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว อีกอย่าง ผ ห ม นึ่ง ขออนุญาตถามคำถามแทนช่องแชทหล่อรวย มีอำนาจบารมี ประโยคเหล่านี้ใครพูดครับ นี่คือคำพูดของพี่ต้นผ่าตูดครับผม พูดถึงตัวเองนะ พี่ต้นผ่าตูด ก็คือ พูด พี่ต้น เองพูดยก พูดอวย ตัวเอง ตัวเอง ใช่พูดถึงตัวเอง โอเคค ใน รับ สมัยนั้นนะ เยี่ยม ใน เลย สมัยนั้นนะ เยี่ยม หมดคำถามครับ เชิญครับ ทีเนี้ยหลังจากที่ตอนนี้พี่ต้นเสียชีวิตใช่ไหมก็เลยทิ้งพินัยกรรมไว้ให้พี่บวมบอกว่าเนี่ยมีน้องชายคนนึงเขาเคยส่งเพลง Sparkle เพลง Sparkle เป็น OST ของ Animation Your Name ครับ ทำให้เขาซึ้งใจมาก สมบัติ ถ้าหากเขาเป็นอะไรไปช่วยดูแลเด็กคนนี้หน่อยก็คือน้องเอิร์ธนี่แหละ อ๋อ ครับ โอเค เห็นแล้วใช่ไหมทีเนี้ยก็ทำไมเอิร์ธถึงได้ไปเขา ครับ ทีนี้ ผม ก็เลยถามจริงว่าแล้วทำไมออกมา แล้วทำไมถึงออกมาพร้อมลัตเตอร์ ก็บอกว่าทีเนี้ยหลังจากที่คลิปจาเลสและคลิปของแชมป์ KRK เนี่ยมันออกไปเนี่ยมันทำให้พวกเขาเกิดข้อสงสัยข้อกังขาเขาก็เริ่มสงสัยหาความจริงว่าสรุปยังไง ผมก็เลยถามว่าแล้วพวกหนูได้ข้อเท็จจริงจากฝั่งนู้นยังไง ครับ ทางเอิร์ธกับลัตเตอร์เขาก็บอกว่าฝั่งนู้นเขาอ้างว่าพวกเขาถูกกลั่นแกล้ง ถูกใส่ร้าย ถูกโจมตี เพราะว่าผู้หญิงคนนี้สมยอมกับเขาแบบเหมือนอยากได้เขาเป็นผัวแล้วไม่ยอมจบ ประมาณนี้แล้วก็บอกว่าอ้าวแล้วน้องก็เลยถามอ้าวแล้วไอ้รูปที่เลือดไอ้นี่กันน่ะ
มันคือยังไงก็บอกเอ้าก็เป็นแฟนกันก็ทำไมจะดูกันไม่ได้ เออ ครับ มาแบบนี้ ผมถามนิดนึง ก็ ตอนนั้นเนี่ยลาเตอร์กับน้องแบงค์เหรอฮะเขาอายุเท่าไหร่ครับตอ เอิ น ร์ธ นั้น เอิร์ธครับ อ๋อเอิร์ธ ตอนที่มาเจอผมก็20 กว่าแล้วครับ20 กว่ากันแล้ว เอาแสดงว่าเขาได้มรดกแล้วเหรอฮะ พี่บวงบอกว่าติดโควิดเลยไปเอาไม่ได้ครับผมติดช่วงโควิดเลยไม่ไปเอาไม่ได้ แล้วหมดโควิดก็คือติดคุกต่อเลย หมดเลย ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปฮะ ครับ ไม่แล้วผมสงสัยอย่างหนึ่งก็คือไอรุ่นที่หนึ่งเนี่ยเขาตายจริงไหมฮะ หรือว่าแกล้งตาย เดี๋ยว อีก ผมจะมาเฉลยเพราะมันมีผลในคำพิพากษา อ๋อโอเคเดี๋ยวจะมาเฉลย มันมีผลในคำพิพากษาเดี๋ยวเราจะมาเฉลยเพราะตัวละครยังไม่ อย่าบอกนะว่า ตอนนี้ จงๆ เรา นไม่ เรา รุ่ มา ที่ ไล่ หง กัน อันนี้ เรา คือ มาไล่กันใน รุ่ดาว คำพิพากษาเนี่ยมันมีทั้งหมด4 คนใช่ไหมตอนเนี้ย เขา ผม เปิด มี คำพิพากษา พี่โอม ไหม ตัวจริง อันนี้ ตัวพยานที่อยู่ในคำพิพากษาครับมีอยู่4 คน ครับ ตอนเนี้ยผมมีพี่ต้นผมมีไอคนที่ซื้อ PSP จากโพธิทองอำพันธ์ใช่ไหม อืม ครับ 1 ละผมมีโอมตัวจริง2 ละ ครับ ต่อมาผมได้Earth Galaxy 3 ละยังเหลือคนนึงใช่ไหม ครับ เอาจริงๆทุกอย่างมันชัดหมดแล้วแหละ แต่ว่าเราอยากให้เขาแบบดิ้นไม่หลุดเลย อืม อยาก ครับ ให้เขาเละเลย แป๊บนึงนะครับ อืม เราแฟลชแบ็กก่อนที่เอิร์ธจะมา ครับผม เราย้อนกลับไปคดีเนี่ย ตรงไหน ทำไมมันยืดยาดยาวนาน อืม จนแบบ โอเค อืม ไอ้คดีของน้องเนี่ยต้องพูดก่อนเราเคยเกริดไว้แล้วที่พี่บิ๊กอ่านเนาะมันจะมีกฎหมายพิเศษอยู่ตัวหนึ่งคือพรบคุ้มครองเด็กใช่ไหม ครับ ครับผม พรบคุ้มครองเด็กตัวเนี้ยตามกฎหมายแล้วเนี่ยเขาถือว่ามันเกิดมาจากอนุสัญญา Human Rights ก็คือการคุ้มครองสิทธิเด็ก ครับ จึงเกิดมาเป็นพรบคุ้มครองเด็กนะครับพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเขาจะตีว่าผู้เสียหายคือรัฐ ครับ เข้าใจไหมพอผู้เสียหายเป็นรัฐจะต้องมีเจ้าพนักงานอัยการเข้าเป็นโจทย์ร่วมทุกคดีถ้าใช้พรบนี้ตัวนี้ อ่าฮะ ครับ แล้วทีเนี้ยผมก็เลยกับพี่เหมียวเนี่ยทนายเหมียวเนี่ยก็เลยคุยกันว่ายังไงได้ข้อสรุปว่าวันนี้ผมต้องพูดก่อนว่าเจ้าพนักงานอัยการเนี่ยสอบติดก็ยาก แต่อยู่กันไม่ค่อยทนในส่วนของน้องเนี่ยรู้สึกอัยการลาออกตั้งประมาณ3 คนนะครับมันเลยทำให้ช้า มันก็แปลกจริง ๆ นะอัยการ อ๋อ เปลี่ยน3 คนคดีเดียว อืม ก็เลยทำให้คดีเนี่ยมันยังขึ้นช้ากว่าปกติ เพราะว่าเราต้องเข้าใจด้วยปัญหาการทำงานของสายงานเนาะว่าคนนี้ออกแล้วก็กว่าจะส่งเวรกันใช่ไหม ครับ แล้วต้องมานั่งทำสำนวนอะไรแบบเนี้ยนะ แต่ ครับ พอ อันนี้ ทนายเหมียว คือเหตุผล ส่งทนายเหมียวไปปุ๊บไม่ลาออกแล้ว ก็คดีเดินได้ ก็แปลกดี อืม แปลกดีผมแค่ตั้งข้อสังเกตว่ามันแปลกดี อืม อืม ก็เลยทำให้แล้วก็ประกอบกับอีกส่วนหนึ่งก็คือไอ้ทางคดีที่ศรีสะเกษเนี่ยผมไปชนะมาแล้วไงทีนี้ ครับ พี่บวมเขาก็ร้อนดิ อืม เขาก็ร้อนดิว่าไม่เป็นไปตามแผน อันนี้คือสถานการณ์เราคือตอนนี้เราชนะศาลชั้นต้นแล้วถูกไหม ใช่ครับ อันนี้เราชนะ ไม่ ในส่วนของคดีที่เราเป็นจำเลย อ๋อที่โดนฟ้อง เขาที่เขามาฟ้องว่าแบบไปหมิ่นเขาหาว่าเขานู่นนี่นั่น ที่เขาฟ้องมาเราชนะ อันเนี้ย โอเค หลุดละ อ่า ใช่ใช่ใช่อัน แต่ นี้ ว่าของฝั่งเราฟ้องเขา บไป1 ยังไม่ถึงศาล โอเคโอเค แต่ของเรายังคุยกับอัยการอยู่ที่บอกว่ามันมีการเปลี่ยนผ่านอัยการ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นไรแต่ว่าเขาแจ้งมาว่าพอดีว่ามีเจ้าพนักงานอัยการลาออกไป3 คนไงอย่างที่พี่โลแจ้งให้ทราบว่าก็เลยให้ทนายเหมียวเนี่ยเขาเป็นคนประสานเพราะเราแยกทีมนะตอนนี้ผมลืมบอกว่าแจ้งว่าผมไปทำคดีที่ศรีสะเกษส่วนของสุรินทร์เนี่ยพี่ทนายเหมียวเป็นคน cover เป็น back office ว่าเดี๋ยวเขาจัดการเอง เชี่ย ครับ อันนี้คือตอนนี้คือแบ่ง2 ทีมนะ คือว่าทางท่านทนายเขาก็แบกมาหนักแล้วแล้วค่าใช้จ่ายไปกับกรุงเทพสุรินทร์ผมก็เลยเอางี้ก็ทนายเหมียวก็ไปเลยแล้วกันมีอะไรก็มาเบิกสำนักงาน ครับ ก็ทำไปเลย ให้ทนายเหมียวไปแล้วตอนนั้นก็เหมือนท่านทนายหมาป่าก็โดนกดดันมาพูดจาแบบมีแบ็คนะนู่นนี่ก็อย่างที่คุณได้ยินในคลิปเสียง อืม ผมก็เลยฝากทนายเหมียวไปแจ้งว่า เอางี้ผู้ชกผมไม่ต้องเป็นพี่บวม มึงเอาแบ็คมึงมาเลยแบ็คมึงเป็นใครมึงมาเลย ก็ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ยังไม่เห็นมีใครมา จนเข้าคุกไปแล้วนะ อืม ก็ ครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็ตั้งแต่ทนายเหมียวไปทำก็ราบรื่นดีนะครับ อืม ก็ อ่าทีนี้ เพราะว่าเห็นว่าท่านทนายหมาป่าเขาแบกรับภาระค่าใช้จ่ายมาก็เยอะแล้วก็เลยแบบให้ทนายเหมียวไปทำเป็นหลักเลยแล้วกันที่สุรินทร์จะได้มาเบิกที่สำนักงานง่ายเชิญต่อเลย แล้วทีเนี้ยในส่วนของผมที่คุณโรแจ้งว่าพี่เหมียวเขาก็ประสานเราเป็นแบ่งเป็น2 ทีม คือพี่เหมียวเขาก็จะเป็นแบ็กออฟฟิศในส่วนของทางคดีน้องผู้หญิง ครับ ก็คือแบบคอยดีลกับทางเจ้าพนักงานให้ ส่วนผมก็ไปตีฝั่งนู้นชนะมา ครับ ทีเนี้ยทางพี่เหมียวก็แจ้งว่าเดี๋ยวเนี่ยกำหนดขึ้นศาลมาแล้วนะคดีผู้หญิงขึ้นละ แต่เป็นนัดไก่นะ
นักไก่เกลีย แต่เผอิญมันมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ซึ่งก็คือ วันก่อนขึ้นศาล1 วัน อยู่ดีๆก็มีรถตู้คันหนึ่งมาอยู่ที่บ้านน้องผู้หญิง ในรถตู้มีใคร แล้วเปิดออกมาเป็นกลุ่มคน BMI เกินประมาณ5 คน เชี่ยเป็นคนบวม5 คน มีไม่เกินมากแค่ไหนครับ50 75 ก็เกือบ100 โลอยู่ครับเป็น100 โลอะครับ มา5 คนเหรอ 5 คน เฉพาะผู้โดยสาร5 คนเนี่ยขนมานี่คือเกินครึ่งตัน เชี่ แล้ ย วยางแตกไหมฮะ ยางเป็นไง น่าจะแบนอยู่นะครับ แต่อันเนี้ยคือผมก็ไม่ทราบว่าวันนั้นน้อง ครับ เจอเพราะผมไปทำภารกิจอยู่เดี๋ยวผมค่อยแจ้ง ครับ คือหลังจากที่คดีน้องขึ้นใช่ไหมก่อนวันขึ้นศาล1 วัน ตอนนั้นน้องก็กำลังที่จะแบบอาการดีขึ้นเพราะว่าด้วยพอมีคนมาช่วย น้องก็เห็นแบบมีกำลังใจที่จะไปต่ออะ ครับ น้องก็แบบสภาพจิตใจก็แบบที่ฆ่าตัวตายไป22 ครั้งมันก็ดีขึ้น ดีขึ้นโอ้โหนับจำนวนด้วย ผมจำได้เพราะผมเบิกในศาลไง ต้องพูด เพราะมันจะต้องตามใบรักษาของแพทย์ไงผมก็เลยจำได้ คืออาการพวกเนี้ยพอมีการแบบพยายามจะย้ายเซิร์ฟอ่ะมันก็ต้องไปโรงพยาบาลมันก็จะมีเรคคอร์ดหมดฉะนั้นก็มันก็จะรู้ว่ากี่ครั้ง เชี่ยทำไป22 ครั้งนี่แม่งหนักหน่วงมากพี่จิตใจมันโดนเลยบ้างวะมึงต้องมานั่งแบบโอ้ ก็อย่างที่บอกครับก็เขาก็เบ่งกล้ามใส่เยอะอะ คือเขาได้บอกรายละเอียดไหมว่าตอนที่คนที่นั่งรถตู้มาหาเนี่ยมาเจอกันแล้วเขาพูดอะไรบ้าง ก็ น้องเขาได้เล่าไหม หลังจากนั้นนะครับ คือตอนนั้นผมพูดก่อนนะ ผมพาน้องสกายแล็กซี่กลับบ้านที่เชียงรายเพื่อที่จะปรับความเข้าใจกับครอบครัวว่าน้องไปเจออะไรมาอย่าโกรธน้องนะอะไรนู่นนี่นั่น แต่ในส่วนเนี้ยผมอาจจะเล่าแตะได้ไม่หมด เพราะว่ามันจะไปอยู่ในคดีของน้องนะครับ ต่อมาก็คือหลังจากที่พวกนี้ลุกออกมาใช่ไหมคือสิ่งหนึ่งที่คนพวกนี้พูดขึ้นมาเขาพูดมาว่ากับตัวน้องเลยนะครับ เขาพูดว่าจะอะไรกันนักกันหนาแค่ดูนมดูหีกันน่ะพวกมึงจะฟ้องทำไมฟ้องไปพวกมึงก็แพ้เนี่ยกูจะดูซิไอ้พวกเนี้ยไอ้ทนายหมาป่าเนี่ยแล้วก็ไอ้แฮชแท็กอีสปอร์ตเนี่ยจะทำไม่ได้สักกี่น้ำเดี๋ยวเจอกันถ้าแพ้ขึ้นมานะกูจะฟ้องกลับให้หมดเลยนี่คือสิ่งที่น้องจำได้แล้วก็อยู่ในตัวน้องเลยผมขอ correct ประโยคนี้ครับประโยคที่ผมจำแม่นแฮชแท็กมันจะมีเงินสักเท่าไหร่กันมันจะช่วยพวกมึงไปได้สักกี่น้ำผมขออนุญาตใช้พื้นที่สื่อตรงนี้นะครับฝากไปถึงท่านที่พูดประโยคนี้ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นท่านไหนมีเงินหรือเปล่าไม่รู้แต่ติดคุกไปแล้วถ้าท่านเก่งจริงยิ่งใหญ่จริงไปเอามันออกมาชกกับผมต่อได้อันนี้คือผมก็เลยทีเนี้ยน้องก็เลยโทรมาหาผมแล้วผมก็เลยที่โทรหาพี่ทนายเนี่ยเพราะว่าผมอยู่เชียงรายไงผมลงมาไม่ทันอยู่แล้วพี่เข้าใจฟีลไหมแบบว่ากูจะวาร์ปมาก็ไม่ได้ทีนี้พี่ทนายก็เลยทำการพาน้องแจ้งความแล้วก็ทำถอนประกันในพวกจำเลยพวกเนี้ยต่อไปซึ่งแต่ผมก็เห็นใจนะศาลเขาก็เมตตานะบอกว่างั้นก็ไม่ถอนประกันแต่ห้ามเข้าใกล้บ้านน้องอีกอันนี้คือคำสั่งศาลนะเขาเนี่ยถามเล็กๆครับแทรกคือไอเหตุการณ์ที่มีคนอ้วน5 คนเนี่ยมาพูดจาหมากับน้องเขาที่บ้านเนี่ยคือไงมันลงมาแล้วแม่งก็พูดแล้วแม่งก็ขึ้นรถกลับบ้านมาเงี้ยแบบหน้าที่ไม่มีแค่นี้มันทำอะไรบ้างการพยายามจะพูดคุยแล้วแบบน้องก็บอกกลับไปก็มีการโต้เถียงกันขึ้นมาครับตามที่น้องเล่านะน้องก็ไล่กลับบอกต้องเข้าใจว่าอยู่ดีๆมีคนแบบเนี้ยใครก็ไม่รู้มันอยู่หน้าบ้านก็ต้องไล่ถูกไหมก็ไม่ได้ก็แค่ไล่แค่นั้นก็จบใช่แล้วก็อีกอย่างก็คือน้องก็เคยเห็นหน้าพวกนี้ก็รู้ว่าเป็นใครแล้วทำไมคือด้วยพฤติกรรมอีกวันเดียวเจอกันที่ศาลซึ่งศาลเป็นที่กลางอยู่แล้วคุณจะมาแบบทำแบบนี้ทำไมข่มขู่ก็แบบว่าต้องการแบบเบ่งกล้าบางที่ทนายบอกก็อันนี้ที่เขาอ้างกับศาลเขาบอกว่าเขาไปเพื่อไก่เกลี่ยนะผมภาษาทางการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานน่าจะโดนเพิ่มเชี่ยทีนี้ศาลท่านมองว่ามันเป็นการเหมือนทะเลาะกันแล้วก็ทางนู้นเขาก็ยอมกลับโดยดีก็เลยเป็นการสั่งให้ห้ามเข้าใกล้บริเวณแทนแล้วก็เป็นการตักเตือนว่าถ้าทำอีกก็จะถอนประกันถ้าผมจำคำสั่งศาลไม่ผิดนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะวันนั้นคนที่ทนายเหมียวทำผมอยู่เชียงรายไงทีนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกระบวนการพิจารณาแล้วคือศาลผมยอมรับนะศาลใจดีมากนะถ้าศาลสั่งไกล่เกลี่ยทั้ง3 ครั้งนะแต่ทุกครั้งพวกผมไม่เคยได้พูดเลยผมไม่ได้พูดเลยนะคืออีกฝั่งเขาพูดใส่ตลอดปกติแล้วเนี่ยทนายความเนี่ยเราจะต้องถ้าเราสมมติเราเป็นฝั่งจำเลยเราก็ต้องพูดให้โจทย์โอเคกับเราถูกไหมครับแต่สิ่งที่ผมเจอในห้องพิจารณาทุกครั้งนะ
คำตอบที่ผมได้อ่ะ คือทางฝั่งนู้นอ่ะเขาขอจ่ายเยียวยาน้อง 10,000 บาท แล้วก็ต้องลบประวัติของพวกเขาออกจากอินเทอร์เน็ตให้หมด ห้ามพูดถึง ห้ามมีอะไรที่กล่าวถึงพวกเขา แล้วก็ทุกอย่างจะต้องจบที่นี่ห้ามพูดถึงต่อ ผมถามว่าถ้าคุณเป็นทนายความคุณจะไปต่อ หรือคุณจะทำยังไงกับข้อเสนอพวกทุกครั้ง มันก็ต้องปัดตกใช่ไหม ข้อเสนอแบบว่ามีแต่มึงได้คนเดียวเลยอ่ะทำไมมึงได้คนเดียวอ่ะ ทั้ง ก็ ที่ นี่ เป็น ครับ คนมากระท ที่ผมถึงได้บอกศาลถึงได้เจรจาตั้ง3 ครั้ง แต่ทั้ง3 ครั้งก็เหมือนเดิม แล้วผมไม่ได้พูดอะไรเลย ผมกับทนายหมาป่า2 คนน่ะพูดแล้วอ่ะมึงจะทำไมอ่ะกูใช้สิทธิผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทนายในคดีอ่ะกูพูดอ่ะมึงจะทำไม พูดแล้วอ่ะ แต่ว่านี่เขาน่าจะไม่ได้ยินเขาอยู่ในคุก คืออันนี้คือพูดในกรณีว่าลักษณะเนี้ยนี่คือการต่อรองนะการต่อรองในคดีว่ามันทำให้เคสเนี้ยมันเลยต้องไปต่อขั้นสู่การสืบพยาน ครับ ต่อมาก็คือก็นั่นแหละ คุณทุกคนจำได้ไหมมันยังขาดตัวละครอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหม ตัวไหนฮะ ตัวที่ 4 ตอนนี้ผมมันมีอยู่4ใช่ไหมแต่ผมได้มา3ครับ ต่อมาวันนั้นช่วงนั้นตอนที่ผมกำลังจัดการแล้วก็อยู่ที่ทางเชียงใหม่เนี่ยพอดีผมเนี่ยมีญาติอยู่แถวๆนั้นก็ที่คุยกับพี่เหมียวที่แบ่งเป็นทีมกันผมก็เลยไปจัดการเรื่องหลังบ้านให้กับทางน้องสกายแล็กซี่ก็เลยพบว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่เยอะ แต่ตรงนี้ผมจะไม่ขอพูดถึงเพราะว่ามันเป็นคดีของพี่ทนายเหมียวเขาผมจะไม่ขอแตะแล้วกัน แต่เอาเป็นว่าน้องเนี่ยจากการที่ไปอยู่กับทางกลุ่มเนี้ยทำให้ตัวน้องเนี่ยมีหนี้ติดตัวมาถึง2 ล้านบาทประมาณ2 ล้านบาทจากหนี้ภาษากรได้ยังไงผมไม่ขอพูดถึงใช่ครับผมครับ เดี๋ยวผมเล่าอันนี้ของสำนักงานเราเดี๋ยวเราเล่าคือหลังจากตรงนี้คือผมพูดก่อนว่าตอนนี้ผมก็ดูแบ็กออฟฟิศแล้วก็ส่งข้อมูลต่อให้ทางพี่ทนายเนี่ยเขารับผิดชอบในส่วนคดีตรงนี้โดยตรงเนาะก็จะต้องแบ่งว่าผมเป็นอันนี้คือผมเป็นเหมือนกับเป็นแบ็กออฟฟิศให้เขาส่วนเขาเป็นเชิงลุกต่อมาหลังจากที่จัดการให้น้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วปรับความเข้าใจน้องได้กลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วเนี่ยน้องเขาก็เลยไอตัวโจ๊กเกอร์ผมมาอีกแล้วไอลัตเตอร์พี่ทนายครับมีคนอยากคุยกับพี่ครับคือเป็นคนที่4เหรอใช่ครับผมก็ถามเขาเป็นใครบอกเขาเป็นพระครับผมคนที่4เป็นพระใช่ครับผมมาเกี่ยวอะไรกับตอนที่อยู่ที่นี้ไม่ใช่พระบอยใช่ไหมผมว่าไปดูคำพิพากษาได้เลยเป็นพระจริงๆเป็นพระตั้งแต่ก่อนที่อยู่ในกลุ่มหรือว่าอยู่ในกลุ่มแล้วสำนึกผิดเลยไปบวชอยู่ในกลุ่มแล้วออกมาเป็นพระโอเคโอเคเข้าใจก็คือตอนแรกก็บอกทำไมมาคุยไม่ได้พอดีเขาบิณฑบาตอยู่ครับผมก็ชิบหายแล้วเอาตัวอะไรมาให้กูอีกเนี่ยครับก็เลยได้คุยพอคุยปั๊บทุกคนจำพี่ต้นได้ไหมพี่ต้นรุ่นที่1ที่เป็นคนญี่ปุ่นพี่ต้นรุ่นที่1ใช่ป่ะที่ฝากมรดกเอาไว้ใช่พี่ต้นเนี่ยเขาสนิทกับพระคนเนี้ยเมื่อก่อนก็คืออยู่ในกลุ่มนี้แหละแล้วมีหน้าที่คอยเป็นคนไปหารูปลับเฉพาะของแต่ละคนตามคำสั่งที่ได้รับมาเชี่ยคือก่อนที่จะมาเป็นพระเนี่ยรับคำสั่งมีคำสั่งมาบอกว่าชอบน้องคนนี้ไปหาของลับน้องคนนี้มาให้หน่อย what ใช่ครับอาชีพเหี้ยอะไรวะเนี่ยหน้าที่มันโคตรเหี้ยเลยลองเทียบสิ่งที่ผมพูดและคดีที่เราอยู่กันใน Discord เราอยู่กันใน Discord แล้วผมบอกว่าเฮ้ยพี่บิ๊กสมมุติพี่บิ๊กเป็นคนนั้นพี่บิ๊กผมอยากดูกระเจียวพี่บวงทำไงก็ได้ไปหลอกถ่ายรูปกระเจียวพี่บวงมาดูหน่อยอย่างนี้เหรอประมาณนั้นครับผมแล้วพี่บิ๊กก็รับเรื่องแล้วก็มาหลอกผมก็ทำทุกวิถีทางในการเอารูปให้ได้ต้องเอากระเจียวไปให้หัวหน้าให้ได้มิชชั่นมาแล้วใช่ครับผมมึงแต่จากอันนี้คือที่พี่โลพูดเนี่ยมันจะเป็นการเขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่าเป็นโรลเพลย์แต่หลักฐานจริงจะเป็นแชทก็คือพยายามไปตลอดมาจริงๆใช่ซึ่งผมก็เลยบอกขอดูแชทหน่อยครับพระก็เปิดแชทให้ผมดูพระยอมสรุปไปมาคือพอสรุปเนี่ยปุ๊บผมดูแชทผมก็เกิดข้อสงสัยว่าทำไมวิธีการและพฤติกรรมเนี่ยมันเหมือนกับที่น้องโดนเลยวะเหมือนกันทุกอย่างเลยใช่แชทมันแปลกๆแล้วก็ใช่ครับผมแล้วก็มันจะมีอยู่แชทหนึ่งแชทเนี้ยจะเป็นแชทที่เอาไว้สั่งงานพระโดยเฉพาะพี่ต้นเป็นคนสั่งโดยตรงเผอิญผมมีข้อสงสัยข้อนึงผมเลยถามว่าทำไมแชทนี้ถึงมี3ตัวตนคุยกับพระครับผมมีใครบ้างครับมีพี่ต้นพี่บวมพี่เหนอ
คือเป็นแชทกลุ่ม อ้าวทำไมถึงมี3 คนน่ะ คือใช้ Facebook เฟซเดียวคุยกับคนคนเดียวนะแสดงว่า ครับ ทุกคนต้องรู้รหัสและใช้ร่วมกันได้ อ๋อ ถูก คือ ไหม เป็นแชท Facebook ใช่ 2 ไม่ใช่แช ใช่ ทกลุ่ม แต่ว่า ไม่ ไอ้ ใช่แชทกลุ่ม Facebook ครับ ที่มาคุยกับพระเนี่ย ก็คือบอกว่า เฮ้ย วันนี้บวงมาคุยนะพระ อีก ใช่ วัน ครับผม อีกวันหนึ่ง เห็ บ น อก ไหม เอ้ย บิ๊กมาคุยนะพระ อีกวันหนึ่งบอก เอ้ย นี่จันเลสนะ ใช่ครับ พระ ผม พ เป็ ระ น ก็ ลัก เลย ษณะนั้นครับผม พระเลยเริ่มงงแล้ว โอเค พระไม่งงครับ เพราะว่า า พระรู้อยู่แล้วว่าอ๋อแชทเนี้ย อ๋อ คน ใครเป็น ที่ ใคร จะเข้ามาใช้ได้มีใครบ้าง โอ้ โอเค เชื่อว่าเป็นข้างวงในสุดแล้วอะไอ้พระเนี่ย เออ แต่ เพราะ แล้ว ฉะนั้ ผ น ม พ ก็เล ระ ย ก็ ถาม เลยต้อง อ้าว เลื แล้ อ ว กระหว่างกลับไปจำวัดกับไปเรือนจำ มีระหว่าง วัดกับเรือนจำต้องเลือกนะ แต่ผมก็เลยถามว่าอ้าวแล้วทำไมพระต้องทำล่ะ ในเมื่อมันเป็นแบบเนี้ยมันก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าสิ่งที่ทำมันไม่ถูกไม่ใช่หรอ ครับ พระเขาก็บอกว่าผมโดนพี่ต้นน่ะสั่งครับเพราะพี่ต้นเขามีอำนาจเขาจะทำร้ายผมถ้าผมไม่ทำ เพราะว่าพี่ต้นเขาเคลม คือถ้าใครจำ อ่า ได้ พี่ต้นค ใช่ นญี่ปุ่น ครับ ที่ทิ้งมรดกไว้เนี่ย เคลมว่าเป็นคน ใช่ ที่หน้าตา ใช่ ดี ครับ รวย ผม แล้วก็มีอำนาจ เขาก็ เยี่ยม ก ไป ลั เล ว ย ใช่ครับผม เจียมเลย อ่า อ่า แต่แค่ชอบเด็ก คอสเพย์ ครับ อายุ ผม ต่ำกว่า เขา เฉย ชอบเด็ก เป็นข้อเสียเล็กๆน้อย อืม ทีเนี้ยผมก็ได้ครบ4 คนแล้วใช่ไหมคราวนี้ก็จบละในส่วนเนี้ยคือเราพร้อมที่จะลุยเต็มที่ละ ขอเสริมตรงนี้นิดนึง ๆ ครับพี่ จริง ๆ ไอ้หมดเนี่ย ถ้ามันคนละคนกันหมดเลยอ่ะเผลอๆโดนข้อหาอ้างยี่นะ ใช่ครับ ประเด็นคือแม่งเป็นคนเดียวกัน อ๋อ คือถ้าแม่งคนละคนกันหมดจริงๆอ่ะเผลอๆโดนอ้างยี่ซ่องโจรละเพราะว่ามีแบ่งงานกันทำแล้วก็เพื่อจุดประสงค์ที่มันผิดกฎหมาย โอ้ แต่ว่า อ้างยี่มันขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ อ้างยี่ ถึจะโดน โทษสูงสุดประหารชีวิตเลย จำน ไม่ วน หมาย ค ถึ น งว่า ต้องเป็น ต้องมีคนกี่คน ไม่ใช่อ้างยี่เนี่ยมันในข้อกฎหมายคือจะต้องเป็นมีลักษณะเป็นสมาคมลับครับ มันจะต้องมีแบบมีหัวหน้าผู้กระท ใช่ ำอะไรแบบนี้มันคือไม่ มันคือ ไม่ได้ดู organized จำนวน crime หลัก ครับ ดูพฤ มัน ติก คื ร อ รมเป็นหลัก organized ครับ crime อะ อ๋อ ซึ่งอันเนี้ยมันมีหัวหน้า มีคนสั่งการ มีลูกน้อง มีคนแบบออกไปทำชั่วไปพยายามจะขอดูเจียวพี่บวงเอามาให้หัวหน้าดู อันนี้มันถ้ามีการแบ่งงานกันทำเป็นสายงานอย่างเงี้ย เข้าอ้างยี่ แต่พอดีมันไม่ได้มีสายงานจริงไงมันเป็นแบบร่างแยก อ้างยี่ถ้าเป็นภาษาคนปกติก็คือแก๊ง องค์กรอาชญากรรม องค์กรอาชญากรรมอ่ะ สรุปแล้วเนี่ยพอทีเนี้ยเราก็ได้ครบตัวหมากของเราครบละแล้วครบองค์ประกอบละ เราพร้อมขึ้นศาลละ ทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็เหลืออย่างเดียวเหลือตีอย่างเดียวละไม่แคร์ละ เพราะเรายังไงก็ตายอยู่แล้วผมกะอยู่แล้วว่าคุยกับทางพี่ทนายเหมียวกับทางคุณโลแล้วว่าโอ้ยหลักฐานที่เราบิงเนี่ยไงก็ตายคาครอบขอให้มันยอมสู้เถอะแล้วเขาก็ยอมสู้จริง ซึ่งในวันพิจารณาเนี่ยวันนั้นน่ะก็ศาลท่านก็ยังเมตตานะผมพูดตรงๆนะศาลท่านก็ยังเมตตาจำเลยทั้ง2 คนนะ ครับ ท่านพูดมาวันนั้นนะผมมาเบิกความตั้งแต่9 โมงจนถึง4 ทุ่มคนเดียววันเดียวนะผมขึ้นสืบเพราะว่าพี่ทนายเหนียวบอกเดี๋ยวเอาไปคนไปหาข้อมูลมาได้เราโซโล่เลยแล้วเดี๋ยวเขารอซักค้านจำเลยเราแบ่งหน้าที่กันทำอยู่แล้วทีนี้ผมก็เลยเบิกไปเลย9 โมงจนถึง4 ทุ่มแล้วศาลท่านก็ก่อนจะเลิกศาลท่านก็พูดมาติ่งนึงว่าจำเลยวันเนี้ยศาลก็ฟังมาทั้งวันแล้วจำเลยก็ได้เห็นพยานหลักฐานทุกอย่างหมดแล้วศาลว่าจำเลยไปคิดดีกว่าไหมว่าจะทำยังไงต่ออันนี้เอาพูดตรงๆนะผมมองว่าศาลท่านใจดีนะท่านด้วยวุฒิภาวะด้วยวิชาชีพเขาไม่สามารถที่จะชี้ชัดอะไรได้ แต่ถ้าคือเป็นเราถ้าเราฟังแบบนี้พวกพี่จะรู้สึกยังไง ก็รู้สึกว่าต้องทบทวนตัวเองแล้ว เข้าใจอยู่แล้วว่าศาลเขาไม่สามารถพูดเข้าข้างได้ว่าเฮ้ยจำเลยถ้ามึงไม่สารภาพมึงไม่ยอมเนี่ยมึงแตกแน่นะ มึงควร ไม่ได้ ใช่ถูกว่าศาลได้แต่แบบรับฟังพยานหลักฐานทั้ง2 ฝ่ายแล้วก็ออกคำตัดสินลงมาแต่ว่าจะมาเดินมาบอกว่าเฮ้ยถ้ามึงไม่ยอมเขามึงแตกแน่ เขาพูดไม่ได้ มีสิทธิ์พูดแบบนั้น ใช่ไม่ได้ก็เรียกว่าไกด์เต็มที่แล้ว จรรยาบรรณวิชาชีพพูดแบบนั้นไม่ได้ แต่ แต่ว่ามันก็มีคนฟังไม่เข้าใจเว้ย มันไม่เข้าใจไง มันมีคนไม่เข้าใจ ทีนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ไปต่อ เดี๋ยวผมขอเฉลยอะไรหน่อยพี่ต้นเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณรู้ไหมทำไมพระถึงต้องแตกออกมาจากกลุ่มนี้ เพราะอะไรฮะ ก็คือพระไปรู้ตัวว่าพี่ต้นเนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นร่างปลอม ถูกต้องครับเป็นร่างหนึ่งของพี่บวม ก็คือเป็นแค่อิลูชันที่เสกมาแล้วมันหมดเวลาหรือยังไงครับ พระเข้าไปรู้มาได้ยังไงว่า มันไปโป๊ะเพราะว่าดันไปจีบหญิงคนเดียวกันแล้วมีประเด็นกัน คือพระกับพี่ต้นไปจีบหญิงคนเดียวกัน
ใช่ครับผม แล้ว มัน แล้ เล วย พ แต อก ทะเลาะกัน แล้วรู้ตัวได้ไงฮะว่าพอทะเลาะกันปุ๊บปรากฏว่าเป็น ก็ ผมเริ่ ด้ ม ว ส ย งสัยหลายรอบแล้ว คือแบบว่ามันอีกประเด็นหนึ่งคือผู้หญิงบนโลกนี้มันมีอยู่แค่ 4-5 คนเหรอวะทำไมมันจีบคนเดียวกันบ่อยจังวะ ไม่ก็ต้องผมต้องชี้แจงก่อนว่าในกรณีเนี้ย ด้วยความที่ทางฝั่งนู้นน่ะเขาจะโกหกแต่ละคนแต่ละเรื่องใช่ไหมแล้วสมาชิกตรงเนี้ยมันมีการเปลี่ยนผ่านหมุนเวียนกันตลอด ครับ ก็คือพักดันมาเจอเขาก็ไปคุยกันทำไมพี่ถึงออกจากกลุ่มนี้ อ๋อ ไอ้นี่ก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้สรุปไปมาจนได้ข้อเท็จจริงว่าพี่ต้นเนี่ยก็คือคนนี้เหรอ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาแตกแยกกันออกมา สรุปก็คือมรดกที่ญี่ปุ่นนี้ก็ไม่มี ไอ้หน้าหล่อๆเมื่อกี้ที่เอาขึ้นมาให้ก็ไม่มีตัวตนจริง เป็นรูปที่ไปเอาของคนอื่นมา ครับผมไม่ใช่ไม่ อัน มี นี้ คุณไม่ ว่า มีตัวตนจริง หล่อรวยครัวใหญ่ไม่มีนะอ่ะ เป็นแฟนทอมแลนเซอร์อัพร่างแยกมาเต็ม วิ่งเข้าไปลุมผู้หญิงคนเดียวกันลุมเอิร์ธเทเกอร์ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมขอให้พี่บิ๊กไปเปิดสไลด์อีก3แผ่นที่เหลือหน่อยฮะนี่คือผลของคดีละหลังจากที่เราในเมื่อศาลท่านเตือนแล้วนะศาลท่านก็ไกด์แล้วนะว่าควรจะไปยังไงนี่คือผลของการกระทำของพวกเขา ครับผม ผลของคำพิพากษาคดีครับ โจทย์ที่1นางสาวดอโจทย์ที่2เจ้าพนักงานอัยการจำเลยที่1ที่บอกว่าเจ้าพนักงานต้องเป็นโจทย์ด้วยเสมอ ใช่เพราะว่าเป็นคดีแผ่นดินจำเลยที่1นายเนอร์มันเขียนอย่างนี้เลยเหรอหรือว่าไม่ใช่อันนี้เราสรุปไปเลย ไม่อันนี้คือผมย่อมาอันนี้คดีสมมุติสมมุติจำเลยที่1นายเนอร์จำเลยที่2นายบวมนะฮะจำเลยที่1และ2นั้นได้ร่วมกันใช้ Facebook ที่ปรากฏตามที่โจทย์ที่1และ2กล่าวอ้างซึ่งเป็นไปตามคำเบิกความของพยานโจทย์ทั้ง4ปากและพยานหลักฐานแวดล้อมในหลักฐานแชทการสนทนาระหว่างโจทย์ที่1และจำเลยทั้ง2นั้นปรากฏข้อความดังนี้ที่เป็นเรื่องรสนิยมเกี่ยวกับเซ็กถ้ารับได้พี่ก็โอเคหมดละใส่นมเองไม่ได้หลอกดูขอเลยต่างหากถ่ายมันวนดูซ้ำได้ในบางโอกาสที่เราไม่ได้คอกันก็ยังได้อะไรวะเนี่ยพี่ใส่อินเนอร์หน่อยดิอีกอย่างพี่เป็นคนไม่ค่อยว่างก็ต้องให้ถ่ายให้ดูแหละอยู่ไกลกันคงเย็ดได้ก็ต้องถ่ายให้ดูสรุปโอเคไหมที่ให้ถ่ายแปลกๆที่พี่บอกชอบให้ถ่ายอะไรแปลกๆก็เช่นตบหน้าตัวเองส่งมาให้ดูงี้หรือพี่ไปเจออะไรมาก็อยากให้เราทำแบบนั้นพี่ชอบหาอะไรแปลกๆให้เรายัดเข้าไปคือไม่ใช่แบบเยอะๆนะแค่อันเดียวหรือ2อันตามที่พี่บอกก็พอประมาณนี้ซึ่งเมื่อพิจารณาประกอบกับเอกสารแชทการคุยที่โจทย์ที่1และ2อ้างนำสืบซึ่งปรากฏว่าโจทย์ที่1ได้หลงเชื่อและกระทำการส่งรูปอนาจารของตนไปให้กับจำเลยทั้ง2จริงเหตุเกิดขึ้นจริงตามคำเบิกความของพยานโจทย์ทั้ง4ปากซึ่งเป็นเพื่อนสนิทที่พักอาศัยอยู่ร่วมกันกับจำเลยทั้ง2และเคยร่วมกันทำงานในช่อง YouTube ที่จำเลยที่1และ2นั้นดำเนินการอยู่จริงในส่วนที่จำเลยที่1และ2ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและอ้างว่าไม่ทราบว่าโจทย์ที่1นั้นอายุยังไม่ถึง18ปีนั้นฟังไม่ขึ้นด้วยหลักฐานที่ปรากฏในแชทดังกล่าวที่โจทย์ทั้ง2อ้างนั้นโจทย์ที่1ได้ส่งรูปตารางเรียนปรากฏข้อความว่าเป็นเอกสารของนักเรียนชั้นปีการศึกษามัธยมที่5อีกทั้งยังได้โพสต์บอกอายุของตนเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน2563ซึ่งเป็นโพสต์สาธารณะว่าโจทย์นั้นอายุ17ปีอีกทั้งในระหว่างที่แชทคุยกับโจทย์ที่1ได้ส่งรูปและวิดีโอคลิปว่าตนเองนั้นกำลังอยู่ที่โรงเรียนกำลังทำกิจกรรมต่างๆอยู่ทั้งบางช่วงก็เป็นการถ่ายรูปกิจกรรมที่กระทำให้วันนั้นตอนอยู่ที่โรงเรียนด้วยทำให้คำกล่าวอ้างของจำเลยทั้ง2นั้นไม่อาจรับฟังได้ก็คือชัดเจนว่าคำพูดสิ่งที่เขาพิมพ์ไปเนี่ยมีความแบบล่อแหลมขนาดไหนแล้วก็ยืนยันว่าถ้าพูดในทางกฎหมายเนี่ยคืออันนี้คือชักจูงให้ทำแล้วนะครับก็คือตามตัวบทเลยชักจูงให้ผลิตสื่อลามกเด็กเลยแล้วมาบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ด้วยอันนี้คือหน้าแรกเพราะว่าด้วยตามข้อเท็จจริงเลยนะเห็นหมดเลยนะใช่ไหมว่าให้ทำแบบนั้นให้ทำแบบนี้ตามข้อกฎหมายเป๊ะเลยนะผมไม่มีอันไหนกลั่นแกล้งเลยนะคือเข้าเต็มทุกอันหมดแล้วก็น้องก็ชัดเจนว่าอายุ17ปีแบบสามารถตรวจสอบได้น้องก็บอกว่า17อะไรประมาณนี้2ประเด็นโอเคถูกต้องครับผมสไลด์ต่อไปมาอันนี้คือในส่วนเนี้ยก็จะเป็นอีก2ศาลเนาะก็จะประมาณนี้แล้วก็เนี่ยสไลด์สุดท้ายจะเป็นศาลสุดท้ายที่เพิ่งลงมาอันนี้คือทนายใส่มาให้ก็คืออันแรกศาลชั้นต้นแล้วอันนี้
อุทธรณ์แล้วก็อันนี้ฎีกาเหรอ 1 กับ 2เนี่ยคือชั้นต้นกับอุทธรณ์รวมกันเพราะว่าคำพิพากษามันไม่ได้เปลี่ยนไปครับก็เหมือนเดิม ก็คือขึ้นมากี่ครั้ง ก็ยืน ก็คือทุกอย่างเหมือนเดิมยืนเป๊ะไอ้นั่นก็เถียง ใช่ แบบเดิม ครับ ไอ้เราก็ยืนแบบเดิมแล้วผลคำตัดสินก็เหมือนเดิม ครับ ก่อนที่จะไปฎีกาขออนุญาต ครับ แทรกตรงนี้นิดนึง ครับ คือว่าในคดีโดยปกติแล้วโดยปกตินะมันก็จะมีข้อยกเว้นอยู่แต่ว่าเอาโดยปกติแล้วอ่ะ ครับ ข้อเท็จจริงจบที่ศาลชั้นต้น อุทธรณ์ฎีกาสู้กันด้วยข้อกฎหมาย ความหมายก็คือ ถ้าสมมุติว่าผมอะไปต่อยหน้าพี่บวง ครับ พี่บวงโดนเนี่ยแล้ว อืม แล้วโดนฟ้อง อืม ศาลบอกว่าผมพิจารณาแล้วผมต่อยหน้าพี่บวงจริง ลงโทษผม1 2 3 4 ครับ ติดคุกเท่านี้ อืม แล้วพอไปชั้นอุทธรณ์อ่ะแบบผมว่าผมจะสู้อ่ะ ผมไปชั้นอุทธรณ์ผมไปบอกว่าผมไม่ได้ทำเนี่ย ไม่ได้นะ อืม เพราะว่าข้อเท็จจริง มัน จ เป็ บ นการพิสูจน์กันมาแล้วไง พี่บวงจริง ครับ ข้อเท็จจริงเป็นอันสิ้นสุดตั้งแต่ศาลชั้นต้นแล้ว อืม ศาลอุทธรณ์เนี่ยผมต้องไปสู้ว่า ไอ้ที่ท่านให้ผมติดคุก10 ปีอะเยอะไปตามกฎหมายมันต้องเข้าข้อกฎหมายข้อนี้มาตรานี้ผมควรจะติดคุกแค่เดือนเดียว อืม เอาไปสู้อะไรกันอย่างนั้น ในข้อกฎหมายหรืออ้างฎีกาอะไรมาสู้ แต่ไม่ใช่ไปบอกว่าเฮ้ยศาลชั้นต้นตัดสินให้ฉันผิดว่าฉันไปต่อยหน้าพี่บวง แล้วศาลอุทธรณ์ฉันบอกว่าฉัน ไม่ได้ทำไม่ได้ อันนี้รับฟังไม่ขึ้นศาลไม่รับฟังนะ แล้วไอ้ที่เขาไปสู้เขาสู้แบบนี้ไหมเขาสู้แบบไหนเนี่ยไอ้ฝั่งของทางฝั่งนู้นน่ะเขาสู้มาว่าก็สู้ประมาณอย่างที่บอกว่าควรได้ลดโทษแหละครับ แต่ก็อ้างว่าไม่รู้ว่า อันนี้ผมให้เป็นข้อเท็จจริงก่อนนะ อืม ไม่ว่าคุณน่ะ จะอ้างว่าคุณรู้หรือไม่รู้เรื่องของอายุของเด็กก็ตามอ่ะยังไงอ่ะศาลจะดูแค่ว่าวันที่เกิดเหตุอ่ะอายุของเด็กเกินจริงหรือไม่เท่านั้น ไม่ว่าคุณจะอ้างว่าคุณไม่รู้ศาลไม่รับฟังนะเพราะฉะนั้น เหรอ แต่เขาก็ยังอ้างมาอยู่ คือต่อให้พิสูจน์ได้ว่า ไม่รู้จริง ๆศาลก็ไม่รับฟัง ก็ไม่รับฟังเพราะมันถือว่าคุณน่ะ จะต้องดูว่าเขาเหมือนกับเซฟตัวเองอ่ะคุณจะต้องเคลียร์นะว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เป็นยังไง อ้าวแล้วถ้าเกิดว่า อันนี้ผมขอแตะหน่อย ขออนุญาตสอบถามเป็นกรณีเคสตัวอย่างที่หลายๆคนก็ทราบของพ่อใหญ่บาสอันนี้ยกตัวอย่างมาเฉยๆนะก็คือเรา ใน อะ ส่วนของพ่อใหญ่บ้านเนี่ย อ่า ถามว่าผมตามแล้วนะศาลชั้นต้นลงนะ ลงว่า ประกันตัวออกมาสู้คดีนะ เพราะว่า ลงนะโดนนะ ถึงแม้จับสั่งจำคุกนะ เพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกไงเขาไม่สนนะเขาดูวันจริงว่าวันที่คุณอยู่กับเด็กอ่ะเขาเป็นเด็กหรือเกิน18 อ๋อไม่ว่าเขาจะอ้างว่า อ้างไม่ขึ้น เข้าไปในผับไปเจอกันในผับที่ต้องอายุมากกว่า18ถึงเข้าได้ ใช่ครับ เขาไม่รู้อันนี้อ้างไม่ได้เลย อ้างไม่ได้ครับก็ถึงได้บอกว่าเราจะต้องเซฟตัวเองว่าเอ้ยไอคนที่เราคุยด้วยอยู่อะไรเงี้ยเนี่ยอายุถึงไหมแต่อย่างที่บอกว่าทำไมศาลถึงวินิจฉัยเรื่องเกี่ยวกับอายุของเด็กไว้ชัดเจนมากว่าทั้งเรื่องอยู่โรงเรียนทั้งเรื่องมีการโพสต์เพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบต่อสู้กันว่าไม่รู้ไงแต่นี่คือมันเถียงไม่ออกละ ผมมีคำถาม มา ครับผม ถ้าสมมุติว่าผมถ่ายคลิปไว้เลย ตอนที่ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งผมไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้อายุเท่าไหร่ ผมถ่ายคลิปไว้ก่อน บอกว่า เอ้ย ขอดูบัตรประชาชนหน่อย แล้วในคลิปก็เห็นเลยว่าน้องผู้หญิงเขาควักบัตรประชาชนมา แล้วดูวันเดือนปีเกิดแล้วเนี่ยเกิน18แต่ว่ามารู้ทีหลังว่าเป็นบัตรปลอมคือผู้หญิงยังอายุไม่ถึง18แล้วก็ ถ้ากรณีนี้ก็ต้องดูผลวินิจฉัยของศาลว่าศาลมองว่าเอ้ยเด็กคนเนี้ยก็ต้องไปสู้กันเรื่องเจตนาว่าเขาเป็นยังไงแล้วเรารู้เห็นแค่ไหนมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับที่บ่วงว่ามันจะเป็นถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าคุณไม่รู้แต่คุณมันก็ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลอยู่ดีมันเป็นความละเอียดอ่อน เป็นเคสแปลกที่ยังไม่มีก็ยังไม่รู้ เข้าสู่กระบวนการ ครับ โอเค เข้าใจ ก็คือใครเคยดูไอ้ Family Guy ไหมไอ้ที่ Quake Mine อ่ะที่มันชอบแบบไอเนี่ยแล้วก็ไปพูดกับว่าเอ้ยคุณอายุเท่าไหร่แล้วมันอัดเสียงอ่ะที่เป็นมุกแก๊กอันนี้คือในอเมริกาก็จะมีปัญหาลักษณะนี้อยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีมันเป็นเรื่องเจอกันบ่อยมากยิ่งในอเมริกาหรือว่าต่างประเทศนี่สูงมากเรื่องนี้ครับผมโอเคแล้วเราจะให้ผมอ่านหน้าฎีกาได้ไหมหรือว่าไม่ต้องเลยที่คือเราเรื่อง อ่านเลยก็ได้ครับหน้าฎีกาเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วฮะ ซึ่งไอฎีกาเนี่ยเพิ่งจบไปไม่นานมานี้แล้วตัวโอ เมื่อวันที่22เนี่ยฮะเมื่อวันที่22เมษาที่ผ่านมาแล้วก็เป็นการปิดฉากส่งทั้งพี่บวมและพี่เหนอเข้าไปในเรือนจำเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมฮะครับผมโอเคก็คือพอศาลทุบปุ๊บว่ามีความผิดจริงตำรวจก็ใส่กุญแจมือเข้าเรือนจำเลยล็อกเข้าเลยแก๊ปเลยครับแก๊ปไปเลยครับผมไม่ได้กลับบ้านไปลาอะไรอย่างนี้เลยก็เรียกว่าเรียบร้อยจำเลยทั้งสองฎีกาว่าจำเลยทั้งสองสำนึกผิดในการกระทำความผิดของตนเองโดยถอนคำให้การเดิมที่เคยให้การปฏิเสธต่อศาลชั้นต้นและขอให้การรับสารภาพนี่คือเรียกว่า
เปลี่ยนนะวิธีการสู้ มอบ มอบแล้ว ขออนุญาตเบรกตรงนี้นิดนึงครับ จากที่พี่บิ๊กอ่านมานะครับ จริง ๆ ผมรู้พี่ปลดอยู่ในช่องแชทด้วย พี่ปลดอยู่ด้วย วันล่าสุดไปออกข่าวปลด โอ้ บอกว่าไม่ได้ทำบอกว่าโดนกลั่นแกล้ง ล่าสุดนี่คือเมื่อไหร่พี่ ก่อนคำพิพากษาศาลฎีกาจะออกไม่เกินเดือน เขาเพิ่งไปออกรายการปลดมาแล้วก็ ก็ พูด คือป ว่า ระมาณเดือนที่แล้ว แล้วทำไมในฎีกาถึงรับสารภาพ ไอ้เหี้ยคือ อันนี้ผมตั้งข้อสงสัยเฉย โอเคอ่านต่อนะพี่ เชิญอ่านต่อเลยครับพี่ และได้วางเงินต่อศาลชั้นต้น เพื่อบรรเทาความเสียหายให้แก่โจทย์ที่ 1 นับแต่วันพิพากษาศาลชั้นต้นจนถึงวันที่ยื่นฎีกา เป็นจำนวนเงิน 67,000 บาท และพยายามหามาชดใช้ให้แก่โจทย์ที่ 1 ต่อไปจำเลยทั้งสองกระทำผิดครั้งแรกโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ไม่คำนึงถึงผิดชอบโทษนี้ทำมาหากินโดยสุจริตเลี้ยงครอบครัว เห็นว่าวันที่ 6 ธันวาคม 2565 จำเลยทั้งสองให้การปฏิเสธ โดยไม่เคยถอนคำให้การเดิมที่เคยให้การปฏิเสธต่อศาลชั้นต้น และให้การรับสารภาพในชั้นฎีกาแต่อย่างใด การกระทำของจำเลยทั้งสองนั้น นอกจากเป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้แก่โจทย์ที่ 1 และครอบครัวแล้ว ยังก่อให้เกิดผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยต่อสังคม เป็นการแสดงให้เห็นถึงความไม่สำนึกในสิ่งที่ทำพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรง แม้จะได้ชดใช้ค่าเสียหายมาเป็นบางส่วน แต่การชดใช้ค่าเสียหายตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่จำเลยทั้งสองจะต้องรับผิดชอบต่อโจทย์ที่ 1 อยู่แล้ว การที่จำเลยไม่เคยรับโทษจำคุกมาก่อน หรือมีภาระเลี้ยงดูบุคคลในครอบครัว หรือมีเหตุอื่นตามที่อ้างมาในฎีกา ก็ยังไม่เป็นเหตุผลเพียงพอที่จะรับฟังเพื่อรอการลงโทษจำเลยทั้งสองที่ศาลอุทธรณ์ภาค 3 พิพากษามานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของจำเลยทั้งสองฟังไม่ขึ้น เรียบเรียงเขียนทนายหมาป่าเพจโลนวูฟลอเยอร์ ฎีกาเนี้ยเอาจริงๆฎีกาเนี้ยมันคือฎีกาที่คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เคยทำครับ คือมารับสารภาพในชั้นฎีกามันจะเป็นฎีกาตัวเนี้ยจะเป็นฎีกาที่นักกฎหมายทุกคนได้ผ่านตาว่าการที่คุณฎีกาในชั้นฎีกาเนี่ยมันไม่มีความหมาย มันไม่สามารถทำได้คุณจะทำต้องทำที่คุณสารภาพคุณสารภาพชั้นฎีกาไม่ได้ ใช่จะต้องไปรับสารภาพคือก่อนสืบพยานในชั้นต้นเท่านั้นไม่งั้นคุณไม่ได้รับการลดโทษนะนี่คือที่มาส่วนที่สองของฎีกาเนี้ยที่บ่วงก่อนสืบพยานก่อนจะข้ามไปเรื่องต่อไปคือที่ให้สารภาพตั้งแต่ก่อนสืบพยานน่ะเพราะว่าถ้าคุณเคยได้ยินกันน่ะมันจะมีคำว่าเป็นประโยชน์แก่รูปคดีใช่ครับผมก็คือเอาพูดภาษาชาวบ้านคือโอเคมึงสารภาพจะได้จบสักทีไม่มีใครเหนื่อยไม่เสียเวลาแต่ถ้ามึงสู้ก็คือมึงสู้แล้วไงมึงสู้ต่อให้มาสารภาพทีหลังแต่มึงสู้แล้วทุกคนเขาเหนื่อยแล้วมึงแบบมึงซ่ามึงสู้มึงต้องโดนแล้วมากับทำให้การยอมรับสารภาพทีหลังก็คือโดนอันนี้ประเด็นมันคืออยู่ตรงนี้คือคุณนะถ้าคุณสู้แล้วคือคุณไม่ได้ให้การเป็นประโยชน์กับรูปคดีแล้วมันก็แปลกนะพี่ที่ทนายเขาแนะนำแบบเนี้ยมันบางทีทนายแนะนำแบบหนึ่งแต่ถ้าตัวความคำว่าตัวความคือตัวลูกความนะเขาอยากได้แบบนี้ถ้าตัวความบอกว่าไม่ยอมผมจะเอาอย่างนี้ทนายก็ทำอะไรไม่ได้ไงคือสุดท้ายแล้วทนายได้แค่แนะนำแต่คนตัดสินใจเขาจะเอายังไงคือลูกความเรื่องของเขาทนายบอกว่ามีทางต่อสู้1 2 3 4ผมแนะนำให้คุณสารภาพวิธีที่3แต่ถ้าตัวความบอกว่าไม่เอากูจะสู้สุดใจใช้วิธีที่1ก็ทนายก็ทำอะไรไม่ได้แบะก็ต้องตามใจลูกความครับเนี่ยเราไว้เชิญคุณหมาป่าประเด็นต่อไปเลยก็อีกประเด็นหนึ่งนะที่เราจะได้ก็คือเรื่องค่าเสียหายจะเห็นได้ว่าศาลท่านจะสั่งชัดเจนนะว่าที่คุณจ่ายมามันไม่ใช่การเยียวยามันคือการใช้หนี้เพราะคุณต้องจ่ายหนี้อยู่แล้วแต่ทางเนี้ยถามว่าทำไมมันถึงเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะนักกฎหมายสมัยเนี้ยต้องแยกก่อนส่วนใหญ่จะแยกเรียกว่าค่าเยียวยากับค่าเสียหายเป็นหนี้คำพิพากษาออกจากกันไม่ได้ครับว่ามันคนละเรื่องกันแต่อย่างที่ศาลตัดสินว่าไอ้ที่คุณบอกเป็นค่าเยียวยาเนี่ยจริงๆคุณเป็นหนี้เขาคุณต้องจ่ายเขาอยู่แล้วเพราะว่าสมัยเนี้ยจะมีทนายบางคนใช้ทริคเขาเรียกว่าทริคแปลกๆว่าแบบวางเงินไปให้เพื่อที่จะว่าเนี่ยวางเงินให้แล้วเยียวยาให้แล้วขอลดโทษได้ไหมขอรอลงได้ไหมแต่ศาลสมัยนี้เขาจะมองว่าเฮ้ยถ้ามึงเป็นหนี้เนี่ยการเยียวยาคือมึงยังไม่ทันมีหนี้เลยนะแต่มึงจ่ายก่อนอันนี้คือเยียวยาเข้าใจผมขออนุญาตเสริมเรื่องนี้คือ
ไอ้เรื่องวางเงินเนี่ยก็คือคุณต้องวางตั้งแต่ก่อนที่คำตัดสินศาลชั้นต้นจะออก อืม เหมือนแบบพอมาขึ้นศาลปุ๊บเอาเงินวางศาลเลย บอกว่าเนี่ยผมเอาเงินมาวางแล้วผม เยียวยา ผมรับสารภาพผมวางเงินพร้อมวางสาร ด้วย ภา แล้ พ วผ พร้อ ม ม เอา วาง เงิน เงิน เยียวยาด้วย ส่วนศาลจะให้ผม ใช่ ติด ครับ คุก ผม กี่ปีแล้วจะรอลงไหมจะให้ผมแบบต้องชดใช้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ศาลท่านเลยแต่ว่าเนี่ยผมเอาเงินก้อนหนึ่งมาวางแล้ว อย่างเงี้ยถึงจะเรียกเยียวยาแต่ถ้าคำตัดสินออกมาแล้วแม้แต่ศาลชั้นเดียว เงินที่คุณมาวางไม่มีผล ใช่ครับผมอันนี้คือเป็นทริคเป็นสิ่งที่อันนี้ให้เป็นความรู้แชทหรือหลายคนให้เข้าใจนะแบบถ้ามีปัญหาขึ้นมาแล้วมีทนายมาอ้างเรื่องเนี้ยเราจะได้ไม่เสียเงินฟรี ครับ ครับผม แล้วที่ อันนี้ พี่พูดบอกว่าอะไรอะเรื่องมวยมันมีหลายยกนี่มันก็คือเป็นคำพูดของพี่บวมใช่ไหมที่ตอนนั้นยังไม่โดนแต่ว่าพอโดนไปแล้ว โดน เนี่ย แล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้ว โดนตอนศาลชั้นต้น ถ้าจะไม่ผิด ใช่ครับโดนตอนศาลชั้นต้นแต่ว่าคือผมมองว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาอาจจะต้องการคลิปอย่างที่ทางคุณโลบอกเนี่ยว่าเขาจะพูดตลอดว่าเขาถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้าย ครับ แต่ว่าผมมองว่าในมุมผมนะผมมองว่าเขาต้องการคลิปว่าเขาไม่ผิด แล้วก็ให้ทุกคนสนับสนุนเขามากกว่า น่าจะเป็นลักษณะ เขารู้ตัวแล้วว่า นี้มากกว่า ถ้าสมมุติว่าไปสุดซอยเนี่ยยังไงเขาผิดแน่นอน แต่ว่าตอนเนี้ยคือเขาพยายามโกหก เพื่อให้คนที่ยังเชื่อเขาเนี่ย มาดูคลิปเขาแล้วเขาก็ยังสร้างรายได้อยู่ได้ ใช่ครับ แบบนั้นเหรอฮะ ประมาณนั้นครับผม อันนี้คืออน นี้ ข้อสันนิษ คือ ฐานผมนะ ผมไม่รู้นะไม่ยืนยันในข้อเท็จจริง อันนี้คือข้อ คือนอก สันนิษ จาก ฐาน มวยมันจะมีหลายยกนะครับ ก็คือ อันเนี้ยมวยเวทีแรกมวยลุมพินีจบไปละ3 ยกลงไป ครับ กองทั้ง3 ยก แต่ว่า อืม เดี๋ยวมีวันแชมเปี้ยนชิพต่อยอีกที่ภาคเหนือ ก็คือจริง ๆเขายังโดนคดีอื่นอีกที่ยังศาลยังไม่ตัดสิน ยัง ใช่ มี ครั อี บ ก อันนี้ทนายเหมียวส่งทนายเหมียวไปต่อยวันแชมเปี้ยนชิพต่อนะครับ อันนี้คือรายการใหม่เลยนะ นอกจากมวยมีหลายยก มวยมีหลายรายการด้วย ใช่ เดี๋ยว ใช่ เราต่อย ไอ้เรื่ วันแชมเปี้ยนชิพต่อ ทำให้น้องเอิร์ธเป็นหนี้สรรพากร2 ล้านหรือเปล่าครับ อันนั้นหรือเปล่า ใช่อันนั้นครับ อันนั้นคือจริง ๆ ก็ลงไปนอนคุกฝุ่นแล้ว ยกแรก อ๋อ ก็คือศาลชั้นต้นตัดสินแล้วฮะ หรือว่าอย่าง ก็คืออย่างนี้ผมต้องบอกก่อนว่า อันนี้คือเขาน่าจะได้รับบทเรียนแล้วนะมาถึงเขาก็มอบเลย ครับ มอบเสร็จปุ๊บเขาก็ศาลก็สั่งให้ชดใช้ คือประเด็นมันคือเขาได้รับเงินจากน้องเอิร์ธไป ครับ น้องเอิร์ธนี่ตอนนั้นรายได้เดือนหนึ่งแบบหลายแสนเลยนะ3-4 แสนอะไรเงี้ยก็บอก ครับ เดี๋ยวเนื่องจากเขาเป็นคนดูแลน้องเอิร์ธไง ครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องพาไปรับมรดกที่ญี่ปุ่น อ่า ใช่ไหมน้องเอิร์ธเขาก็ไว้ใจฝากทุกอย่างไว้เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาเงินไปเคลียร์ภาษีอะไรจัดการให้แล้วก็เหลือเงินไว้ให้เอิร์ธใช้ประมาณเดือนละ 50,000 เดือนละหมื่นครับ ที่เหลือ ผม ก็คือ เดือนละ10,000 บาท เหลือ10,000 เดียวเลยเหรอ 10,000พี่10,000ผม แต่ เคย มีช่วงที่เอิร์ธบอกว่าเขาได้ไม่เป็นไร ก็เหลือเดือนไม่กี่หมื่นหลักหมื่นต้นๆประมาณหลักหมื่นครับผมไม่ ส่วนที่เหลือคือเขาเอาไป บอกว่าจะ ครับ ไปจัดการเรื่องภาษีให้ ภาษี แต่ใน แต่ ความ ไม่ เป็นจริง จ่าย แล้วก็คือไม่ได้ไปจ่ายภาษี อ๋อ น้องเอิร์ธ ไอ้เอิร์ธ โดน โดน อย่าง สรรพา นี้ กร ของ ล่อ สรรพากร ก็เลยต้องหาเงินไปจ่ายสรรพากรก็เลยมาฟ้องพี่บวม โอ้ พี่บวมก็เลยไปมอบศาลก็บอกว่างั้นมึงก็ผ่อนชำระเขาซึ่งจนถึงวันเนี้ยก็ยังชำระตรงอยู่ เพราะว่าถ้าชำระไม่ตรงปุ๊บก็จะอ่านคำพิพากษาทันที ซึ่งก็น่า เดี๋ย จะ ว แตก เขาชำระยังไงเขาก็อยู่ในคุกหรือว่ามันยังไง เขาอ ฮะ ในคุก มันมีคน แล้ว จ่าย เข แทนได้ไง อ๋อ มันไม่จำเป็นว่าต้องออกจากคุกเอาเงินมาให้ไง แล้ว ตราบใดที่ แล้วถ้า ตราบใดที่โจทย์ได้รับเงินชำระครบทุกเงื่อนการอ่าน ครับ คำพิพากษาก็รอไปก่อน แต่ว่าอันนี้มันเป็นคดีแพ่งไหมฮะ หรือเป็นคดีอาญาอันนี้ผมไม่ทราบ คดีอาญา จริงๆ ครับผม ฟ้องอาญาไป แต่ว่า อ๋อ มันสามารถโพลองเรื่องนี้ไป เพราะว่าตราบใดที่ยังทำตามคำสั่ง ก็คือตกลงกันต่อหน้าศาลว่าเอาแบบนี้นะ แล้วก็ตราบใดที่ยังชำระอยู่ไม่เบี้ยวก็ยังไม่อ่านคำพิพากษา แต่ถ้าเบี้ยวก็คืออ่านคำพิพากษา ซึ่งคำพิพากษาอาญา น่าจะ คือจำคุก ก็น่าจะวางแชมเปี้ยนชิพ ก็คือเพิ่มจาก2 ปี 4 เดือนขึ้นไปอีก ก็เป็นคนละคดีก็เป็นนักโทษต่อทีหลัง โอ้โห ไอ้ ก็ ถึงอนุได้เสร็จ แต่ที่ผมเอกสารคร่าวๆน่าจะ20นะประมาณ20 ฮะ หมายถึง 20 ปีหรือว่าอะไรฮะ 20 ปีครับผมถ้าตามเอกสารนะเท่าที่ผมดูคร่าวๆเพราะ ไอ้ ผม คดีช่อโกงนี่ เพราะผมเป็นคน มันมีโทษเยอะกว่าคดี ไม่ แบบว่า คุณต้องเข้าใจก่อน ทำร้ายเด็กอีกเหรอ สมมุติอย่างนี้ สมมุติวันนี้ผมเอาอีกแล้วตัวอย่างเดิมสมมุติวันนี้ผมไปต่อยหน้าพี่บวง ต่อยพี่ ครั ป บ ง ผมโดนติดคุก3 เดือน ครับ แล้วพรุ่งนี้ผมก็ต่อยอีก มันลืม อ่า ผมก็ต่อยอีก ผมต่อยพี่บวงมาเป็นปีๆต่อยทุกวัน พี่บงไม่ไป คุณ ที่อื่ คิ น ดว่า บ้าง ผ วะ ม ไอ้ ค เหี้ วย รจะติดคุก3 เดือนป่ะ ก็ ไม่ ไม่ มันต้องคูณถูกป่ะ ใช่อะ ครับ เขาเรียกว่าต่างกรรม แล้ ต่าว งวา การ ระ ที่ ครับ เขา ผม เอาเงินเอิร์ธไปเขาไม่ได้เอาไปเดือนเดียวไง
อ๋อมันหลายกรร ทุ ม กมันจ่ายทุกเดือนไง โอเคเข้าใจแล้ว งั้นทุกกรรมอ่ะมันก็คือคูณเข้าไปอ่ะเอาไป แย กี่ ก ครั้ง กรรม อืม ที่มึงโกง ที่เขาเรียกต่างกรรมต่างวาระไงคิดเป็นกรรม รับท ใช่ ราบ ครับ หนึ่งครั้งก็หนึ่งคดี เชี่ย แล้วอันนี้เปิดเผยตัวเลขได้ไหมครับ ว่าเขาต้องจ่ายคืนน้องเอิร์ธเท่าไหร่หรือว่าเปิดเผยไม่ได้ คือเปิดจริง ๆ ผมพูดก็ได้ แต่ว่าผมจำไม่ได้แต่หลายล้าน หลายล้านแล้วเขาจ่ายมาเท่าไหร่แล้วฮะ ก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็หลักแสน อ่าคือผมแค่อยากรู้ว่า งไม่ถึงล้นเลย ไอ้ที่ผมถามเนี่ย ผมแค่อยากรู้ว่าเขามีทรงจะจ่ายครบไหมหรือว่าเดี๋ยวเงินมันจะหมดแล้วเขาจะโดนไอ้20 ปีนี้ต่อ ผมคิดว่ามันมีคนช่วยเขาชำระอยู่นะตอนเนี้ย ก็คิดว่าถ้าทูซีไปเรื่อยๆ แล้ว อืม ผมว่าโจทย์ก็ไม่ได้ใจร้าย คือตราบใดที่ยังมี potential ที่ยังจะจ่ายได้อยู่ เขาก็แบบช้าไปครึ่งเดือนนึงก็อาจจะไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าแบบหายไป2 เดือน 3 เดือนแล้วมันแล้วติดต่อไม่ได้ก็ไปแจ้งศาล แล้วงี้ผมถามเพิ่มนิดนึงครับ ถ้าสมมุติว่าจ่ายหมด คือไม่โดนลงโทษเหรอครับ หรือว่าจ่ายหมดก็โดนอยู่ดี คุยกันตามนี้ก็อาจจะรอลงไง โอเค ก็แบบได้เยียวยาเรียบร้อยแล้ว โจทย์ไม่ติดใจเอาความ โอเคฮะ ใช่ไหมผม อันนี้ ต่อยพี่บวงมาแบบ365 วัน365 ทีอ่ะ365 กรัมคูณเข้าไปกรัมละ3 เดือนก็ 1,000 เดือน ก็ผมติดสัก10 ปี แต่พี่บวงบอกอ่ะพี่โรเยียวยาและพาผมไปลงอ่าง แล้วก็จ่ายเงินเยียวยามาผมไม่เอาเรื่องแล้วพี่โรก็รอด ครับผม โอเค ทีนี้มาถึงจานเลสบ้าง ในเรื่องราวนี้ก็คือจานเลสเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องตอนไหนบ้างครับ คือเอาตรงๆนะ ผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับโอตาตัวปลอมพอรู้เรื่องคดีอะไรเลย แบบผมไม่ได้เอาคือผมทนายอาจจะบอกว่าผมช่วยทนาย แต่ผมแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอะไรแบบนั้นเกี่ยวข้อง ผมมารู้ทีหลังตอนที่ผมลงคลิปไป เพราะมีอะไรต่างๆเกิดขึ้น ผมทำเกี่ยวกับโอตาเพราะว่าผมหมั่นไส้มันล้วนๆแบบ อ๋อ อย่างเดียวเลย แบบ อืม แต่สังเกตว่าในคลิปผมไม่ว่าไงก็ตามไม่มีเรื่องคดีหรืออะไรมาเกี่ยวข้องหรือความเลวหรือส้นตีนอะไรของเขาเลยเพราะว่าตอนนั้นผมแทบจะไม่รู้อะไรเลย แต่ไอคลิปตรงนั้นเนี่ยมันแค่แบบเหมือนเปิดโอกาสให้คนรู้จักไอ้นี้มากขึ้น ครับ แล้วพอมันมีคนรู้จักมากขึ้นมันก็มีการแฉกันมากขึ้น ผมก็เริ่มเชื่อรู้มากขึ้น แล้วก็รู้สึกเริ่มสนใจมากขึ้น ก็ได้รู้จักทนายหมาป่าผ่านตรงนั้น อืม โอเคฮะ อันนี้ผมขอเสริมหน่อยเนาะเรื่องหนึ่งคือผมไม่อยากให้ใครก็ตามไปพูดแบบว่าเฮ้ยทำไมผู้เสียหายน้อยจังคือผมพูดตรงนี้ก่อนว่าผู้เสียหายมีเยอะ แต่ ครับ ว่าคนเราความกล้ามันไม่เหมือนกัน อืม บางคนเนี่ยเขาเจอมาก่อนเขาโดนมาแล้วบางทีเขาอยู่ในช่วงที่ฉันกำลังจะมีครอบครัว บางคนที่ผมไปเจอมาเขาก็แบบฉันกำลังจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อืม บางคนเขาแบบฉันกำลังจะเรียนจบ ซึ่ง อืม ผมต้องบอกก่อนว่ามันไม่ควรที่จะไปบังคับให้เขามาทำอะไรแบบเนี้ยเขาก็มีจุดของชีวิตของเขาว่ามันอาจจะเป็นจุดด่างพร้อยในชีวิตเขาสักครั้งหนึ่งเป็นอดีตที่เขาอยากจะปิดมันไว้ ครับ อืม ขอสอบถาม อะไร หน่อย แบ ท บ นาย เนี้ยคื แล้ อ ว ไม่อยากให้ไปเบมเขา ตัวน้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย พอเรื่องมันจบฎีกามันขึ้น ไอ้2 คนนั้นเข้าคุกแล้วสภาพจิตใจน้องมีพูดคุยน้องตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้น้องก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาช่วยน้องค่ะเขาก็ไม่คิดว่าเด็กแบบบ้านๆแล้วก็ไม่ไอ้นี่แบบเขาเขาจะแบบมีคนมาช่วยเยอะขนาดนี้จะรวมคนมาช่วยได้มากมายขนาดนี้ น้องกับแม่เขาก็ขอบคุณมากๆจริงๆคือผมก็เคยพิมพ์ขอบคุณไปในเพจแล้วแหละแต่ว่าผมอาจจะแท็กได้ไม่หมดเพราะผมก็จำชื่อเพจจำชื่อเฟซอะไรใครไม่ได้อันนี้ก็ผมก็ขอขอบคุณตรงนี้อีกทีนึงนะครับว่าผมไม่เคยลืมผมกับแม่แล้วก็น้องไม่เคยลืมพวกคุณจริงๆเท่าที่ผมไล่ผมว่าผมน่าจะไล่ครบนะที่เล่ามาตั้งแต่ต้นชั่วโมงเนี่ยที่ขอบคุณไปเนี่ยผมว่าน่าจะไล่ครบนะครับ ทุกคนที่มาแต่ก็ขอบคุณอีกทีครับว่า ยังไงก็ขอบคุณจริงๆที่มาช่วยเด็ก แล้วก็อยากจะเตือนบางคนชอบแบบทำไมไม่ให้โดนหนักๆอะไรอย่างเงี้ยผมต้องพูดก่อนว่าเราเป็นทนายเราก็ต้องทำคดีไปตามข้อเท็จจริงนะครับ ข้อเท็จจริงมีให้เราแค่ไหนแค่นั้น แล้วอีกอย่างผมมองนะเอาพูดตรงๆเลยการที่น้องไม่ไปหาพวกมันน่ะ แล้วก็ไม่โดนหนักกว่านี้ผมว่ามันดีกว่าที่น้องไปโดนแล้วจะสูญเสียอะไรมากกว่านี้นะมันเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ไอ้สิ่งที่เราทำไอ้สิ่งที่น้องโดนอันนี้คือที่เราทำมันคือปลายน้ำนะเราควรที่จะไม่ให้มันเกิดน่าจะดีกว่า ผมมองว่าแบบนี้มันดีกว่า อาจจะในมุมผมอาจจะมองแบบนี้ก็มันก็จบสวยในแบบของมันแหละ แบบเนี้ย ก็ ดี อย่าก ลื ว่าม นะ ดีก ว่า ว่าเยอะเลย ขนาดน้องโดนตรงเนี้ยโดนแค่นี้ยังไม่โดนมากกว่านี้น้องยังแบบพยายามจะย้ายเซิร์ฟตั้งหลายที อืม ฉะนั้น
ไอ้ที่แบบอยากจะแบบทำไมไม่หนักกว่านี้ไม่อะไรเงี้ย ผมว่าเราปล่อยมันผ่านไป อีกอย่างเราอะทำได้แค่นำเสนอข้อเท็จจริง คนตัดสินคือศาล ครับ แต่ผมมีอย่างหนึ่งที่อยากจะพูด ครับ คุณอย่าคิดว่าศาลไม่เล่นโซเชียลนะ ผมพูดได้แค่นี้ที่เหลือคือ ผมไม่สามารถชี้นำได้ โอเค ครั ฮะ บผม ก็ตามนี้ฮะ แล้วก็อีกอย่างก็อยากขอบคุณ ตอนเนี้ยผมต้องแจ้งก่อนเนาะว่า ทางคดีน้องเนี่ยยังไม่100%เนาะเพราะมันยังเหลือการบังคับคดีส่วนแพ่งอยู่นะครับ ครับ แล้วก็ในส่วนเนี้ย ผมมองว่ามันอาจจะจบแบบเคสของน้องการ์ตูนนะครับ ใครจำบ้านแม่น้องการ์ตูนได้บ้างที่แบบก็ไม่ได้อะไรกลับมา ผมจะจำไม่ได้ได้ยังไง เงิน1 ล้านแรกคือเงินผม ที่ไปเคลียร์น้องออกมาจากโรงพยาบาล ครับผมก็อย่างที่บอกก็ตอนเนี้ยพูดตรงๆว่าผมไม่อยากเปิดรับบริจาค ถ้าใครแบบอยากจ้างงานเกี่ยวกับที่ปรึกษาอะไรก็ติดต่อ หรือว่าความเนี่ยทางผมรับนะ เพราะว่าผมอยากจะเอาเงินก้อนเนี้ยมาช่วยน้องในการบังคับคดีถึงแม้ว่า มันอาจจะมองว่าอาจจะไม่ได้อะไรกลับมา แต่มันก็ต้องทำให้ครบกระบวนการนะครับ มันดีกว่า แต่ก็ติดต่อมาที่เพจได้ฮะแต่ผมไม่ขอรับบริจาคเนาะแบบนี้ดีกว่าครับ แล้วอีกอย่างผมก็รบกวนคุณโลมาเยอะแล้วด้วย ผมก็ไม่อยากจะรบพี่ๆเรื่องเงินจากใครอีกแล้วค่ะก็มาเนี้ยครับครับขอบคุณครับ ก็ขอบคุณทนายด้วยนะแล้วขอบคุณทุกๆคนเลยที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนซัพพอร์ตเรื่องนี้มาเป็นเวลาหลายปี ใช้เงินใช้ชื่อเสียงตัวเองในการเอาคนส้นตีนในสังคม ซึ่งก็มีอยู่จำนวนมากอยู่นะก็มันถ้าไม่ได้ทุกๆคน ผมก็ไม่รู้ว่ามีใครบ้างแต่ขอบคุณมากจริงๆที่ได้ช่วยชีวิตน้องเล็กๆคนหนึ่งเอาไว้ก็ทนายฝากเรื่องนี้กับสังคมหน่อยไหมน้องๆหนูๆเด็กเหี้ยเด็กเงี้ยนทำตัวส้นตีนไปขอดูนมเด็กอะไรเงี้ยเอาช่วยเตือนในพวกเหี้ยหน่อยก็เอาตรงๆนะฮะการที่เราทำไปเนี่ยบางทีมันอาจจะดูไม่ดีสายตาคนอื่นนะแต่ว่ามันก็ต้องมีข้อจำกัดว่าเฮ้ยบางสิ่งบางอย่างเราจะใช้หัวล่างอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องพูดคิดถึงสิ่งที่ตามมาอย่างเช่นน้องๆที่อาจจะแบบเขารักฉันรักเธอก็แค่แลกกันดูมันอาจจะไม่ใช่จบแบบที่เราคิดการที่คุณทำไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคุณได้ทำไปแล้วนะแล้วสิ่งนี้จะส่งผลกับคุณไม่ช้าก็เร็วมันจะอย่างเช่นกรณีหลายๆคนที่แบบถ่ายคลิปแฟนแล้วคลิปหลุดหรืออะไรก็ตามลักษณะเนี้ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าทันทีที่คุณถ่ายโอกาสหลุดมันเกิดขึ้นทันทีเพราะคุณได้ทำมันไปแล้วแล้วส่วนไอ้คนที่อะไรก็เงี่ยนเด็กเอาตรงๆนะกฎหมายคุกไม่ได้มีไว้ขังหมาหรอกแต่พวกคุณจะโดนเมื่อไหร่ก็แค่นั้นเองครับผมเชี่ยหมาไม่โดนนะพวกมึงโดนผมเสริม2เรื่องจากที่คุณวูพูดเมื่อกี้คือใช้กฎหมายนำชีวิตครับบางอย่างพอมึงอยู่กันแบบวัยรุ่นอยู่กันเป็นหมู่คณะมันฮึกเหิมไงพอมันฮึกเหิมปุ๊บอะไรที่มันแบบผิดกฎหมายบางทีมันก็กล้าทำอยากอวดเพื่อนมันเท่ไงตอนติดคุกมึงติดคนเดียวนะแล้วก็สำหรับคนโตแล้วที่ถ่ายคลิปแฟนผมโพสต์ไว้แล้ว3 ยี่ห้อในเพจผมนะไอ้พวกซีเคียวไดที่เวลาเซฟแล้วถ้าใครใส่รหัสผิด3 ทีแล้วมันระเบิดเลยคุณถ่ายแล้วคุณเก็บใส่อะไรพวกนี้ไม่ใช่เก็บไว้ในมือถือหรือว่าจะใส่ทำใดไว้ที่บ้านไม่ได้นะครับในถ้ากูห้ามไม่ได้กูเสนอทางออกที่ปลอดภัยใส่รหัสผิด3 ทีแม่งลบ data ตัวเองเลยแบบกู้คืนไม่ได้โอเคครับแล้วอยากเสริม2เรื่องนี้แล้วจาเลสจะเสริมนะฮะในฐานะของจาเลสกลับมาคนจานเลสเขาเมื่อกี้โดนปาดเลยจานเลสยังพูดไม่จบเลยยังไงกูจะพูดแล้วว่าลืมละจริง ผมก็ขอบคุณทนายมากนะครับแล้วก็เอาเงี้ยคือผมมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกก่อนจะไลฟ์แล้วนะผมไม่รู้ว่าผมจะมาพูดอะไรผมไม่รู้ว่าผมช่วยอะไรได้สุดด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมทำเพราะผมอยากจะทำของผมเองไม่ได้ไม่ได้อยากจะช่วยอะไรแต่ถ้าเกิดมันช่วยผมยินดีที่จะช่วยแต่หลังจากนี้ผมก็อยากที่ช่วยเพื่อที่จะเปิดเผยเรื่องนี้มากกว่านี้ในตอนนี้ในไลฟ์เนี่ยผมมาเน้นเก็บข้อมูลฟังซะส่วนใหญ่พยายามจะคิดอยู่ว่าจะนำเสนอเรื่องราวออกมาไงให้มันสนุกที่สุดและให้มันดีที่สุดเพื่อที่เราจะเรียนรู้จากไอ้สวัสดิ์สังคมนี้ต่อไปได้ผมเลยพูดอะไรมากไม่ได้ขนาดนั้นครับผมแล้วพี่บวงไหนๆก็ไหนๆแล้วมีคนดูเยอะแล้วเราให้ความรู้เพิ่มเติมผมสงสัยเกี่ยวกับข้อกฎหมายเพิ่มเติมครับเพราะว่าผมเคยได้ยินมาแต่ผมยังไม่ชัวร์คือในกรณีของเด็กที่อายุยังไม่ถึง18 ปีบริบูรณ์เนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะมีเรื่องของคำว่าภาคผู้เยาว์ใช่ไหมฮะซึ่งภาคผู้เยาว์เนี่ยเราไม่ได้ทำความผิดต่อตัวเด็กและ
แต่ว่าเราทำความผิดต่อผู้ปกครองของเด็ก ด้วย หมายความว่าถ้าสมมุติ ใช่ ว่าเรานัดเด็กอายุต่ำกว่า18ออกไปเจอกันข้างนอก เด็กยินยอมไปแล้วเราก็ไม่ได้มีประสงค์จะไปทำอะไรเด็ก อาจจะแบบแค่นัดเจอกัน แต่ว่าถ้าผู้ปกครองเขาไม่ยอม เราถือว่ามีความผิดเรื่องพรากผู้เยาว์ใช่ไหมครับ อันนี้ผมเข้าใจถูกไหม ถูกต้องครับเดี๋ยวผมชี้แจง อันนี้ข้อกฎหมายตัวเนี้ยมีคนสงสัยกันเยอะ ชอบไดเรกมาถามผมเยอะ ครับ ที่พี่บ่วงเข้าใจถูกต้องว่าการที่เราพรากผู้เยาว์เนี่ยคือไปรบกวนอำนาจปกครองของตัวปกครองเขา คือเป็นความผิดต่อ ครับ ผู้ปกครองนะ ไม่ได้เป็นความผิดต่อเด็กนะ ครับ แต่ว่าในกรณี มันต้อง ที่พี่บ่วง โทษ ถาม ที ว่าเฮ้ย แป๊บหนึ่งพี่บุ๊บคือ ครับผม อยากให้ช่องแชทเข้าใจก่อนว่ามันมีสองเรื่องนะตรงเนี้ย ครับ ภาคผู้เยาว์คือการไปแย่งอำนาจปกครองจากผู้ปกครองกับกระทำทำเราคนละเรื่องกันนะ ครับ ใช่ครับคนละ เดี๋ยว เรื่อง เราวันเนี้ยนาทีเนี้ยกำลังพูดเรื่องการแย่งอำนาจปกครองนะเชิญต่อเลยครับ อืม ก็อย่างเช่นที่บอกพี่บ่วงเข้าใจถูกต้อง อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะพี่บ่วง ครับ ไปชวนเด็กหญิงเลสเนี่ยบอกว่าไปดูหนังนะแล้วผู้ปกครองคือพี่บิ๊กบอกโอเคแค่ดูหนังนะแล้วพามากลับบ้านมาส่งเวลานี้นะนี่คือเนี่ยคือเราอนุญาตในการว่าพาเขาไปแล้วเราจะไม่ผิดข้อหาพรากละ ชวนโดยผู้ปกครองไม่รู้แล้วผู้หญิงไปด้วย หรือผู้ชายไปด้วย อันนี้อาจจะเข้าได้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอำนาจตรงเนี้ยมันอยู่ที่การตัดสินใจของผู้ปกครองว่าเขารู้ไหม คือเป็นการอำนาจปกครองตรงที่ว่าเฮ้ยเด็กมันยังในการดูแลของเขาอยู่คุณจะทำอะไรคุณต้องแจ้งให้เขาทราบ เข้าใจใช่ไหม เข้าใจ จะทำอะไรอย่างเช่นเด็กเนี่ย อยากไปดูหนังก็ต้องไปที่เขาชอบพูดกันว่า ขอพ่อขอแม่หรือยัง ครับ นี่คือที่มาว่าทำยังไงที่จะไม่มีปัญหาคือพ่อแม่รับรู้ ครับ แต่ทีเนี้ยปัญหาต่อมาที่พี่โลพูดถึงก็คือการชำเราที่คนสงสัยว่าภาคแล้วชำเราคืออะไร ครับ คือการที่คุณเอาเด็กไปแล้วก็ไม่ได้อย่างเช่นสมมตินัดไปดูหนังถูกไหม ครับ แต่คุณไม่ไป คุณพาไปเข้าม่านรูด หรือว่าคุณดูหนังเสร็จคุณก็พาไปม่านรูด แล้วก็กระทำชำเราเขากรณีนี้คุณจะมีความผิด2ข้อคือพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราผู้เยาว์มันจะเป็น2ข้อหาคนละเลขมาตรากันนะครับมันจะไม่ใช่เลขเดียวกันทีนี้คือคุณก็จะโดนหนักขึ้น แต่คืออยากจะเน้นย้ำว่าแค่คำว่าพรากผู้เยาว์เนี่ย ไม่เกี่ยวกับเรื่องทางเพศก็โดนได้ ใช่ครับผมแค่พาไปโดยที่เขาไม่รู้เนี่ยก็โดนแล้วนะเพราะไปรบกวนอำนาจปกครองเขาไง อันนี้คือสิ่งที่ จำไว้ว่า ผมอยากจะย้ำ ทำอะไรที่เขาไม่รู้ช่องแชทฟังไว้นะเนี่ย ใครที่ชอบมาพิมพ์ บอกว่าให้ผมฟังเนี่ย ผมรู้นะพวกคุณโปรเจคชั่นพวกคุณเป็นคนประเภทนี้ แล้วก็จะมาอ้างว่าผมจะทำจริง ๆ แล้วตัวมึงแหละมึงจำเอาไว้ด้วย คือผมจำง่ายๆว่า คือผมเข้าใจเขาภาคผู้เยาว์คือภาคความเป็นผู้เยาว์แบบภาคความเป็นวัยเด็กอะไรเงี้ยแต่มันคือภาคผู้เยาว์จากผู้ปกครอง ใช่ใช่ อันนั้น เต็มๆมันคือ ใช่ พรากอำนาจปกครองไปจากผู้ปกครอง โอเค ครับ ฮะ ถ้าคุณอายุ20แล้ว หรือเกิน18แล้ว ครับ เด็กต่ำกว่า18มึงอย่าไปคุย มึงเชื่อกู มึงใช้กฎหมายนำชีวิต มึงไม่ต้องคุยเลยเฮียอะไรก็ไม่ต้องคุย มันทักมามึงบล็อกเลย แต่ถ้ามึงอายุ17คุยกับเด็ก16อายุห่างกันปีหนึ่งมึงคุยกันต่างคนต่างภาคแล้ว วันที่วันเกิดมึงอายุ18พวกมึงเลิกกันมาเลย บล็อกเลย บล็อกเลย แล้วเดี๋ยวพอมันอายุครบ18มึงปลดบล็อกแล้วมึงทักกลับไปคุย โอ้ โอเค มันต้องเป็นอย่างนั้นเหรอพี่ จำไว้ มันลำบาก มึงเอาปลอดภัยไว้ก่อน ชีวิตนี้มึงปลอดภัยไว้ก่อน 7,000 ล้านคนมันมีผู้หญิง 3,500 ล้านอยู่แล้วอย่างน้อยมึงไม่คุยสักคนหรือมึงอดคุยไปสักปี2ปีมันไม่ตายหรอก มึงไม่ต้องเสี่ยงเลยเว้ยมึงอย่ามาแบบดุลพินิจเป็นยังไงไอ้เคสนี้ศาลจะคิดยังไง กูคิดแทนศาลไม่ได้แต่ถ้ากูบอกมึงว่า ถ้ามันยังไม่18มึงอย่าไปคุยอันนี้มึงรอดแน่ ก็คือปลอดภัยที่สุดแล้ว ปลอดภัยที่สุดมึงเอาปลอดภัยไว้ก่อน แล้วพอมา18ปุ๊บมึงปลดบล็อกแล้วมึงทักไปเลย ผม พูดได้แค่นี้เชิญ ขอเสริม เชิญมาปุ๊บ ขอเสริมพี่โลหน่อย ครับ ว่าไอ้กรณีพี่โลบอกเนี่ยคือ PSF นะแต่ถ้ามึงยังร้อนวิชามึงใช้หัวลากนำทาง เตรียมตังค์เยอะๆนะบอกก่อน เพราะว่าการเข้ากระบวนการเนี่ยมันมีการประกันตัวนะกว่ามึงจะประกันตัวกว่ามึงจะจ้างทนายกว่าจะ โอ้ ทำอะไรแบบเนี้ยกว่ามึงจะได้ขึ้นไปสืบพยานกันน่ะ มันโดนรับน้องมาแล้วนะ นะใช่ไหมมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เชื่อผมคุณเพย์เซฟไว้ก่อนไม่งั้นวันนั้นน่ะ ถ้ามันมาถึงจริงขึ้นมา ทนายฝั่งตรงข้ามของคุณอาจจะเป็นทนายเหมียวก็ได้นะ คือคือจากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยผมสรุปได้ใจความว่าถ้าคุณอายุเกิน18แล้วเนี่ยเอาง่ายๆว่าคุณดูผู้หญิงคนเนี้ยทรงนี้มีหลานแน่นอน คุณค่อยจีบ ทรงนี้คืออย่างจำๆเนี่ยมึงเป็นคุณยายแล้ว มันไม่ใช่ทุกคนมันจะมีรสนิยมแบบพี่บวงอะดิไอ้เหี้ย เอ้านี่คือปลอดภัยไว้ก่อนไง ก็คือพี่บงถ้าผู้หญิงจัดงานแฟร์อีปุ๊บจีบเลย นักล่าเลือเปื่อย ไม่คือเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคือผู้หญิงแบบว่าผมรู้สึกว่าผู้หญิงอายุแบบตั้งแต่15ขึ้นไปจนถึง30อะด้วยความที่เทคโนโลยีต่างๆ แม่งพัฒนาไปแบบไกลแล้วอะบางทีมันแบบเลนจ์มันดูยากมากเลยนะ แล้วผู้หญิงในช่วงเวลาอายุ18ถึง30นี่ใครจะไปปี้เขาว่ามึงตะเลงคุณน้าคุณป้าอย่างเดียวเลยที่เหลือมันก็ไม่มีคู่ดิ มันคือบางทีมันแบบว่ามันมีผู้หญิงแก่แดดนึกออกป่ะพี่บิ๊กแบบอายุยังไม่ถึงอ่ะแต่ดูแบบว่า25-26แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าแบบเฮ้ยถ้าคุณจะเล็งแบบจะ25-26คุณดูแค่ภายนอก25-26ปรากฏว่าแม่ง17อย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเขาแต่งหน้าจัดเขาแบบไปฉีดไปนู่นไปนี่จนมันดูเป็นผู้หญิงแล้ว ผมถึงได้บอกไงมึงดูเลยว่าคุณยายแน่ๆแบบเนี้ย โอ้โหเชี่ยทางออกออปชั่นในการแก้ปัญหาพี่บวงแม่งเศร้าจังวะ เอาแต่มันก็เซฟไงพี่บิ๊ก เซฟไอ้เหี้ยก็ชักว่าวอยู่บ้านได้ทั้งนั้นน่ะ ไม่อันนี้แก้ปัญหาเรื่องซิงเกิลมัมได้ด้วยนะอายุนั้นคือยังไงก็ไม่ท้องแล้ว เชี่ยยากจังว่าชีวิตแม่งเอ้ย ผมบอกแล้วอย่างน้อยๆมีตีนกาก่อนอะตีนกาหน้าผากแบบรอบๆเนี่ยนมเหี่ยวๆเนี่ย ปลอดภัย โอ้ยเหี้ยพี่บวง เอาปลอดภัยไว้ก่อนนี่ ถ้า เรามา ถ้า ให้ พี่ ความ รู้ว่าเขานมเหี่ยว รื่อง พี่ก็ เสพ น่าจะถามอายุเขาได้นะผมว่า เฮ้ยขอถามจันเลสหน่อยสิจันเลสแล้วตอนที่จันเลสทำคลิปลุยกับไอโอตาโตปอมมานั้นน่ะโดนฝั่งเขากระแทกกลับมาเยอะไหมมันหนักหนาไหมตอนนั้นน่ะย้อนเวลาหน่อย ไม่มีเลยครับผม ชิวๆเลยเหรออีซี่เหรอ เขาไม่ได้มาอะไรกับผมเลย เงียบๆ ผมเนี่ยต้องไปอะไรกับเขาซะด้วยซ้ำ เรากระแทกมันอยู่ฝั่งเดียวเลยนะ เพราะคือผมอยากจะรู้ไงว่ามุมมองเขาจะตอบโต้หรืออะไรไง ผมแบบไปสมัครสมาชิกในช่องเขาไปดูไลฟ์เขาบอกอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะมันไม่ตอบผมสักทีอ่ะ ไม่มีการพูดคุยกันเลยก็คือเรายิงอยู่ฝั่งเดียว จนแม่งแบบ ครับผม แม่งร่วงไป คือสิ่งหนึ่งอะที่ผมเจอมาแล้วแบบอยากให้ทุกคนน่ะ คิดเยอะๆคือการที่เราเป็นแฟนคลับใครสักคนน่ะ ผมไม่อยากให้คุณไปเชื่อหรือเทอะไรให้ตัวอินฟูหรืออะไรมากเกินไป ผมอยากให้คุณคิดสักนิดนึงว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันผิดหรือถูก ไม่อย่างนั้นน่ะ คุณจะกลายเป็นเครื่องมือให้เขานะ ผมมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ทั้งอินฟลูเอนเซอร์ทั้งตัวแฟนคลับควรจะมีดุลพินิจกันนิดนึง มันควรจะมีเลยแหละ มันไม่ใช่ว่าควรจะมีกันด้วยซ้ำไป ต้องมี เพราะ ต้อง ว่า มี อย่างที่บอกว่าอย่างที่น้องเจอมาไปเจอเบ่งกล้ามบ่อยอ่ะ มันด้วยความที่กว่าความจริงมันจะปรากฏได้ด้วยระยะเวลาด้วยอะไรอ่ะมันใช้ระยะเวลานานมาก แล้วถ้าสมมุติว่าน้องเขาใจไม่สู้ขึ้นมาล่ะ ถ้าสมมุติเกิดเคสแบบนี้แล้วน้องเขาใจไม่สู้ขึ้นมา หรือโดนหนักกว่าน้องเขาแล้วเขาใจไม่สู้ขึ้นมาล่ะ คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเขาเรียกว่าเขามีกระแสเขามีแสงเขามีทุกอย่างเขามีกระบอกเสียงเขาจะพูดอะไรคนก็เชื่อไปหมด แต่ถ้ามองในมุมเราที่เราเป็นคนตัวเล็กๆอ่ะอย่างผมเป็นทนายตัวเล็กๆที่แบบถ้าไม่มีทุกคนอ่ะ ผมทำอะไรไม่ได้อ่ะผมคงไม่มาถึงจุดเนี้ยผมก็พูดตรงๆนะว่ามันยากสำหรับคนตัวเล็กๆจริงๆนะกับการที่จะต้องสู้กับคนที่มีผู้ติดตามมากมายขนาดเนี้ย ครับ ก็ฝากไว้ให้คิดประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับคุณทนาย แชทก็ดูไว้นะ ไม่ใช่แบบหลับหูหลับตาเชื่อพี่บวงทุกอย่าง เราอย่าเชื่อว่าเขาเป็นพี่บวง เราเชื่อในสิ่งที่เขาพูด วิรถทรง ถ้าเขาทำถูกก็คือถูกไม่ว่าจะเป็นพี่บวงหรือใคร อย่าหลับหูหลับตาเชื่อพี่บวงนะแชท จริงครับอันนี้จริงครับ พี่โลปิดหน่อย เราใช้เหตุผล คดีนี้มันก็ดำเนินต่อเนื่องมายาวนานเนาะวูฟเนาะมันก็หลายปี ครับ เล ผ ย ม ครับผม5 ปี ก็ผมก็แฮปปี้ยินดีด้วยที่เรื่องมันจบสักที แล้วก็เป็นไปอย่างที่วูฟอยากได้ก็คือแบบความยุติธรรมมันบังเกิดนะ ครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยที่เอาเรื่องนี้มาให้ผมคือนานๆทีมันจะมีเรื่องใหญ่ๆอย่างนี้ให้ผมทะเลาะในฐานะคนที่แบบออริจินอลลี่เพจอะแม่งชื่อพี่โรมาหาเรื่องมึง นี่เป็นเรื่องที่หนึ่งในเรื่องที่ผมแฮปปี้มากที่ได้ทำมันได้ต่อยตลอดทางจริงๆถึงบางเรื่องบางคนที่ไป
ซัดมามันพูดถึงไม่ได้แต่มันสักใจมันสาแก่ใจจริงๆคดีเนี้ยมันแบบตลอดทางอ่ะสนุกชิบหายขอบคุณมากทุกๆคนแล้วก็ยินดีกับน้องด้วยที่ได้ความยุติธรรม ครับผม ครับ